sangai pro khona he phuto the he jang khona ane owai rona machu na fuwa mi hai apo di do na kita to me ko sangai pro khoba me akai long chong kam swan kita nun he rap de the to na taw he phu areuna kage nai mai ane owai kakhat lun kakhat zawpa hokri kho to na kaw lo te na aram sangai pro khorena gong lo bong gai tung the kene hai sangai pro kai long ko suna kai la ta sat he long na ba me kum na mahabali kho he kai la akha suna long na ba me hai mi wai te ka la chai bong po hong long tho ka jan ka ko man ka bo ko po hong long tho thau di lo ka the di ke bai me aram sangai pro khorena dang mi wai te taw gong bom de ta ni je lo na ba me te thau ding lo ja pata gai mi hai ram sangai pro khorena ga me kai kita pang the gai the tong ko the tung kai lo do tho ai ko ma ra gwang zao jian pan khorena ra gwang soyam phung na lunggang mi gan khau akai kita hai ra re je lo na ani tong kai lak suna aram nong chung local khau lungbom mi hai kai lak phai khat ru na khat the 101ก็มามันใส่สิ่งระนะง่ายมีเรใกล้แหลกระนะ101มันใส่สิ่งระนะง่ายมีไฟทุ่มนักขัดคันนี้ตู้มระนะไฟทุ่มนัสนัยไอ้ก็มา608เฮโลเคลมีตองซันเชสกระทับการขอใกล้ๆของตองtotal members the ekuma sangai pro khrena kala chuku members rena phai khat na kanai kumna lomai khri le bye bye me patin de kan kho members plus suda me 8 suda me heruna members phai khat na ta sa phai khat ta sa na pongu ka goina akai longchong kam son kikta hai sak ne na ngam be kamกระทับนัสักปัดภูเขา895ไฟตะสักเด็กสกุลนปุ่งให้ใกล้ลงสมกำซ้อนกิบตาให้ตาให้นายนะบ่แม่ไม่เห็นว่านี่ก็ติดถ่ายโลกตรงเทก็มาอลูนุนเรนะใส่กาวเราบ่ไม่อลูนุนเฮรนะใกล้ลงสมกำซ้อนกิบตาตัวอลูนุนเรนะภายในเรื่องนัสนัยตะกาวโลกตรงเงี้ยก็ไม่ติดตั้งค่ายสินะกองร้องมากุมนัดนี้เขาหลบไหมเนี่ยคนนี้เนี่ยตอนนั้น serial wise นะตาพอได้บุกการคนนี้ก็นำมาตัดมาตัดจะเอาได้ดีข้อก็มา number of priests อาการก็อมุให้อาคารนาบัมเท religious nuns ให้อันนี้ local เขาสนับกันนายเทดิมาพูดเขาสนับกันนายเทคุณนับไป officers นี่อาจุนายน้องเท doctor กามปะได้นายเทPhD doctor งานปะได้นายเทก็นะกวกเราของเทเราของเราเรียนบ้านคือนะอาการไก่คนขออาการไก่คนขอให้ educational statistic data ให้เราไก่การเขาก็มาเราของเราเนี่ยเสียเราบ่เม่แต่ไม่ว่านะคนนี้ก็มาสานดาวเรานี้ IAS officer กันไหนเหตุเราหน้าบัมเท IAS กันไหนที่เราหน้าบัมเท MBBS ใส่กันปะได้ที่เราหน้าบัมเท PSD ให้กันปะได้นายบัมเท Master รวยเรามีให้
งานตำรวจนก็ทุ่มนายรวมเท MSc Nursing ให้กันนายเท MBA ให้กันขาดเท MSW กันนายเท MTech กันขาดเท MCom กันขาด MBCC MBBC กันขาดเทนะ BHMS ให้กันขาดเท B.Ed กันนายเท Graduate ให้กันสนายกันเด็กสนายนะสนายเทนะ 12 Standard เขาตามนั้นมีให้เรียงวนสนายเท Matriculate ให้กันตำรวจเทก็มาเตาอามุเรนักันขาดเท religious nuns sister เขาตะวันเรนักันปะได้เท AI scientist เรนักันขาดเท entrepreneur proprietor เรนักันขาดเทคุณ assistant professor เรนักันขาดเทentrepreneur NGO เขาตะวันเรนักันขาดเทอุจาระเรนักันตัดสัตเทสิบายตอง force เขาตะวันเรนั inspector Manipur Police ของขัดตะวันเม sub inspector กันขัดนาย Naga regiment กันขัดนาย Manipur Police กันขัด IRB กันขัด MR กันขัด Assam Rifle กันขัดก็มา junior MCS กันขัดนาย AEBE PSCD กันขัดนาย AI ADC กันขัดนาย grade 4 เขา service นะบ่ไม่กันทุ่มนาย senior technical assistant กันขัดนายoptometrist กันนาย lab technician กันขัดนาย DGM เลี้ยงตวง tech private company กันขัดนาย finance manager RBAN โรงไม้ Baptist Association Nagaland เขากันขัดนายให้มีหลังเทอากายเขาต่อให้ เราบอกเลยนะเจ้าเรานะนี่ของใต้ปัดไก่มีที่เรานะมาให้เราสิ่งสร้างวันเขาแต่บ้านไม่ต้องล้วนให้เตียนก็มาดูนั่นน่ะไม่ไหวนั่นก็สร้างดาวเราต้องเทก็มากระเกยนายเว้นแต่เตาซ้ำเราต้องไว้ให้เนี่ยกับการสร้างมิจฉานะกับการเห็นนี่ทาราดามิสุขก็ไม่ดีกี่เตาโซวิเนียร์เขาหิเกลเราไม่ต้องล้วนเขาป้าปเราไม่ต้องล้วนกันนี้ดูนั่นน่ะราโต้ปเราไม่ต้องล้วนนี่ตัวให้มีคนน่ะรวยเราไม่สู้เททงกุเทไม่ไหวนะท่านท่านกูเทเป่าสาวงาม Vice President หลวงสมคำสุนกิตไก่ขวางก็ไม่ได้นะกันลาสินะลาเราเทนะอาปูไม่ลิมซุงก็ไม่ได้เนี่ยโซเวเนียไฮเรลิสเรานะดวนไก่มันไงไม่ต้องดวนไตตอนสิ่งนะตอนไก่เรานะไม่ไหวนั่นนะมันเชียวเข้าให้สานดาวเป็นไหมคันนี้release เราไม่ต้องตัวดาราแต่ถึงกูเทก็มาเตาให้ไม่ต้องมาทางเข้านายแบบนี้ geography women society ลงซุ้มคำสุ่มไข่ปุยลงซุ้มน้ำทันคนนั้นนายแบบนายเนาะเท่ๆไม่ต่างกันในไทยปริกันไงไหมก็มาไม่ควรอะไรลาเราแต่สัมปนีเป่าดร. Stephen Kamsun IRHS additional chief medical superintendent NF railway ก็ไม่ได้นะปริกันไงในไทยละไงไม่ต่างให้นายเป็นเท่ก็มาต่อให้ information กับเราในที่เรานี้ตัวไม่เท่านั่นเช่นไหมกระโดดท่อ highway เขา double parking slope ไปจังคนนะแต่น่ะ inconvenience ในไปจังคนนะการีเซ็งรูเบียดทางข้ามเราไม่ drivers มันไว้แต่ double parking ให้ clear slope นะพูดนะที่ไทยไปตรงไหน
from eternity lâu ngày kawan na swani lâu ngày tu arawan in san san nanta tuani apati nai lusa lâu ngày ai thôi đi Jesus anta ribam insati lâu ngày kawan na swani lâu ngày arawan san san nanta tuani apati nai lusa Ngoi no ban ho chui no holo da ko kaniu hai zeleng rong tang minon the ko ma akai kam suan kai khau kaniu ni lung lo nie to na long ning dai na nai pat nai kai thori na zuang gang na kam suan kai pui su ni the to long ning dai na gwang minon the lam chui na lam no mai women society long sum kam suan kai pui kaniu ro kani ro wang su yam dai na ti long mai su kan diu tho kum na ataw hai pri gan nai na bam da the pri phungwang lo da ni mai rina in pau Dr. Stephen Kamswan IRHS Additional Chief Medical Superintendent NF Railway ko maka khawrena pri gai me magoi na king sam lo da dikho tuan ko the pari tangi thai sum da lo khang kam swan kai pui ko air sum part 1 khina na ro da pute lại bị khâu Pompeo sụp duy na sụp mấy gan thùng ta thùng cụ thế gan thằng tí lâu người ta committee của tí lâu không mấy tụi kia nó nuôi cao bây giờ người ta tao phụ tụng thế hôm nào lại ném mấy kho anh nếu mấy quay đó ta tâm lâu mày sai ting mi cái lon gai mấy tí lâu mày anh nuôi này tính sang na tari nang khuan gang mấy ta tí quăng đăng lâu mày ra quảng ta đầy mi kho mi quay na thùng cụ lộc kho cái tàu suy nó ta sắt thâu tầm cân mày cái tạc trên đây nó khát tầm mày cái bài khát đi chả tầm mày cái bằng của cái luông khoบำปีพุ่งไปไหมตอนครั้งแรกสะพวงผมไหมใส่ไก่วมลุงอนุปังคอแต่การก็นิ่งต่ำบางอ่ะแจ็คซีฮักน่ะใกล้ควงตรงฟอมก็กระซ่ามีไว้เขาคงไงอายไปน่ะเต่าลงซุ่มก็กันได้กินที่เท่ตัวน่ะตัวกินตัวเจเนเรชั่นอาจารย์ตัวมีนุ่นนั่นแหละไอ้เลยอาสนะอาการนั้นนุ่นตัวมีนุ่นตรงลิสไอที่กูลงกันนี่ไอ้ลงส่งการส่งไอ้ปวดวิการก็ได้ลำไทยมั่งไหมนิ่งต่างมั่งมีตัวไปตาเทอปูอนุขังอนุเลยนะอปูตัวนักเก่าเนี่ยขันในบนดีตัวมีแต่ไอ้นิ่งต่างลงบ้างอ่ะอปูเตากังต่างลงอ่ะว้าวมันเทนังกังต่างลงมีแสงเลยทุนปูเทใส่นังนาเว้ยใกล้ไก่ของตรงงูให้ถุยจุยเทลงซุ้มกันลงก็
กะปีกะกาคุมว่าไม่คุณบูอัตโตนีเชียร์แมนไกลวงขอไกลของตรงช่วงตรงกะปีกะกาคุมว่าไม่ President นุ่นกังเราไหมลงสมกำส่วนไกลของตรงไปเป่าคันนี้ไปคุมว่าไม่ไกลคนไม่กวยไกลของตรง President กะกันสวดสุพังไอจันเก่าละเค President เล็กตรง Executive Member ไว้ไกลพวงตรงพวงไกลปุยพวงสะบวนพวงบ่ายมีพวงนายว่ามีกระบวยใส่มงตรงกันเป็นChairman สุภาพใหม่คันนี้ก็ตรง Executive Member ไว้ลงจุ่มน้ำในคันนี้ลงจุ่มลงแปลงทั้งด้วยวงบ้าใหม่ใส่วงนู้นอาจารย์นู้นขังทรงอลาวไม่นู้นการส่วนไกลควงตะที่ถุยตะลุนรวยชุยใจชุยเล่าขังเล่าบ้าใหม่เจียนใหม่ใกล้ปุยบวยลงซุ่มกำส่วนไกลควงรูเลียนซุยตีการซุยตัดบ้าใหม่ลงปุ่มลงซุ่มคนลงปัดกันใหม่ลูกไว้ศาสนาอาจารย์ปุยนู้นเต้านานูนใส่มงคลกระบายโลกนะวงบ้าไม่กระบวยกระดาษชนะมีเดียเปอร์เซ็นต์ไว้นี้คันนี้อควรที่ให้สุวรรณมีไม่กวยคิวเล่ลายไม่ลอทวนในล่ามีที่กลมกระทันคันนี้เราหวังช่วยยังด้วยปฏิไม่อาศัยอาการลงจงกำส่วนกายควงตัววงกระริ้วไม่ง่ายตัวนั้นไม่กวยนะแต่ทนริ้วตรงเท่ไรไม่ก็ในล่าเท่ใส่โต๊ะกล้าละ welcome speech ก็อาการตรง president วันนี้สักเท่ vice president วันนี้ปริลวนฉะนั้นนี่ถ้าโตก็เท่ใกล้ตรงมิมงไฮแรกประโคตนะทุทีมกันนักกันตรงที่ตะกี้รากแค่ไม่ตะกุมหน้ากลวนกระดาษจ้ามังใกล้โพสโคสู่ใจปันนะใส่ก็ทุตั้งบ้มที่น่ะในลาดิ่งเท่ไม่ก่อยนักกันบ้มไม่ก่อยนี่ในลาคงไม่ตัวนั้นยิ่งไงในลาใกล้ได้เลยทนกูเท่ผมน่ะลุงสั่งกูตรงเท่ตะกี้กับยากระซักกันได้ไทยให้สานใจปัดมีคนอนุกันนี้ยังซีบีกันแสงทุกได้เท่มีมุงในแรงก็ตัวนี้ตัวน่ะดิมเล่ามีตะไทยสู้เล่าตะเกียบางโตมังอันตรายกันไหมไปไงงั้นนี่นายก็เท่เข้าไปเอาปูกระหักปูโปใจปูไก่สนาในอนุปากกูปั้มตรงแต่ไก่ตัวเอไปแรงเล่านั่นกันนายเฮสุโธตัวนั้นก็ตู้ปั้มตรงเอตะเกียแรงโตมากเลยอนุตัดป้าเราหน้าตะไรก็เท่ลุมแม่ก็ดูตัวท่านมีบุญแมงแต่อนุไว้ไทยบังของเงี้ตัวน่ะอนุจุนน่ะบัมดิโก้คนน่ะก็ราเลยดำเล่ามีลวนสั้นลวนของดิท่านนะใส่กระตุ้นในร้านน้ำพุ่งใหม่ไก่ดิโก้ใส่ปรีรานี่มีปังเขาอาคารส่งกันได้ไม่ได้นะดิยังขาตัวเราเว้ยเรามีปูตัวนี้ position อาคารส่งได้ตับตัวนี้เด็กกับไม่มณีปูร์ government secretary เด็กก็น่ะไกลๆมีซ้ำใส่นี่ไม่โตอาคารส่งกันได้ไม่น้นอาคารส่งโพสต์เก่าไม่น้นด้วยซ้ำกันตัวโตแต่ก็ไอ้สุนัขโตกากาคนลงไม่เท่รำส่งไม่เท่าทุท้องนี้โตซ้ำมากันดูได้ใกล้คนก็ได้ก็ไม่โซ่แต่ก็ไอ้มณีปูร์ก็ posting สุนัขที่กลุ่มตาซาจะกูลุงเล่านะอารามกูให้ไอ้การกระตุบนะกนุ่งขังช่วงนี้อารามลุงช่วงกูสุภาพมีใครเรียกแต่ไอ้เรียกเขาไก่ใหม่ตุกุมนะนิ่งเท่านะมิลวนแต่ไอ้กระทัดกันนี่เลยนะใส่โต๊ะลงจุ่มการส่วนนะน้องมีรวยกังดุมบ้ามีสุขวงสมัยน้ำเป่าน้ำไปนู่นนี่เตี้ยเต้อควรชูว่ามีแป้งตู้อควรชูว่ามีรวยนี่เต้อากายมิมองโต๊ะการส่วนไก่คนตัวไก่คนตัวดวงกระรู้มีเท่านะเรามังะไอ้ซาปนี่เต้กันใส่กระตู้จันทร์ฉะนั้นนี่ซาโตนะซาปุ่งเนี้ยซาลูตัวไปตัวใช้ใหม่แบบนี้ก็น่ะใส่ใบมีกระสุนนี่ไม่บอกกูกระกันกระแสตัวไอ้ในโลกันเท่
ผมน่ะพูดนี่ด้วยสินะไกพอดีตอนนี้ไอ้เน่งแค่ตรงปรีลวนฮะผมน่ะสาลวยมาครอยสาปันมาครอยกวกโลกของสันดาโลตอนนี้หวยตรงเทเราสาบมีฮะใส่ตรงมุงให้ตัววิจัยครอยส่วนตรงโจ้ตัวมีก็ละหูก็สากันมีพวงตัวปีผมก็เรื่องนี้สาจุยนะสากันเทตัวมุกุมสนะตัวไอตัวสาตันนี่เทไอเข้าเท่าที่มีกระดาษนะเตาเข้าเท่าที่มีฮะลัดบำปงูไอไม่กว่านะเขาแชร์สโลนี้ใส่ตัวมุงฮะกำส่วนลงส่งกำส่วนติดตาง่ายตัวนี้เก่าลงเท่ผมน่ะตัวมุกุมก็เถอะมีง่ายที่หามาเกอันนู้นเลยนะใส่ในร้านนะเจ้งไก่นะเก่าปนนี้มีฮะ we are celebrating the clan กำส่วนไก่ควงตัวมีติดใจอันนู้นเลยนะใส่ง่ายว่ามีฮะกำส่วนไก่ควงรู้เลยต้องลงโซมินาตัวตัวที่กำส่วนไก่ควงสกุลสมัยใจประครั้งแรกในสากเตกำควงนาคิตาปังขอเน่าตับนะกษัตริย์ก็ต้องกำส่วนตัวนั้น follow ตอนคู่เลี้ยงมีนาเตฮะกษัตริย์ก็ต้องกำส่วนเราตะกี้ปริลวนสนะตัวคู่เลี้ยงมีวิตุรินาฐานนี่ไหมใจนี่ไอ้ตัวไทยตามนี่กำมังนี่มีต้องปรีเต้นนั่งรัตับที่นั่นนี่สุกัดตัวไหมผมน่ะสร้างไม่ตัวการส่วนตัวนี้เราเลี้ยงตะกี้เราของเด็กครั้งนี้เป็นการเน่าเราซิ่งเน่าในที่เราตีของนี่น่ะก็ไม่ได้กระสายบุ้งการสรบแต่ครั้งส่วนก็ไม่ได้เฮียนก็ไม่ได้ทานนี่ไม่ตัวก็แต่น่ะกระปูต้องสวยเฮียมีพังมีนายคำส่วนตัวไหนมีตัวกิจตายก็น่ะ let us celebrate the clan of คำส่วนตรงที่ตัวใส่ไม่ว่านักเขาจำอยู่ไรมีฮะมาทางก็เลยนะไอ้ปอยกันไหนตัวไม่รู้นะก็หลังนี้สากเตะลุงล้วนกระทัดโก้ตัวนี้ไก่ตรงเตะสุ่มเตะมีฮะอนุลุงล้วนกระทัดลงมาครอยไปนั่นมันกันเตะต่อก็หลังสากมีตัวคนนับครั้งแรกกระทัดกู้มีชนะลงส้มนำดาวมีกระเจ้าไหมการส่วนไรมีนำการห่วงตัวน้าการส่วนเตี่ยมาเกี่ยมีเราโน้นตัวไทยมันมีนายของเองการห่วงน้าการส่วนก็ได้ลงส้มนั่งกันดาวไม่ตัวไม่กู้มาเกี่ยต้องมีตังจันเลียมลาเตจันเนมเช็คการส่วนเนี่ยพวกก็มีการส่วนเนี่ยลงส้มนำกันดาวมีกระเจ้าตรงนี้มีกูตายมีการก็จะน่าเต้าเผาไหมอนุเหกระทัดเนี่ยที่ไม่โทษไม่กินไม่อยู่แต่กระทัดต่อว่ามาแค่ไหนอันนั้นเรื่องตาวดำว่ามีอาการตัวแฟมิลี่ตรีสนาดาวลูกอปุยปูนน่าเป่านั่นได้สารมีตัวรักไอ้ตัวตาวจำปาสามก็เจเนอเรชันตัวนักกระไดตัวนักตัวนักกระทุ่มตัวนักตัวนักกระทัดประเด็นน่ะที่เก็บใบบ้านนี้ใกล้ขวางสามบัมสนะนู่นหลายคนไล่บูตัวนั้นอย่างเงี้ยกระตัวไล่บูฟุกไปบอกเน่าบัมเด่นน่ะสามเนี่ยกระบะตัวอนุเหอนุผู้เป่ากันดำนี้ไทยที่มันกันเต้ก็มีตันนิ่งตั้งบัมที่มันกันเต้นับสินตู้บางมังอารูนับเจ้านานับสู่นับตูนาลุงบัมแล้วมีตัวก็มีนิ่งตั้งเรานี่มันเต้กับการไทยมังอารีงี้ไทยตัวมีนับตีนิ่งบัมเด่นน่ะปรีอนุเผื่อนี้กับวัยน่ะกิตาให้ท่านเจียดแทนดินใกล้ล้มมาแค่น่ะก็ไหนเนียนทุกเนียนเท่ but better late than never เนียนกันชนะอนุวิใส่มุงกันอันนี้กระทัดกันน่ะใส่ติ้งเมฆตั้งมั่งไม่หูก็ชนะไว้กระทัดเกิดแต่น่ะไปนะกระทัดปาเรตน่ะผมน่ะกล้าละชาขัดตัวก็ไม่แต่เอาเป้ากรูมุกไก่เนมเลยปวดนี่นาปั้งขอกระทุ่มนี่ลงก็กุศนังเลยปวดนี่นาปั้งขอมุกไก่เนมจะมีเรื่องปวดเล่าเป็นชนะกันไหนตัวน่ะชนะขั้นได้นั่งปั่นกันไม่แต่ฝนบ้วนนางตัวนี้ไหนก็นั่นดีด้วนนางปูน้องได้รับราเล่าเนี่ยฝนบ้วนนางตัวมีเห็นนี้สิ่งพายคนลุงตะกันนี่แต่ก็น่ะกันวันนี้มาไม่สุกงก็ตากันเนี่ยตัวนี้สักขัดตัวก็น่ะสุกงก็เนี่ยการส่วนไหนกันเขาก็นั่นเลยนะสุกงก็เลยนะเขากงไก่กันได้ตัวชาติกันแค่เขานี่การส่วนใกล้ปีกาไม่ตะบุยตรงกาไม่ตรงนี้ได้มาแค่กาไม่เช่นนั่นที่โคตัวเจน่ะการส่วนแต่ใกล้ลงใบใบตัวหมูตะกระเทศน่ะผมน่ะตาการส่วนแต่กระทัดว่ามี
ลงซุงกิตานั่นไงก็กระทัดบ่แม่นน่ะบายคนนี้นายเด้ลงซุงกิตามันมีโนนี่ได้ก็ WhatsApp group ในไงเด้กำส่วนตัวมันแต่เกกระทัดมีแต่ตัดลงที่มีท่อมีแต่กุมบ่แม่นน่ะคุณให้เตาเอาเป้าก็รู้ทนพวกนั้นจะมีตรงกิตาให้นี่ในตัวมงคลก็โทเขากุมจะโทกล้าไม่ตัวบ่มีปังบ่ติกำส่วนนายมงคลเด้ตัวนิ่งเท่านั้นอีดอลลาร์ใส่กันนั่นนี่เอาเป้าก็รู้ดีด้วยนั่นตรงกิตาให้akai sangai pro ko ba mi te ko te to ni ning kha to te na akai na nauriam ta to ko ka khi kai be ka ko ha to no ni pri to ra ba mi ta na nauriam ko ka mi no ni ra ba mi long som to ni kai mi ka mi tu e te ke tao he pri te to kam suan ka mi to sa ma ke to na ni te akai ga su kan dai ko ni ning tam no te ma anu ko ra lo mo ke anu ni mi kan ram ka ke ning thoi ma ngaกระทัดเราที่มังอ่ะกุมกระนูที่บางคนนี่หน่วยบางคนนี่หน่วยเด็กกุมการส่วนทุกตัวละแค่กามีตัวนั้นตะกันเตตัวนั้นนี่ดาวเท่ตัวนั้นกุมนั้นตะกันเตกุมนั้นฮีกุมไม่มองฮะฮี second point เขากระทัดมีกระเกณฑ์ได้พิจารณาก็เลยไม่มองมี occasion อะคัดเทตัวนั้นนี่ลายเขาเนี่ยชนะนายดีเด้ไอ้ตัวทราบปะนี่เขาเนี่ยชนะไอ้ใช่ดิฉันนั่งก็ไอ้เนี่ยข้าต้องแต่พอจะตรงแท้คุณน่ะไม่คุณน่ะตัวกัตลันด้วยคนเกเรไฟส์ตรงนี้ปู่หัวสั่งเขาบอกมีสั่งปู่หัวสั่งไม่ปวดมีสนานนี้บางคนปู่หัวสั่งแต่การก็ใจหัวสั่งแต่บางคนเนี่ยนะปู่มาจ่าสิ่งแต่ใจมาจ่าสิ่งแต่บางคนเนี่ยนะนั่นชาวคนทุกคนก็ชาวนั่นนะปู่หัวสั่งแต่นั่นตู้เก่าก็สนาใจมาจ่าสิ่งตัวคนนี้นะก็จ่านี่คัดเก่าผมเท่บุแมงคนนี้โกโลผมเท่ปู่มาจ่าสิ่งแต่เนี่ยใจมาจ่าสิ่งกษณะตัวนี้นะผู้หัวสั่งกันเก่าผมตัวมีตัวนั้นสินะใส่ล้วนอะไรกระทัดนะสนาเกว่าเจ้ากรุ๊ปว่านู่ดิสคัสมีแต่หกคนเองใส่ล้วนอะไรกระทัดทันบาร์เตนะไอ้คนนั้นมีตัวมงอาคาได้มีตัวปาร์ปัสอาคาได้มีโซลสุดเท่คนนั้นไปนั่นก็ดีไกด์ตรงเท่ตรงนั้นอันไหนการตัวเท่สินะดีสิมีตัวมงคอยการก็ตัวไอ้ไกด์ตรงประธานเท่ให้นั่นจะเก่ากว่ามันเก่าไปเลยกระดิ่งนั่นไอ้เก่าผมตรงนี้นะบุคคลตรงนั้นที่เขาเด็กเขาอีมีติ้งตรงนั้นไอ้ก็ล่ะซาบมินิสเตอร์เขาเรียนได้สุดท้ายเราทุกเกิดประการก็ได้กับชมกันได้ไหมอาจารย์ก็เลยนะก็ที่งานนั้นที่นั่นใจบุ้งด้วยต่างกับผู้ชายที่สิเอ๊ะก็มีมองตรงกายมีกุฮิตมีหน้ามังอ่ะบายมีนี่นายบางคนไม่ต้อง individual assessment ก็คนนั้นมีมองอ่ะคดีกายมีคดีตรงนั้นไอ้จากเรามีนายก็น่ะเชียร์ส่วนตรงเท่one of the purpose ก็แค่นายแต่ไม่ได้มีมงเลยนะแต่บุยเขาโซ่ถูกลุงสันนะลุงเท่าได้ช่างตัวลุงบ้ามีพี่บ้างก็เลยนะลุงสันไม่แต่กายมีปัจจุบันข้าตันเจียไม่นี่เฮียนลุงบ้างก็แต่มีตัวคันนี้ของเทตัวน่ะนิ่งเทคนน่ะมีให้ใส่ล้วนตรงเท่าไรมีที่ไหนตัวของเทใกล้ตรงโปรแกรมที่จะเอาเที่ยวมีปูริปรีราคางมีปูริหลานโลกางมีโน่นนั่นลูกสวนโลกางมีตัวใกล้ปฏิเล่าคางกุ้งทุกฉลองวันเทแต่ก็พวกมาคายกายปั้นน่ะดวงสันเนี่ยนะไทยตู้การส่วนกายของลุงสมกายส่วนการส่วนกิจตาก็ไทยตู้คันตะบุยกระเพียบก็ต้องมีตัวเอเจนดาทุนเล่ามาแค่การดูพิธีแล้วนะอันนี้เชื่อสุดที่มันเทแต่ก็มาทางก็ต้องมีเนี่ยอนุแต่ยังไงไทยตู้คำฟิวเจอร์ทางอนุไอ้ตัวกลุ่มดักก็ต่อมีตรงนี้เชื่อสุดขนาดเทคุณน่ะproposal ก็ไม่ได้ไปนั่นนายหนูเด็กก็ไม่สู้แต่แกไม่ได้ executive boy เลยไอ้ appeal ส่วนนี้อาจารย์นนสนานนนแบงค์จากทุกการมีนนตั้งมาปิดาขอเป็นนนคุณป้าแม่ president secretary นั่นตัว executive council แต่มีเนี่ยดูนั่นสินะดงสันนะมีตัว function ตัว evaluate ส่วนนั้น comments นี่ with suggestion for future แต่มีนั่นที่เตียนลาโลโก้ตัวนั้นนี่ไงต่อปะได้มีปอยโดยได้มันเต้กระทุ่มโดยเต้กันได้เต้แค่ไม่โลปะได้มีปอยนั่นน่ะเต้าลงซุ้มไอ้ลงซุ้มลงแป้งลงซุ้มแป้งต้องลงบะหมี่ตะทุไอ้เต้าดีฮันต้องมาเก็บลงซุ้มกันดีก็ลงบะหมี่ลงก็ต้อง status economic status นี่สาธุลงไม่ต้อง tag นี่สาธิโคพี่คอยเจ้าใกล้พอล่ะแต่เจ้าไก่เท่ใกล้ก็IAS officerกันนายเท่ด็อกเตอร์ถูกประเดี๋ยวนายเท่คงก็เป็นนายผมเท่แต่แกอนุ
อนุให้ไทยตังสินมีตรงเฮาเวใกล้ลวงว่าไทยตังสินมีตรงเฮาเวมี awareness ในกระตุ้มมีไงจะมีไอ้ซาโลนี้ลงสมก็ด้วยนะลงสมกำส่วนกิตาลงสมดีกันดีคุณลุงว่ามีปังก็เตาเผามีลงก็ไม่กระทุ่มนั่นเดี๋ยวไอ้บ้านมี service ทุกๆสาระแค่ครับก็ government service นะตรงไอ้ปันน่ะสาบเต้ government service คนน่ะ retire ส่วนนี้อารามก็การทุ่มนั่นเดี๋ยวตัวน่ะคำส่วนกันนะเวลามีกันดีโตกะกายไม่กินปะได้ที่แต่ IAS officer สุมากายจุดจับผู้คนนั้นสินะกายสนะผมเรียนดูเซอร์วิสไทยผมนี่ IPS ของฉันจุดจับผู้จัตุระกระปูกระหนากระเป๋า IAS officer คือไม่กินกระทุ่มปฏิทินตัวไม่ได้ด้วยกายก็โต retire สมัยนั้นสินะการทุ่มนั่นเดียวนะสามีกับบ้าโตอนุให้ไปนะไม่ได้มีกันดีเลยไม่ได้มีไกลลวงเลยไม่ได้มีญาติเลยกายให้ไปนั่นไทยตัวบะหมี่ตัวมีแต่ไม่ก็ไอ้นักสตอลุงนี่ตรงนี้ไม่รักปะโคตัวเป็นลาเต้ต่อสาวเนี่ยผมนั่นเลยนะลงไม่รอนดีคนนี้แต่ใกล้สามตรงนี้เราไปตัวใกล้กำช่วยกันไม่ใกล้กับพวกใกล้ตัวลุงลิงนั่นลุงมองไงเท่ถุงกู้เว้ใกล้เราสุดแต่ว่ามีสนามปุ่นเอาไปบ่ายๆทุลุงว่ามีตัวที่เกิดลงซุ่มกันดีก็ตัว building กายสมัยสินะ RCC building กายสมัยนั้นก็ทุ่มไปได้นั่นเดียวนะมีลุงซีมีนั่นตั้งคำหนุ่มมาแกอนุตัว quality of assessment quality of utilization quality of planning มีมากในตัวมีปุ้ยสมัยปูสมัยกว่าเขาไอ้มีทุกกระไดสนะสตอมันเป็นละเทผมนะสันนิษฐานในโรงเรียนเขากล้าละสักกระเทยกันรวมตรงสนะตัวไอ้ชานี่ตัวนั้นทุกเล่าตรงนี้จันสนะไอ้ตัวหิเล่าตรงนี้ปันน่าชาวเขาตัวน่ะแต่ก็การดูไปไทยละนะไอ้ที่ชาละแค่ผมนะลงส่งก็เลยนะต่างๆว่าไม่ก็แม่ต่างๆว่าไม่ก็มันนี่บ่ายๆมีprivate ต่างๆว่าไม่กราน่าเลย entrepreneurs นะกราน่าเลยตัวต่างดันปัลนะต่างว่าไม่กล้าละกันขั้นน่าสาบันที่ไกสาตัวของเต้ผมเห็นแต่เขาสู้ entrepreneur ขนาดด้วยใจแกนั้นกูเทเด็กลงซุ่มกันดีก็ตัวเขาสู้ไกสาเลยนี่เขานี่สู้ทานโอเคผมนะมีติเทคเด็กตาวให้ตัวนะอนุตรงเทอนุตรงสเตตัสสุดท้ายน้ำกระเทกล้าละสาบกระเทอินจิเนียร์อาจุนายโซPhD อาจุนายโซด็อกเตอร์อาจุนายโซ police อาจุนายโซ nurse อาจุนายโซตัวนี้สาไกกระเทตาวไอสานี่ไม่มีแต่ก็ไม่ตั้นใจรู้นนตั้นรู้นนก็ได้สุนัขตัวตาวตัวใจรู้นนตรงกระเทไออาคารทรงอลาวมีนนตัวสเตสัมแกตาวปันนี่ไหมฮะเจ้าก็ด่าบอกก็ตั้นรู้นนมีแต่ก็มีแต่ถอนกู้ขนาดยังแป้งต้องมีแต่ก็มีกวยแต่ก็นู้ให้สุดๆเด้ราเรนเจอร์แล้วนะใกล้กันการมีนี่พังนะดูการนี่ใกล้คนนี้ลงเล่าแต่น่ะสุวรรณแต่นี่ไอ้ไก่ไม่กันรุ่นนักกันไอ้รุ่นนักกระทุ่มนะไอ้ฟูใกล้ไปเกะใกล้ละมีรู้นู่นน่ะนู่นใกล้ตันรู้นู่นนู่นใส่รู้นู่นน่ะตัดสุดๆครับมันไม่ตันgovernment ตันก็ไม่แต่ด็อกเตอร์อินจิเนียร์ก็ไม่นายมันไม่ตันสิไปนั่นทุนกูไม่ตันนู่นเจ้าไก่ที่ไหนที่เนี่ยไอ้คนไหนไม่ที่เนี่ยไอ้กระทักกับตัวที่เกิดไม่กว่านั่นตรงinformation ก็ตั้งถูกไว้นี่บ่แม่ใส่รู้นู่นนี่บ่แม่ไอ้ใส่รู้นู่นตอนนี้หนังนูจันไอ้ก็เหมือนกับพวกมันเก่าประเทศกันด้วยไทยน่ะใส่รู้จำได้หรอรู้ก็ไม่ได้นี่เราก็ไม่รู้มันข้ามผมเด็ดตอนนั้นนี่ไงน่ะก็ไม่ปุ้ยไม่เอาสนะจะเรียนพร้อมตัวลุงนี่น่ะกระทั่งกันที่ขนาดปุ้ยอาร์มี่สนะริตายสวยน่ะสุบังพรนี่รู้ถึงตัวเราแต่ไม่ร้องแต่ไก่กันก็ไม่ก็ไม่นี่ขนาดปุ้ยMBBS สังคมเทขนาดปุ้ยMA net pass น่ะบางเทสุดๆบางเม็ดน่ะจะรู้ทั่วรู้น่ามาจากกับพวกมาเห็น lab technician ตัวน่ะแต่ไม่ลงทุนต่างๆบ้างไหมจะรู้กูจะรู้น่านี่ดิ้งทิพย์ลงให้ UDC นี่ government service ต่างๆบ้างไหมจุงอำลุเทริซาขนาดนี้นะต้องจะรู้จุงอำลุนี่ BDS ผู้ตรงด็อกเตอร์โดยใจปัญหาแบบที่เจใจก็ช่วยลุงนะก็ช่วยลุงก็ช่วยโลกมาเถอะใจก็ช่วยลุงนะด็อกเตอร์ขนาดที่ทำไม PG สวมเถอะเราตรงด็อกเตอร์จำไปแบบเถอะขนาดลูกก็ได้เลยนะ
government tong za swa me che kham goi lo chai lu kham goi lu le pau ta pau dai na gang karuna Central Armed Police ko Commandant Assistant Commandant subamte gang kan nurse roi pa de se longsom ko de ya akai longsom kan di ta sa mai dui ta sa mai na akai lu to roi pa ngam de na akai sana wei ta kum nan roi pa ngam tung de akai sana wei ta te to challenge subam ya to wi ja no chu ta na kan ni nai ta le chung rai lo Margaret kan song alaw ni kan dai ni thai ma ke kana pui ni BSc nursing loi pa na bam the na dim chui lu na ni Tripura to oza MA lo nei oza sto bam de usi dingam lu na ni doctor loi pa de ni bija ko mi lu ni doctor loi pa nai de bija ko doctor pa ni na nurse ni din song nam nai the nurse day ge thau thoi nai nurse day akai long sum kam son khore to pa ne alu na nun de na ai tau sa me alu we ta thong ku we nu ro na anu khang e sang sin ku ma mi te thong ku da te to tong te ku na chana we ta to ai ku salen su ni tong te bu jang ni chu me anu ri na chun de mang ni anu na we ta kham nu ma ge ta na we to anu ri riam na ku tong de tun se ona mi awareness pa kang ka gi na na ai mi sa taw lo pi la re tao ai sa kan mi lung ko ta nu zau tiang te ta ai na cái luông ko sa ga bu ko ra rin ja lo na pu lung ko puri puan me akai sana pang ko ni akai ta pu gan thom la ring sam ko to service ngam te ai railway ko doctor som te achai bung ni revenue sir department ko Joseph Lungyam man te tan ta mam de alu dun jam lo ni council lo za som te mi ne ga sai ko sani bung ka kai to imphal to lung le na tone ni sani mi nai ko nge ko na ko me ko ngong ka te ko na mi ko ko he kum za wang ko mi kai phu akai pai kai chlo bo mai pai kai chom lo bo mi kai ko ai cái lẹt sinh cũng na pu này đi buồn mi na pang ko ga cái lẹt sinh rau ngang khat nai ngam de ta government service mi ha mi to bui ko so ai tao point na khai ko ge ta ni the lung cham mai lung mi luan ko sai non sai cái ni mi nai de to ke a to ma ko mai ka ti na share so lo ni ne te lung luan ko lung cái mi luan ko lung cham mai to mi ka ge nai lung cham mai to mi haiแล้วก็ตายไม่ก็ใช่มารีกันที่ตัวเรามีไปกระดิ่งก็ปักปันรีขั้นนั้นสุนัขปัดกระทงก็ตัวมีตัวนี้ลงสามไม่ตัวมีตัวใดมีตัวอู้ตัวเดียลงสามไม่ตัวมีใกล้คนก็ใกล้คนก็ลงสามไม่ก็เกี่ยนายตัวน่ะมีใกล้คนก็ลงบ้างไหมใกล้คนละขั้นนั้นเดียสนากันไหนตรงใกล้คนนี้ฮะใกล้ขั้นนั้นสุนัขลงน่ะนี่จุ่มเดนี่สนาไว้ทุกถ่ายบนตัวนี้ถ่ายบนมากตัวนี้อัตปวดเนี่ยอาผู้ให้ชนะลงสามตรงเดชนะลงสามตรงเดชนะลงสามตรงเดตัวนี้ไปนะติดมากระโดดนั่นน่ะนูตะไซน่ะกายชนะเตาก็ทุกายชนะกันไหนนะเด็กกายชนะกันปะได้ว่ามีแต่ก็ไม่กายชนะไว้แต่ให้กายชนะรำเชียร์ใครเล่าไหมกายน้องตลอดถึงสาวเล่าไหมน่ะขั้นน่ะสนุกลงนั่นเองมีตรงประมาณมีตรงเอ็กซามก็เลยเท่าตะลาวมีการผลคุณลงเล่าไหมผู้นิ่งดีพวกแหละผู้โอ้ใจพวกกันในจันทร์ไอ้เก่าพวกมันก็เก่าลูกเทปรีอภูริมีการสนาเนตรงปรีมีการสนาเนตรงชาบินมีการสนาเนตรงปรีอภูริน่ะอนุคุรายกันไทยบ้านมีนี่นายของเนี่ยไทยนะพวกเล่นแหละอาจารย์เนี่ยสิไทยบ้านมักตัวนี้ไอ้เตาราเราตัวนี้ล้านเลยตัวบ้านมีนี่ไทยมาเก็ตตัวเก็ตมันใช่ตัวนี้ต้นลุงจันทร์บ่อยว่ากะกี้กะกามันนี่ปั๊บพิจารณ์เปลี่ยนมั่งมีนี่ดำนายพิจารณ์แจ้งเนี่ยข้าไทยปูกันได้ไหมปูนิ่มดีปูกันได้ไหมที่นี่ปูกันได้ไหมให้กระลงบางนักกระไม่ให้ใกล้กระลังที่ไหนกระไม่ให้นางรานนั่นลุงบ้างมาโต้กระกายนาปูเทะนางรานนั่นลุงบ้างมาโต้ไอ้ตะการนิเทศน่ะก็ต้องโพสเชียได้บุตรกระเสียดบนตรงที่ตัวตะการเทศน่ะว่าว่าปูลาวใหม่ปูโพสใส่ปูตะริโกนน่ะแต่ไม่ต้องสวนน่ะไอ้ต้องโพสเชียต
takan ta ta ke kamai ko ni kasi rong ko na nakanay kamai ni katong ko siya kasi thau di ta ona pu dai mo ko ta wi shon tong ke achai mi kai de galang na ta tu achai ta tu ai ni la ta kan hi pari na ko ka chang ta ti pi za de apu ni sai ji lung sam mi to mi ko mi jang ko tu na mi kai kai phun ko re na tau na pat mi ko haลุงสั่งแต่นะกายมีคนนะคำสอนกายของมี example ชนะสัมปานอนุลานที่ตรง example เลยตอนไอ้ชานีเนี่ยทราบอะไรมีให้สนาลุงสั่งบ้างมีแต่กายปุยสมุนนี่กายที่ไหนตอนนั้นกายปุยสนะปุยไหนที่นี่กายที่ไหนตอนนั้นตาตัวกายปุยก็แต่ direct สุดแล้วเป็นที่ไหนน้องนูรีกายที่มากี่แต่สนาลุงสั่งบ้างมากี่มีให้คุณน่าตาเรามีตรงละเปล่ามี example ตะอาปูนายตรงปรีร้อยมีเหมีเขาตัวอาปูนายตรงปรีเขาติดเทมีเขาตัวไก่ตั้งมีใส่ที่สนังฮะเรียนด้านอะไรสังกูเดบอดิ้งก็ไอ้บ้างกูก็ไม่อุตส่าห์สนะดุนบุสโกก็บังเดไอ้กล่าวนะบ้างก็ไม่กระนั้นก็ต้อง support สนะกันเลยนะเมื่อที่เขาตัวปูนู้นสมองกูถ่ายมันก็ถัดดับโอเคแต่ก็ไม่อุตส่าห์สุดท้ายมันตัวกระนั้นก็ตัว financing อย่างเงี้ยMika 11 12 magai mika ko tay pre university graduation karana katong self financing dia sa idis na nga kamay may suda pitanga Paulen IAS officers mame asai kong credit kong ito naning asai ni te asai father tinung ten kong te micho tike kari to asai disnang rekari lating kong ito ningan mi to buisan mi allow pa men namu hang salong ni mito namu WhatsApp sina mobile sila mito generation thai kong teni Gen X Gen Y Gen Zillennial Gen Millennials ni anu kinta he tumi kawo sadaw someone anu kinta he 1980 hu ko me anu kinta he tumi kawo hey come on youngsters prize ka pati meten upalaksan te anu kinta itu wi kau suna lupa singkat 1 2 3 loite anu kinta he Gen X nang nu tene na Y le Z le alpha to takate anu ke 1980 hu ko me anu te Gen X itu mi hai itu to polo bizande te ke Gen X WhatsApp ko ni jaute Google ko ni jaute to all over the world Gen X is called the struggling generation. Struggle. Karang mi generation na anu generation na. Anu ni honu de. Anu hai arana kang karan mina mga akita kang atay na kang generation kanay ruoy mi kin ni tana. Taw ay sabang ta sa dis na nga kana ko tanin ruoy. Atay na nun tanin ruoy. Cáiคนกันไหนกันด้วย generation กันไหนลง generation เนี่ยนะนู้ฮะอาจารย์ลุงเอ็มนะโจเซฟตะทำไมเลยแต่ตัว college กูตั้งดิ่งเป็นดิสิก็มีแต่ไอ้ศิลป์ก็ college กูนะไอ้ science ล่ะนะเขา MBBS ส่วนน่ะ doctor ส่วนน่ะนังนู้ฮูก็นังนู้เรียนเรียนสกองที่เรานะเขาเท่าดิ่งนั่นละสาบมีตัวนั้นเนี่ยก็น้องกันหนาไหนก็กลายหน้าตันนินรวยgeneration กันไหนรวยไหม struggling generation Gen X อันนู้นเว้ยนู้น Gen Y Gen X นู้นทุกมีทุกเพศมาแค่สังกัดไม่เท่นู้นทุกเด็กนู้นสังกัดไม่เท่นู้นซีซันจุยมาแค่มีทุกไอ้ชานีเท่ผมน่ะเต้ายุดกว่าแต่ direct สุดแก่ตัวมันเท่สบายกว่าแต่นู้นเรียนชาเนี่ยไม่ตัวเว้ยปุยปูลงชีน่ะเสียงที่มาตัวจะ school ไก่กูละทราบมันเท่สิไอ้เต้ามีอาสนะปังคนนั้นเสียงกันนู้นนะสกูลไก่กูที่กูเด็กไอ้เขาเด็กไอ้ไทยเด็กแต่แกน่าไว้พูดเรื่องที่เราเล่นซาเขาดังนู้ตัว potential ดังนู้ปุยปูเรียอาซาสโลว์ไหมดังนู้เรียนเองมีตังค์โอเคดังสนุกมีตัวที่จะดังนู้ตัวสกูลตั้งคำของเงี้ยเสียงที่เรานะตั้งคำของเงี้ยอาปาไม่นอนเซนต์แอนโทนีสคอลเลจโฮสเทลสตีเฟนโอลก็ไอ้บางตรงนี้ติ้งกงกันได้มีคอลเลจกูตั้งมีแต่ไอ้อารานะติ้งกงขาด sacrifice นะดังนู้โอ้โหซาสุดละเสียงตาเลยนะติ้งกงขาดตรงฟีสตัวอารานะดิ่งนะชิลองก็สกูลกูตรงคอลเลจกูตรงเดีย
มาทางก็ตัวบูตรงตัวอาศัยโรงเรียนนั่นโยเซฟเลยอาศัยหมายถึงทางตรงก็ไปก็ตัวโลกภายไปได้ช่วยนั่นพังก็ได้อาคนลูกปลาภายในติโกเรน่ะอาปามีการก็ตัวมันนี่ออเดอร์ตัวไหนเสียงท่ามาโพสต์ออฟฟิศก็ลูกปลาจริงไหนที่เราที่ไทยเชื่อส่วนทั้งสิลงตัวบ้านมีโพสต์ออฟฟิศอาคารลูกปลาจริงไหนกันที่คนนี้สิโพสมันนี่ออเดอร์ตัวน่ะแต่ออนไลน์ทรานสเฟอร์ก็มีเต็มไหมอาปาไม่นอนจริงทุ่มจริงจะรอบูกุมพังบ้านมีการก็อาศัยเรื่องอาคารลูกปลาภายในท่าก็ได้วาร์เดนสนังนักตรงเดียลาเล่นนี่ตัวผมเล่นชุนี่ตัวเดียกังไรไปด้วยก็แล้วก็เอาหน่อยไอ้พังไม่มีที่ฟ้าได้เมสฟีสแต่พายการเอ็กซ์โรนับปูพายการเอ็กซ์โรนับปูที่ตั้งรูนับปูตัวเรื่องตัวบูตัวเอ็กซ์เพนซิสไอ้กุ้มนับปูกันเดราไทยเดไอ้สาวมีละเล่งเดเราก็นั่งกันสาวตรงที่เหี้ย struggle นั่งstruggle ก็ที่นั่นเราหมายตรงนี้ไงตอนไม่รวมกับสาวก็ไอ้กล้าละซ้ำก็ลอยได้ปะเนี่ยปุยเล่ากับผู้รู้ดิจิทัลที่ไงที่ไหนตัวน่ะใส่ลุงเฮียนต้องเดี๋ยวแต่ support ของเราหมดก็ไม่ได้ไอ้ด็อกเตอร์สุดเลยที่ปุยว่าครับ target สุดที่นี่ตอนเราก็มีตังก็ตาลอยใจเป็นเท่ก็น่ะไอ้ life experience ไอ้ตัวสักตัวเป็นละเท่นั่งต้นตาตัวเราก็ไปนะสกูลก็ต้องเด็กไอ้ลูกก็สกูลไหนก็เด็กตัวจุกก็ใส่นี่ทุ่มบ่มเดี๋ยวตันปุยนี่บ่มเด็กอาการตันปุยตันปูกันทุ่มแต่ให้สกูลที่กูงานมาแค่หนากูก็น่าตัววิศวะใกล้ก็อาศัยลูกกันได้ไหมนั่งลูกกันได้ไม่น้องตั้งไทยก็ไม่เบี่ยงตัวหรอกอาศัยลูกกันได้มีที่นั่นตัวไทยก็ในสกูลก็เราเลยนะลงสมน้ำก่อนก็อาศัยลูกกันได้มีแต่ปูเลยนะมีการตันปุยตันปูกันทุ่มแต่ลาริกเดนุที่ผมลอยผมประคาเล่าฟัสกามีแต่สกูลที่กูนี่ตัวตรงที่สิอาการตั้มปุยกันทุ่มแม่ก็ที่ผมไปอาศัยรู้เรื่องดิ้งกันเนี่ยที่ผมลอยผมประคาเล่านะอาริฟัสกาเนี่ยนะก็แต่นะไอสกูลกูตาเรียกนะบ่ายไม่ได้ตัวสกูลที่กูงามเลยมาแค่นะปูก็เป็นนังนู่นนี่ถ่ายไปตัวถ่ายก็ไม่ก็บัวตัวนั้นมันใช่เลยดอนบอสโกฟาดาโกยแต่เทียบเลยนะดอนบอสโกตรงบราซอากาศก็เก่งเหลิงเราเว้นนะนังจริงก็คนนั้นมีคนที่เรียนนะมีการตั้มปุยในทุกจันทร์กันเนี่ยนะที่กิ๊กกับผมท่าอาศัยอาคารช่องอารมณ์อาศัยโจเซฟตรงนี้นั่งไงอาคารช่องคลาสกันในเราเว้นนะที่ละลิงประเทศไอสกูลกูแต่ไรทำไมตัวสกูลกูหันได้ไม่ทอดทำไมคลาสกันในอาคารช่องเราไว้ตัวสิผมน่ะทำไมเขาลังซิงตรงสกูลที่รวยแต่ผมทำไมดอนบอสโกอัดไทยรายการกูไว้น่ะรายการกูไปการก็กับปันมีก็กการนับผู้ริคลาสเก่าไหมกการนับผู้ริคลาสเก่าไหม natural อย่างแค่นี้ผมปฏิเสธผมจะมีตัวทำไมคลาส5 pass เนี่ยดอนบอสโกกูตามเนี่ยนะปูตรงชาเลกูเนี่ยนะสกูลกูนี่แต่ดอนบอสโกกูขังดอนบอสโกกูไม่แต่สกูลกูมาขังสิ military discipline ได้ที่ไหนอะไรก็อาศัยโจเซฟทำไมก็สกูลกูตามเนี่ยนะปูที่ support มาแค่นั้นนะทำไมก็กระนั้นปัจจุบันนะ private school ก็ไฟขัดเรื่องนู้นนะครับก็จะสู้นะคุ้มตลอดสังกัดนะรันเจเราเนี่ยต้องสกูลลังเจงที่ officially branch กันหล่ะเราต้องพูดทำไม KG1 KG2 ตั้งสามคนก็จะตีเราได้ทำไมเขาเที่ยวจะสู้นะทำไมเมทริกท่านี่เป็นแล้วก็ทำไมอาคารสมที่ผมก็ได้เรานะเมทริกท่าซ้ำวันเมทริกท่านี่เป็นกลุ่มแต่ทำไมกระนั้น private candidate ส่วนเมทริกปัตตานภาษาไม่กูเว้นนะทั้งนู้นเราก็งั้นเป็นได้living example ไอ้ที่เราพิจารณาเราก็หนุ่มตั้งไปพูดเลยก็ตั้งกันแต่ไปพูดไว้งั้นมั่งนี่งั้นมั่งตินเทเมทริกตั้งกันแต่คุ้มกันตัวชุดอ่ะนี่คุ้มถึงไงเมทริกตั้งกันแต่ class 12ตั้งกันแต่คุ้มกันตัวชุดอ่ะกระคังข้างนู้นข้างสุดกันตัวกระคังข้างนู้นข้างสุดตัวที่ได้ใส่กระดองตรงจุกตรงเราก็สมบูรณ์กว่าตรงตัวพิธาเดลี่ทุกดุการตรงต่างหาก BPO ตัวต่างหากที่ต่างหางที่ต่างหางแป้งต่างแบงก์โลดต่างตามไลเซนส์ฟังเตเดลี่ต่างฟังเตเรียกกันตัวไอต่างกันนี่คือตอนนี้ตะวันที่เต่าใกล้จะเรื่องลงไม่น่าไปที่คุ้มตะบังอ่ะใช่โจเซฟนี่คุ้มตะนุ่งที่แกทำไมนี่น้องมิสตะวันนุ่งที่แกไอ้คุ้มตะตัวปุริลาริที่จะนุ่งแกคุ้มบังไปเท่าไหร่อันนี้อยู่ตะปุ่นทำไมนี่ตะบังหมดตรงนี้นะ discernment reasoning ที่ยังไงสมบูรณ์กว่าคนทำนี่ตรงปอยนี่สารนี่ตรงเท
nó đi sang cái school guy mi cô lên là cái mày thôi mấy cái đồ thao tiếng là cao cũng mấy tụi sát đi mình này cũng nghe á Don Bosco ting merong ko mi te Shillong St. Andrews College ko mi te ai ko to education institute guy mi ko ga mi te Jadi ana aku lani long tao Dr. Anthony eye specialist wa mi ta tagial ko model higher secondary school ho ko de phal kai tha model higher government higher secondary school khau metric class 12 pass mi de mai college ga ko ma ke karam tan le na kanai Manipur to MBBS entrance exam ko pass na kanai doctor cham tung de so don't tell me about bad institute it is your lack of determination lack of dream lack of discipline allow what me saloni tong the nga sabuan goi kindly remember 4 Ds doi di pa dai tani tau lo allow non sabuan na hau ra hat de kai mong goi sabuan goi ai cũng cao cái ni tani ping ling gang lên nang li thai ma ke Please have dream, ambition na yutna, aim na yutna. I class 5 ko summer vacation ko I food poisoning to na suti long ko I RIMS hospital ko tijan sa no bonto. Sa jo seure thal pinde. I to boy student ta suti apa me ko boarding ko ka ta me to jaw lokan de ke I gyan ta pa ko I RIMS hospital ko I me krak pare na. Jang chui I khalowe na. Mi gan ko tai MBBS cham mi na ko class 5 na di so de I English hai ti mi tong tan jang to mi na ko to English hai mi patient ang ko na gam na class la na ni abong ni ka ta poi su na ram na ta history la na pai na chui tin se mi ka ko ta apu ni na sai na he doctor sun ni non the ya nang ni su ni ma da ai mi gan ko ta ai doctor sun ni ta ai ning lo na ata disa sun ai ta pa pa kan ko ja na ka to ai mi tong corridor ko ai doctor tong Epran din nole na ai ni ne khato kazit ni mo ai sup ne na ai dim do wi tan chi ai tung ban de na class 5 ko ai doctor suni tu ka me tao no nu sa ne ai ni hospital ko admit slow tong ta ai ten ko mi mang pan ni tong tu bam mo na please have dream to GPU to pila me em na yo to pila de sabon ko jan me sabon ko Number 2, please have discipline. Mấy cái sáng ngay thế. Bảo cái ha na phụ tôi sana nun rồi. Na phụ tôi cũng có thế. Cũng san tôi cũng thế. Cũng quản thu lâu có thế. Cũng thế. Cái thông cụ thế. Cái đó cả tôi lại. Cũng quản vấn đề cũng đã tít tài. Why? No discipline, no dedication, no determination. Di pa tayo. Sabon guy, dream, discipline, dedication, determination. Sai tong mung tahen ning tau pigan ko ni. Sabon guy, di pa hining tau. I'll repeat, dream, have discipline, dedication, and be determined. Ni nayo, sabon guy nunuk hangi salong nite. Last part, là ngan sa tai kan lo kai mi toi satu lo kai mi toi wi ta ta dai ko dai ni long kan mi toi sai ko mi tong sabon ko ai ka gan la sang te sang gai na bai bai mi pri ra ni men ko ai ka gan ga sa nai tau te na sa sang mai te ko na sa sang ko ngi to na ai ning mak to ko na I wanted to instill sabon ko buo ko ram kan to ai ti ko long ni to Kom na ai tu tung check su ko tao ta na ai he ram khan ning pa tong na kom na ai he long chung kang son kita chan na khani sabuan form to na ai WhatsApp group ka ho we ta na di Christmas nung ta tarik chu na bungu ko kom na mi WhatsApp group ko ta atuang phone ko kang son sabuan chan na ko ba mi mai gan tam ru number nai ko khon na atuang phone ko mi ko ti ta ai add lo the na WhatsApp group ko ta ko na add lo the Kung na kanu ko ay WhatsApp group ko ti salaw tina. Akay mong lungko rangkat. Ko tulo. Ti ko piro nila kun. Kada dat pito. Akay mong ko kada dat pito ay suniye. Nakala mi kazaw ni me thamsat yo to na sai chi. Mi WhatsApp group ko ta. Gan thum na ti to. Roma lu le. Geta long. Kung na chung chui lo ni. Gan thum na thamsat ti ko.
on the first day. Undana tari bamba minon nanu sana nanu solai no ta as low to dike tari sui na ta sat pina he roma lo re kalola na ta as low de puwe good response mi ko to thun ku de ona tari sui na su ku pina he kalola re thau to so as low de puwe ona group ti na dai khe ki pate ona ai zau ke atuang ai reply se va mi oi tong khe ta na ai re tari patai pina ha kai khong tong pho ko te lo kan tong the link WhatsApp tong link ta mi WhatsApp group ko gang kon tu kan sebon sana ko ko share lo tu mi link ha ai ka da ta pi tong price lupa ching ru tong price tong ro khat nai ko na ti lo wo tu te na mi nong ko tho long mai jing nong mai tho to ka hai mai kan sui ta add lo bu te ni to pa nong oi ru na khat ru na sku ta add lo te ko na WhatsApp group ta mi tong mai gan re sku na srok ka za lo wei WhatsApp group ta 96 ka za lo wei no os si to ga hap pi tong ding te de kan ai he ning te kom da atong plan ni ta wi tha are na ala wi te he kan khan ni me ha mobile sim ni ko are kanu ta para la ni to para la ni na are na mi group ko ta question rex rock to quiz lo to question rex rock quiz lo te WhatsApp group ta mi hai jang ne khan long ko tarik sanai nong khong sanai hu ko reply ti gang answer ti gang thotu mi bang ko tin ai hi than ti thek lo de ti gang ka tum gang suriu answer sum mai ti gang answer sum te nang phu ni bi thek ko by any means phu gang do tun sa de that is already a hint no by any means ta bui sang ko ri ne do phu na question ta sum hi question ta ti gang mo ai ti lo da then quiz loi the me gan pangu na de gan pangu na de participation na lo tu ai question set lo mi ta chu na ai abu gris do na ai WhatsApp ko Google ko mi to bui ka ding so na Google ko for apung Google ko phang ra pi to question de tun se na mobile sin tha mi to gan sa to nai de gan pangu hai to la ling sa ko tu to atong makum ko kanu ling kanu ri thai pin ling to ma ke kanu iti Google ri la na ti tong khong de to ning de so ke tu de ai sa ding the to bui chang ko ni do no answer ga so mi to ti ga mo ga sa lo de ka dai sna atong bahar to mai goi na me gan rek sorok gan re school mi te answer ti ga pi te ai to ko bang su ni mai gan lupa ching ru nei to ko nan zai kam to ai ning lo ko ne na kom de ke sangai na gan pangu na gan to gan pangu na de gan mai na mi senang na niam long na gamai ti gan the kai bu yan na pung thai liu yan te pung thao liu o ma te pung thao liu kom ne na ga ko di pam lo te de bu yan ta chai lu di pam lo na ding ngam long lo na ga ko kamai na the kom ne na gai jang na don gai pau kom ne na chai mi khu lung na ka khang ngam si kanu mai ga pangu na de ta na answer ti gang ma ho ti ga all of them mistake ka kanai nai to nai de te ke sai to mi to competition ta ari prize ti mi to chu mi khang ti ha ma ke na mobile season tha na answer ti gang ko ni ti mi te ta ai tari na su to ke to si mấy cái rescue na khá tốt cùng nó đại đào một mà nó internet này cũng thế rồi ai tôi lupa chinh rồi, ní cắt bắt tung thế này, gang mà cái nó cái con mình số con sống tới là game này nó ngày này entertainment giao thôngของngười ta, cái nó ban có tôi xem đâu cái nó tôi ra ta, mi tôi quay sang cái mi answer hit thôi từ đi lâu này mi cái tôi thành mất rồi, hôm nay tuần gì, hôm nay tôi mà cũng có thôi. mấy cái rescue nó sro mi sum nó ti gang này to la tong lupa sing ru na le to no ma ding take na kun te tho sam na le sabon go jan ko na mấy ko na kan sai gang ni ko ko na kan apple ti tu ti ko na ai apple lupa sing ru kan ru te ti se na apple tu lu the sabon jan ko gang ni ko na apple ko bong ka tu na ta lo long som kam son ki ta dong jan ko
tiếng Thái phong cách cả luôn nó tụ lâu theo tiếng Thái lui thì tôi quậy lui thì tôi riêng đi dạo cái này tiếng Thái rồi tiếng Thái tôi cũng là phong ăn tất cả nên cái thế cam xuân kita phù mi đại na bom tông thế nào laiนี่cái này cũng thế nào lai hiện ai cam xuân kita cái cắt tông thế cái khunจะthôi đôi thế ai phát ra tiếng lung nó ta mà ta cắt cào níใช่phát ra mà ta cắt nó cũng lâu boarding ban kan ko sai kan dai ko na oza su ban to father na atuang king kong kathum senior kathum ko ni padai ni to padai senior to ata pu na pu ni na za kum ka ti de pu tong khen ni ting long pao na kai na pu ti te zao xin chiu de lo ra chi am ra ko to thai ta ma kai ka get ko to ka get la na no ka kan na ji suai to no ke na ai ha không nào chúng ta là vô tô allow tung chuẩn chẳng này cái gan cái có ai ninh ngọc này nè mi sai tiếng lông quay tập bài của mình cái na tên diễn là riêng bằng bài tông này grand là bài là chứ mình cũng ninh cái nào allow chuẩn chẳng này bài tên là tao doctor rồi đi thế có thể không nào cũng vang mi tại tao ai cái tập thôn cụ thể tao mấy coi nó có sao như này gì không nào nó phải có cũng cái này cái gì Untuk dari kota hak mungkin kilometer nak kena pura. Bài lâu cũng phí thế tụi nó là tốt, không phí thế phải đó. Cũng là cái gan là sáng mai lâu thế, nó chơi nó nhiều lâu mới khang thốn cụ thế. Số bọn người cái đại số là ai đi xa căn bị bồi người tại la lâu một pi là nãy tại la lâu của nó sa tua sa lâu ít thầy, qua lâu của thôi tụi mấy người nó cũng phải thế, cụ thể. Ting ting dung mai apu sumai pau Dr. Stephen Kamson kamai rina agay suna sa buwan nun khang kage na may tinsoy na tingkay gante kuma lu nun ka sana puna zian meriang nai bom khang kai pui nun ta thongku mai tuang long kage na may koi ta kamai rina din pek pari rina tingkay gante dung na chulo pa may kagway rina kalong ning khaw kuma la taw lo bom phong the to mai hai kuma lungai the tao hai mà thắng khâu ta cày ta khang cam xuân cày pui nón chuồng coi ra cày cả gần đồng là lo ta cho mấy cày lôi cái này thấy cam xuân sập buồn nón chuồng coi ra phi thì này cả gần là lo ta phải tiêu khang thay một tông này tat na bam mi dang ko ai ma ta khana ka gan hau ni asai sangai pro ko ba mai asai mera sao cam xuân ma ta khat thau deng lo na kai long chom cam xuân kai khwang tong re mau tong kai pat thiam kan ne kai pat zia lo na thau ding na thau la lo khono sangai pro khona asai mera sao cam xuân sangai pro khona asai mera sao cam xuân con có thể coi bùi nâng tông lục khẩn cài mày tại kinh ngầu khẩn thái sắp bó nâng quay tuồng làn tại ngay đất bên ý không mặc trong đó đó bóng khẳng đi rồi cái này sạch tông ấy lưu làm hay không mặc nên quay nơi này giáo sầm cái lô khẩn thái Paris gần ngay đất bên ý của Joseph Pauling Kamson IAS Secretary Statistics and Economics Government of Manipur
ก็ไอ้นะปันได้ไม่หัวสวยนะหัวเราตะโคไปนะเป็นกวยไอ้ไปกวยเลยนะลูกคนกายไม่แต่ไม่กวยนะของสวนสวยนะสวนแกเราก็เต้กายกันไม่ลูกคนกายไม่แต่ไม่กวยนะปะที่กินเสร็จที่กินเราเต้เราได้ไม่สิบันดิวดูไล่ไม่ใส่ยำพงไม่ปุยนั่นนี่สำหรับบางคนโทษตัวนั้นไม่กวยนั่นเลยนะมาสวนไม่เต้ก็มาเตาให้สเตจให้สัมดาเราเลิกในไทยสบวนนั้นก็ตรงแลมได้คอเรโอกราฟีได้สเตจเขาหนักกันแล้วเราได้ทุกครั้งที่ไทย
นำตรงกะปีกะกาสมัยให้เจอร์แมนแล้วนะตัวนี้เจอร์แมนก็มาใกล้ของมีนั้นไปเป่าใกล้ของมีนั้นตรง representative เก่าลงนักนิวกังตรุกนักกังเราไว้ดูสินี้สังไงปลอกทรายดิมาปทรายรำลงมาไปทุกเรื่องเก่าลงไปกังซุยนี่กังตินะไม่ตรงกรอบเตะหอเลยนะด็อกเตอร์เตะมินิทปุ่งกันไหนมันขายเตะหมูนะก็ไม่เห็นก็มา49 minutesก็ไม่ใส่ chief guest ก็ resource person ก็มาสุกายกันตินะแต่อันนี้ไหนล่ะเด็กว่า upload ชอบตรงนี้อันนี้สันนี่มันอะไรที่ไม่สังคมตะกันนะไปนะทงกูเตะมาใส่นี่ตรงโปรแกรมก็มันจริงคิวนะส่วนที่นักกำส่วนส่วนที่นักของเด็กท่านปลังนี่ก็หมายคนนั่งดินทุเดย์ตั้งแต่ส่วนเดินท่านจะดงงำตรงไหมการสนานั่งใส่นุ่งไปนิวกับปีจะดิ้งกันนี่เท่ปัดดอกตรงนั้นตรงนั้นลมมองมีคนตีดิ้งเรามีปูจะต้นท่านวงปลักไม่ดอกเมื่อเราวงเนี่ยอันนี้ส่วนมีแต่ปิวไปก็หิมที่ได้ครับแต่ไม่ต้องป่วยยิ่งได้ชาวโลนี่ตรงนี้ได้ก็ว่าอันนี้โจเซฟตรงปรีนี่ไทยดิ้งไทยอียิปต์กันดีเขาพารากอนนี่ก็ขังงำที่เรางำที่นั่นก็หมาย Prime Minister สู่ Governor นั่นนับกันดีกว่านับเก่าไปกันก็หมายถึงนับตำจันปอสุกันเนี่ยก็มากระปูเจคอบเลยกระสายบุ้งกวยนี่ก็มาอียิปต์กันดีกว่านี่ไทยสังเป็นไทยอียิปต์ทุนนับไก่ลาแต่ที่เขาไก่ดูแต่ที่เขาถึงไก่ก็แต่กันนาสมัยเจคอบนาสมัยกันนี่ไก่นาสมัยสลวยขึ้นกันแล้วมีโจเซฟนับตำจันเขาไม่ว่านี่ติดดิ่งก็มีปูสุวรรณไม่ติดที่กันนี่ไทยมากันนะก็มาส่วนเองก็มีโจเซฟกระสายบุ้งกวยเนี่ยคนเขาไทยกันดักเกลากันมาคันนี้จวลกันมา44นาวเลยนะก็มาร้านพูดนะก็เจลก็เลยนั่นบังกันมาก็ไม่พูดได้ราวของเนี่ยนะใจเท่านะส่วนไม่พูดได้ใจเท่านะก็พูดเจก็ตอนนี้ตีตัวริงเรากันเนี่ยกระสายบุ้งไว้ตอนนี้ตีตัวริงเรากันเนี่ยไม่กระสายบุ้งจุดาปุ่มคนเนี่ยนะจุดาใจคนกุลมีพูดที่สู้ปวนกังตรงนี้นะโจเซฟเขาติดนับตำจันมีพูดสนะตีตัวลงไปไทยให้กระสายบุ้งที่นี่ริงนี่ตัวมั้งที่สู้นี่ลุงกังนี่ตัวมั้งso ให้ก็มีต้องรอให้ไบเบิลเขาส่วนมีแต่เราวันนี้สิ่งที่ว่าก็หิมที่ได้ครับก็มาโมเสสสัตย์ก็บาเลยล้มมีพูดเลยไอ้เราว่าแล้วช่างมันให้เราวันนี้ปิวกันเนี่ยเดวิดสัตย์มารามินเอาเก่านี้เคยมารามิการสลวยเนี่ยมารามินเอาก็ส่วนมีพูดเลยที่เขาคนลงไหลมีตัวมิกตัวอีกไงนะลงไหลงั้นมีพูดมาใส่ตัวน่ะเราวันนี้สิ่งที่ว่าปีเตอร์ยิสุนั่นหนุ่มมาเล่นกระทุ่มมีพูดเลยที่เขาลงบังไทยลงไหลไทยตัวเราวันนี้สิ่งที่ว่าเนี่ยก็มาอันนี้ใกล้ความเลยก็มาส่วนกำส่วนนี่ตัวนี้เราวงเขาก็มันอันนี้ลงท่านเราวงนั่นเราไม่ถ่ายส่วนไม่ติดที่ตัดเราได้ปะนี้ส่วนไม่แต่สวยงามพังไม่ส่วนพังไม่ไกลความสุดได้ปะนี้ก็มีอย่างแบบนี้เราวงบำสุยนะกระลำตั้มนะลงในท่านลงน้ำบะเมย์ที่ไทยไม่ปีไม่กล้าสับปะนี้ไม่กล้าเนี่ยจุกสับปะนี้แต่ไม่ถึงมาสโลนี้ก็มาอาศัยดร.สตีเฟนเลยก็มาไกด์ไม่ละกวยแต่สโลนี้ไม่ได้ graduate อายุป้าก็มีแต่ตานพังมันนี่ก็จะวงคนเทศที่กรัมนี่ไม่ไปเนี่ยเราของไอ้ไม่แต่กรัมสวะอันนี้เทรนนิ่งตั้งมีตัดสวะลาดิซ้ำมีซ้ำสวะตัวนี้คอยทุกมีนายเทอารมณ์คุกันใส่ผม observe สมัยผมลาดิซ้ำสวะมาได้สิเท่านี้สิบายตัดสวะมาก็นั่นนะเทรนนิ่งตัดสวะมาเมคานิกสุดตัดสวะมาก็มีนายอันนี้ตัดสวะก็เป็นอะไรดีกรีพังขังเดียอันนี้ปักเขียมการว่าเราลงปักเขียมเลยริบบิ้นฟินิชชิ่งเลยริบบิ้นส่วนพังขังเดว่านี่ก็เทเลนทุนไหนเดตอนที่ economic condition นี่การลงพวกไก่ตับเทเช่นด้วยตลาดนี่เขา compensation นี่มาทำทั้งตะวันกระทุนพังกันตอนที่การินรำเลยการแลกสิ่งก็มันรำเทไปนะ opportunity ไหนเท electric ไก่เท internet ของ knowledge book ไว้ไปนี่ไหนเทอันนี้กระรำมีนั่นที่เทกัดใหม่ตัดโชคใหม่กระรำโชคใหม่แข่งโชคใหม่แข่งช่างใหม่ตัวเด็กคอยก็มากระถ่ายไหนเทแต่เล่นไก่ให้เราความสิ่งนี้อันนี้แข่งโชคมาที่ไทยอันนี้เราก็ตัดโชว์มากี่ทีมา price เด็พังหลังนี้ต่อให้ก็มีตรงไหนก็มีอย่างไรก็มีตรงคนเดียวนี่กันด้วยเลยนะครั้งนี้ภายในเราครั้งนี้สวยงามตีกรีเราที่มันใส่ไก่มันนี่จับปะครับคุณบอกเต้ที่มันมี community เรื่องนี้มันมีการผงเรื่องนี้โอ้มีการผงลุงสัมนะตะกระตู้กรีเท่าคนนะก็ไม่ได้มีสับไปเห็นอย่างเงี้ยก็มีตรง get together ใครตรงนี้ก็มาใส่สักหน่วยมาเรามีตรง historyก็หลับปาปก็มีเป็นเขาเท่ใกล้ๆของนี้ก็มานำสู่ดีซูมีเขานำลิงเท่ามีเขา
indigenous กายขวางสนะคุมกายรวมของสั่นนะลุงกังเทติมิตก็มาเรียนเทก็มากวกผู้ตันก็นำก็สวบครับกวกผู้ตันเนี่ยหมายถึง degree foundation founder เท founder กายขวางขโมยเทรำกายรวมestablishment ครับผมถึงไม่ต้อง pride เตก็มานายนะนี่ในกรมตันนะกรมนะบ่มเขานี่กรมตันที่เธอรำไว้นะก็มาคนตำปนิเดก็มาไอ้ดินบังปูกะหังนี้ก็มาเรียนด้านในท้องในปูเดใจบุงโนเบลริไทยกลาซ้ำไปก็มาขนาดนั้นเว้ยแต่นี้มากวดก็ไก่นั้นนู้นแต่นี้ father ที่สุขังอาจจะก็มา officer ที่สุขังก็ไก่นั้นนู้น sister ที่สุขังก็มากวดกังที่มีตัวก็มากัดมีตรงด้านนั้นก็มาลุงกังเดเปียโนตรงด้านนั้นก็กังเดก็สินี้แข่งเราไม่พีกระดำชกเราไม่พีแข่งสั่งเราไม่พีก็มาก็ที่นั่นเราต้องว่ามีตรงเดไม่ว่านะก็มากระดำตั้งที่ไหนไก่มีแต่ไปนะเราต้องไปในเดที่นี่ก็มาไปในไหนเทก็มาอันนี้ให้ก็มีตัว opportunity ให้มาลาสุนลานะไม่ขาดสับปะขามาแต่ดรดรสตีเฟนก็มาตรงกุนขัดหัวใส่ก็ตรง speech ก็มาretire อันนี้ไม่ว่าเนี่ยก็มา propose เนี่ย MLT ดิ้งหนูตรง quality ไหนแต่ normally ดรนึกว่าแล้วใช่ไม่ที่ก็ไม่ใส่สุดๆให้ดีนะว่าไงไปนึกไงไม่ใช่นู่นเลยก็มา cheerful สมัย positive mindset นายไปเนี่ยเนี่ยว่าจะแจ้งใจนะก็มาemulate หนูก็จะ example ของผมนายบอกแต่ทุนก็เท่ไงเท่ทุกมีคนสอนรวยกันนี่เท่ไม่ว่านะกังสุยนะกองน้องใหม่ก็แปลงมาจากทุเรศการลงแปลงลงตะกันหน่อยสนาบุญนั้นไว้ขึ้นกองเรานะก็การหลุดห้องต่างเรานะข้าๆสวยงามเล่าคำคราวนี้ข้าๆตะกระตุกกระดิ่งเล่าคำข้าๆหลุดไทยคำแต่กองเราเป็นทุกมีตรงกำมันนี่เท่ก็มีตรงกุรามีนี่สิวนั่นแหละก็มีตรงบางทีกระตันติ่มในร้านนี่เท่บัมนี่บัมดูดิ่งเท่เนี่ยเหมือนกันนะรวยก็มาสำหรับเราเนาะโปรแกรมข้าก็คงจับตั้งนั้นไม่ตรงทำแบบนี้มาเราลงสมให้ไปนะกายในกายหลวงลงสั่งนะสุ่มจังนะลุงก็มีกายหลวงได้จริงเก่าเท่านี้เข้าไก่ตะคนนี้สิ่งเก่าตัวเมมโมรี่มาแค่นี้เราหมายถึงของเทเขาไก่ตะคนเขาก็จะหนาก็มาไอ้ที่ใส่ตัวนี้เจมินใจบุ้งใกล้บังก็บ่มีผู้มิสเตอร์จอห์นผู้จงโปเฮ้ยนายลูกก็มาการุใกล้ๆนี่ใกล้ๆก็รู้จักข้าจันสิ่งเก่ามาให้ตอบชนะพอทำไมกับพี่กาไม่เท่ใกล้ชนะเท่ไอ้กับแบบกาไม่เท่ว่าชนะพอแต่ตอบพอในสุดเลยข้าจันเก่าไปข้าไปนั่นชนะนะก็มาไก่ลวงเหตุไรแต่ข้าจันเจียนนะก็มาลุงวงในไก่ลวงได้ตอนนำก็เอ็มสเตชันเสมอมีไว้นี่ก็มาไก่ลวงในจู่จ่ายก็ชินนะบ่ไม่ตรงก็เราหน่วยแต่เท่าที่ไม่หน่วยทุกกระดาษซ้ำไม่ได้นะแล้วอีกซ้ำใหม่เทรนนิ่งทำใหม่ก็ไม่ต้องเวทลุ่มคนนั้นซ้ำนะอันนี้ไฮเวย์ก็ลงเทก็มาไก่ลวงในได้เทต่อต้นนนในดิสเทคควอเตอร์นี่นาเทไม่ตรง opportunity ก็อย่างนี้ลาเลยนะแล้วอีกซ้ำเลยนะลงมา SDO สมินเทลงมา ESP ลงมา DC ก็มาส่วนนี้ตรงเท SDC ส่วนนี้ตรงเทไม่ตรงโพสในไก่เทต่อต้นนี่ไก่ลวงแดงคนนั้นไก่ลวงต้นนะก็มา government ตรงก็มาfunctionary government ตรงโพสได้นะตรงเลยตรงเทนี่กระดำตันนะไม่เราบางสิ่งนี้มาใส่ตรง quality ที่เด็ก British มีไหมก็เต้นอะไรกันดีก็เว้ยนุก็ไม่สิเราเว้ย Romans มีก็เต้นอะไรกันดีสิเราเว้ยนี่ไม่เราบางสิ่งนี้ quality ไหนที่ไม่พี่ไม่ก็สุดนี้มานี่ลุนิงพันนะเราหวังก็บัมซุยนะบัมนะมากระดำตันนะบัมไม่ถ่ายไม่พี่ไม่ก็สุดนี้เด้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่สุดนี้เด้นี่ปฏิการหนูต้องเป็นนี้เด้ที่มีหลักการข้างในสโลนะบัมซุยนะบัมเรานะบัมไม่ก็แปลงเท่าไรก็มากระด้านในกองเรานะบัมไม่ท่านนำคนนี้เก่าเราที่ใน special guest นะกองเราบัมไม่นี่ก็ตีกระโดดแล้วนี่ก็อีกแต่ก็เลยจะเนี่ยทนกุบตรงเทนี่ก็นี่แต่ทนกุบเทไปนะทวนกุเทดุยนี่ดุยสานิสัตซุยก็มาสัตซุยนะซาโลไม่เป่าโจเซฟปอลินคัมซอน IAS Secretary Statistics and Economics Government of Manipur ก็มากระทำไม่ก็อินนี่ไทยเรานะบ่แม่ทิ้งกลุ่มกันในกระทบให้โนเนตะก็มาโนเน district ตวงเจ้าสิเรามีผู้สุนะโนเนตรง DC นี่ก็กวางนะพุ่งซุยนะพุ่งเรามีผู้แก่ควงเจ้าก็นารกรุคนนี้เรากวางเราซุยยำได้นะที่เรามีสุกันเดียวก็ขังเต็มไม่ก็ในบ้านหูจุยนะทวนกูเทนะหัวเราตะเขาไปนะทวนกูเทก็มาเตาให้ special number 9นะผมเทอาลูนุนคำส่วนอาลูนุนคังก็มากันที่เราเรียกตัวน่า request สุนับมิไทยไลน์นะคำส่วนอาลูนุนก็เรื่องน่า stage ก็กวางนะนังนิวริตาลงนี่มีตันแต่ตาเราโทสามีแต่จังหวยลงตรงเททวนกูเท
som mai sai level được Thiên quang cụ thế in rồi cuối cái quang thế bùi thăng băng cắn trô chung cá doan mây giao ý doan na rây khâu nhiêu roan rì quay ta lùng cùng chiều thằng ai rui hao ni chu cả bang chơi khao phu xin ni phu tao là kia chung cây lao khăm rây khâu bao bay phùng wang ai lung bụi ram khâu trời ai quang đát mai ta phang ngã bom khang ni nghe
คนกูเทนิวเรียนเรียนใหม่อลุงนนเลยนะกันนิวคนไกใหม่สวยยำตรงรูแต่นี่ส่วนสวยนะส่วนไกกันเทก็มาลามแต่นี่ไรนงกำนิวลุงเล่าพี่เดาตรงรันดีตรงรูแต่ลามสวยนะลามไกกันเทนังไกก็คนกันเรียนนะวงตั้งเราบ่ใหม่ลุงนนนันนิวของเราวงสวยยำได้รันไม่แต่ละเต่าไม่สุกันเดียวมาทำเขาในบรรทัดที่ปริกันอันนี้เรื่องสุขสมัยปกนอร์บัดดิสนัง IAS retired ก็ไม่เรียนstage high วันนั้นเสร็จแล้วดับนี้เท่ก็ตัวท็อปิกเรียนนังบังบีไทยno die roots ตัวนี้ตรงท็อปิกเขาให้ไม่ก็ไอ้คำดินเราดับนี้เท่ไม่ก็ไอ้นั่นเรียนก็แต่ให้อะไรเราดีเขาRelay me go off så man drar ut. Det är bara timingen när jag gör det ser rot ut. Det är ring på. Det är lämna relay nu tog gå. Det tänkte kongan nu i lovan mig. Tog mig då kan där det när rymma kunde nog att ning lovan. Ani ting mig ko kan där kai till då. ผมดาตุปีนี่ปังนลาปันหนุ่มผมมาขางผมตรงแท้ลาปาที่เดินนี่เด็กตีนดงนนทราแค่นั้นกันได้หนึ่งว่าแต่เร็วได้ไม่ไกลทันได้ลาไปตัวไหนเราบอกไม่ต้องเสียนถ่ายไปจ้าได้เขาปลาแค่นี้ตัวไม่ได้ก็มาเขาดับไปข้างสองสิ่งเล็งนะผมดับกันได้ว่าเขาหูเขาดุงบ้ามีที่สักทีเท่าข้างสองเล็งไงเด้กระโดดถอยมือไม่พนักเวทนะรู้ชวนนะก็ให้วันไปทางก็ตัวกันนี่ก็ให้วันถึงสุดท้ายเว้ยไอ้นี่ก็ให้นี่ละเท่าตรงนี้ที่เท่ากันก็ตัวเส้นนี้สวดที่สองมุ่งที่สองถอยกูไอ้ไก่นั่นไอ้เรื่องน่ะปรีนี่ไก่น่ะเราลูกกันแท้ไอ้ตัวกันให้จุลาไม่ถึงสามโมงเลมิดในสุนีโมงอันนี้ลงมาปังก็ลอยน้องปุ่นเด้ไก่นั่นไอ้ตัวถอยกูนี่ไม่ต้องตัวลำกริโซติกี they know the roots they know their roots ตัวบางดีเขาตรงส่วนก็มากันนี่เฮ้ยลาริซัมทับตรงส่วนได้ทับตรงส่วนใส่ officers ว่ามีทับไปกริโซติมีกรีนเดสวยช่วยนะสวยกันเนี่ยนะก็การเขาก็ไปนะกลุ่มตัวนายคนนี้ตัวเราสิ่งใดนะคนนี้ไอ้คนเป็นเต้นส่วนนี้ไม่คนนี้ไม่การน่าจะจับมันหนุ่มเขาไม่ลาริงซัมไม่ถึงคนนี้อินเดียเขาไปนะก็จะตะเลียงไหมไปนะ famous ก็มี institute ร้านนั้นก็ได้ที่กี่ตัวI think kumrona pungo sacrifice lawai ti ai ne la bi ton na e klam duk mai ni ata encourage hoye fail so za lo mo ve zao ti si za lo mo ve first class almost 100 marks to score so one thing tum da ngam ma khe sa ngam ma khen so perseverance na mi ni gai sa mi ko the ya ai ngam ma khos ni sai mo drop so mi gai ti ne ngam ma khe neตัวเราเทียมกุศลตัวหุ่นนี่ไม่ต้องตั้งค่ายตั้งกันทำกลุ่มนั้นสุดเรื่องร่างไม่การเขาทำไมซ้ำนี่ตัวคนนั้นนี่ตัวผมสั่งตัวไอ้ไม่ต้อง willing spirit determination ที่ไอ้ตัวไอ้สักครั้งสโลว์ไปตาย let me see to what extent he can continue ไม่ได้เจ้านะไม่สมการก็กระถ่ายนี่ถ่ายได้ใส่ไม่นี่ acknowledge สุดที่เราคงต้อง所以很胖比较可能买你个龙口，台那啥冬天看到人团过诶，该拿到的 Stephen 呢，个东 background 呢，台湾冬天东欧说个还要啥什么干口诶，买个老那什么，啊不在，为了现在公讲冬天发的为种老的回帮这边套，为了台来讲老这发的做生意大不能哎不发了。
Well, it does happen to the buffalo gaura. He do samba hagiso don't know hina. The buffalo then zelang pire na kana the most common power pire come on talk about it. Apu ka pioneer ko me leather shoes in the loud in so time he did sang ka me sang ute ko ma dab kang do se ka pie pass. So did they won't take the pie pass. Kamay pa na determined spirit na rago kuni lum he ne desin ang me tong larig bam he Bible bam ko phuplo si Catholic mere na jaw jang ba me no de ti me ko to be to nai na so phuplo si jang bam le me to kro phoi le me to ning tau ja thế na kom na Giang mai sam ko limit long ko piu na pum gai na pum gai to nai de piu sat la de drink a little wine for your stomach's sake na pum si me kan tre na bong si me kan tre ning na tenas se piu hien no to ma ge piu ka bo ra he kom de English lo ko na sam dong the ko de na wan som bon pu Nepali me ga nai ji American English ni to chani to na po ko ni lai sam na som tong thena Aloysius to example English ko American accent ko sijen na sara tim to glau ko ni sar to ka din ne la tong si ha pe na swai na mai ne la na so mon tong thena Right, sacrificing spirit na lo krena Joseph kai na long hiam nang tini suppose ngam tong the kai na go tini ke kan tu ne thoi ko Joseph long hiam nang te tu thang bang na so lo na hau ni da oh thoi ko lo go din na ping na pa kan ngom the ma Dr. Stephen don resource persons na go na salom ite mai go na la lo bu the ne nge I have loved that in overflows of that thing. My saka with the ligli go correct yet long you correct yet yellow the especially the youth coming up youth. Thailand no I thought with the future guy thought with Taugan the Thai. And you tan bao we can go no body losing I will can go. No pai pa stepping studies we can go. Long ding mai kani no to caliber the source ngam me tau gan the ite kram lo tho ram me go jaun kan ko pai na talented me youth na gai the long som pren loire Manipur ko loire world stage ko India to stage ko ku kan kram mo with line ko bang puni tare kunan ram mo ge ne science no mai pai na line bye bye ko ni nai Persevere so, continue so, don't give up halfway. Think of one minute halfway, give up some way. Endure till the end, and you'll be rewarded. Kangan pao, kampengan pao, katuan koran pao, kango. Kang me don saro to viso the reward nai, zawai me pange. Say he donam zawai me pangba mini. Sacrificing spirit na ti krina wong tong me pui pu simura pu sai simura je me oza nang wa father sister wa ne wa zo lo me pa krina sai he ni ko bam tong the ta ka me generation pui pu wa te ning tau ko ai tho pu ta kara ge te ring bam de hai bam ge ko mai le ka tong living spirit de ko ma me ko ma nai ba me Ngai te sa sang te me kan talan pat ne me doi kai tu ne subang pun na ani tong klan kam suan te tai tho ni ning tau ko jieng ko thiam khori na dai ke na pa ko bai me klan de ne jian de kne ni gai na ko ma thau kan deu kne ni celebrate so kan deu hen na gai na so kan deu kakate ka tiu re re on da ya
ได้ท่องสามโคเจียนน่ะหลงสามโคถูกต้องเท่อันนี้นี่กงโตอันนี้นี่กงเท่กายสามดีพอดีไปนะเจียนไม่ต้องคันนี้กายไม่ต้อง positive spirit ได้ celebration แบบนี้ long term กับกายเขาตัวที่ท่อ from time to time every 3 years or 5 years ก็มี gathering เห็นนายไม่ต้องกายผมให้ progress นี่ assess that from time to time มันโอ้ยตัวมาใช้ไว้ตรง biodata ในความรู้มีนายที่กายตรงนี้ตัวบ้านตัวสุดตัวพอ achievements ตัวกันหนึ่งก็ตรง record เด็กมาฮีโร่มีนี่กายผมให้foto ni close na kakato awareness henga so sumigai pongen ninge samdo ka bang bye bye na lungam ti mi ton ning tau tan tan ngam me zan se mu tong le ka khon ko long sam ba me tau na se ka sengai ba kan de ka zan de sa ka ka don na tong de kum jan khre na phom ma kha thu nai bi tai wala ni ka sa kan de kum de deliberations hola na kham ko to be tong long term results ko achievement phang kha to be so ko taw to itne nei na khamai ai the taw ai sa ga lo ke kla la de ko ma sa mi de ko ma krai te te lo lo to sa ta ka mi ko repeat so da mo khe koi ko the dai nai so de khang lo le de ban ho bom tong the thai the Hello. Pai na thang ko ding the pari gai mai doi ni dai tana me goi na khang ning ting lat ku de lo ka tiu pe lat sa lo so yam no zut tana kai khong mai tong leaders non azu re ni na mo lo na ka mai sa kai mai tong goi ta document so khang to mai ta don na ma ning na ma chon dong thong the tana dum gai the so bon si mai goi re ni alaw nan goi re ni right tip ti na right tip ti lo no lat gai lo gai mai goi ha liu ti na phang ngam ngoi tong kai pa ti the ti na la lo the ti me apu no ko ni ka di lo thong the ko ma ka ko ni bu lai mai pan ti dong sing mai tong so yam the nai mai su kon di tho ti na mai goi be tri na no ko ni ko ma ka di be tong the tao hai ma thiêu khang so yam lo me gan tai neu tuang sapong sumai Reverend Father Francis Ting nong ko mai rena la lo mai su kan diu tho ko mai hai ko ma ka thau pai na nai pe jang kre na ko mai thu ka gan hai ka gi nai pe jang kre ti lo rai ka ni the ko ma me go na rena tao hai so yam tong tan don te nai pe ni the bam hai la soi na ka tiam si si lo tho to me ni ko ma ti thai lo tong theนี่ก็น้ำตะขัดกระบำโคกังรินน้ำตะขันน้ำบำเราทั่วใส่ดวงกระมงโคก็ได้ชนะดร.สตีเฟนรีนี่ก็นักขังซ้ำสื่อเราก็มีแต่นิ่งตกบังท้อที่การนักโปเลนโจเซฟริเตียนใส่นอร์บาริเตียนสากตำเราก็ไม่กติวเราก็มีแต่ดร.สตีเฟนรีสเราก็มีแต่ยิ่งเต่าโลคังกิมโลคังกติวโลบตอนเทแต่ขนาดกลมโลคงสวยเห็นในเมื่อสวยครอสล้นกปูคันนี้ขนาดเป่าคันนี้บุแมงทำไม่จันทองเองอัมปรีดีไม่ริงไม่ระวังนั่นแต่ได้นะทั้งกูเทใส่ไม่ตวงมุงไก่ไม่กำส่วนไก่ควงตวงไม่ไก่นะตาดูทุเรียนาครอยกาวงกริวแล้วนะพระข้าเจ้าป่าเขานะพระข้าในลาดาวสัมไม่ให้ไปนะจังไงเทในลาเทมีตัวมงให้สากันก็มาวันนั้นมีติงก็มาจูคนนี้ก็ทุบนะนายเดบังคังไว้เลยชวังเขาผมนะใส่มีตัวมงให้ตะไกเลยนะลอยไกเดบกันคนนี้เหนียวจิงบัง social gathering นี่ไหนมีแต่ลูลาดรอยลำลูไรไม่ไกน่าแต่ตีนลานะกระติ้วนะเราลีดเดอร์ไว้เลยสาวเราก็มีตัวมาไม่มงให้ตีนช่วยขังเซ็กชันนะบ้าเล่าไม่ลุนทำไมตีปัลลมมาขังว่าไม่นางเรสวยยามเราคนเดียวตายแก่รวยแก่นี่ไม่ขบวยนะคนนี้
นาเรบัมดองแล้วนะตายไม่รวยไม่ตู้ไม่จังไม่เขากวยนะเฟยนังตะนิงเตานะว่าไม่นังบ้านเขารำกวยนะเห็นถุยไม่ที่สุดเราเดียวกันนังต้องสยามในไปต้องเทนอยู่เพราะว่าไม่ยิสุคริสต์ปานเขาไรว่าไม่เรนุนี่ตะบัมดองเราเดียวน้ำปรีดีไม่เราวันเรนุนี่ตะสยามเราเดียวกระปูขันเอกนานเป่าขันนี้บุแมงขันไม่จันเขาสวยยำดวนแต่นี่ก็มาเต้าให้กายนะเนี่ยตรงสกุลสมัยอมูรินะนี่ก็ไอ้กันเทก็ไม่กระเท่าไก่ไปเจอใครนะก็มากันให้ก็มาที่เราใจไม่ถึงเทเนี่ยรวยไปกันคนนี้ไม่บำนับไปนี่เด้สวยยำเราได้ไปนี่ก็ไม่ตันนี้ตัวเรามาก็มาเต้าให้นายเราได้ไปนี่เทผู้พวงตัวไอเทมส์กายไม่ได้สเตสให้นอนเดียวข้างที่เราบนเทลงซุ่มคำสนติดตาผู้พวงตัวไอเทมส์ใส่นายไปนี่เทเต้าให้ไม่ตั้งกันในไทยนายเราได้ขังสำดาเราได้ขังคำสนกิตาสบวนพวงจง represent เราในไม่เป่า blessing คำสนก็ไม่ตัวนี้สำดาเราได้ปุถโธตัวเราหุ้นแสนในไทยตรงเทก็มาก็ล่าเราด็อกเตอร์ตวงปริกันไตกายน่ะลาเราน่ะลาแสงน่ะลาเราไม่เข้าไตprice distribution ให้เหนียวติงซินให้ที่เป็นนี้quiz competition เขาก็participants เราไม่กันปงของไต envelope ให้ก็มาต่อให้กับบันสำดาลบันเทนเนี่ยติงซินกันกายนะครับไม่ว่านะกังเราต้องกันเดียวข้างกับไม่ต่อที่ปฏิมาณไทยติงซินให้ที่ปัดไม่ตรงตันแต่ในเป็นนี้ก็มาparticipants ไว้ในวงสวยนะวงปุถุโธตัวนะคนดันเลยนะที่ถ่ายไม่ต้องไทยBenedict San Putin bom di ang do Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kinh ngay ban tại mấy tay hồ sinh hồ khâu phụ quay khangไอ้ปู่ไว้นี่ก็กูก็เลยก็ตันนะบำนี่ไงลูกคนกายไม่และลูกสมกายนะบางพวกเขาผมตันไงปะนี้ไกลลวงกายปะนี้ทำไมลูกให้ไปนะไม่ไว้นะขังส่วนสุยนะส่วนไกลเราก็เทเตาให้นายบำนัดเทไม่มาเจียวขังสบวนนั้นไว้ตัวไอตัมส์นะตัวที่เราเวทีกิสบวนนั้น representative นะเป่า blessing คำส่วนก็ไม่ได้นะกังนะ stage ให้เราปะนี้เทblessing คำส่วนให้Apu pauzai gai John report mai take ma apau Dindi Pau Gregory Kamson blessing Kamson kuma mai hai gai pui nam thega mai the ta hai kuma mai rena youth Kamson kita sebon from tong represent na mai rena stage hai la lo bani thaiมีตังกันนี้ไทย exhortation speech ไทยอภูสมัยโอ้ Canon คำส่วน KMC proprietor ก็ไม่ได้นะเราต้องทำนี้ที่ไทยไปตรงนี้Check, hello, check, hello, hello, 1, 2, 3, check, hello. Hello, check. Mita. Good afternoon, Sana. Happy Dongte. At the Taibang Muni Naibong Hong Taibang Muni Naibong Hong Ajanto kaling ato gajayong justice kamson to nakawe ni tiki atong pet name sa ni nickname sa ni stage name sa ni blessing kamson to nakum kaute I ataw aspiring artists aspiring singers na karamon tongi chaitong leander ananay roy sonjam no melu kagen last year me ko release ko ni ti thai lo to na ni na gai tang to love song kang se kum jeng re ta prepared to again again san te ki love song solo me fam to sana folk kani pop music fusion so ne me lu ba na tu sang ta kelong ta miss na kelong ta tari na peng je kom lo la ki kelong ta hong ni da pitun chon ta ne gang to ko solo me lo te ta hey lu genre na Castle on the Hill kawe echiran English lu solo ni ti de When I was 6 years old, broke my leg. I was running from my brother and his friends, and tasting sweet perfume of mountain grass. I wrote down I was younger then. Take me back to when I found my broken friends and lost him through the years. I've not seen the roaring fields so long. Oh, how I've grown, can't wait to go. I'm on my way. I've been there 90 down those country lanes, singing to tiny dances, and I miss the way you make me feel. It's real and we watch the sunset over the castle under you. Years old and smoking handful of cigarettes, running from the law to the backfields and
getting drunk with my friends. Had my first keys on Friday night. I don't reckon I'd even cry, but I was younger then. Take me back to when we found weekend jobs. We got paid, we buy cheap spirits and drink them straight. You my friends, it's no throwing up, so don't know how I've grown. Can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to tiny dances when I miss the way you make me feel. It's real and we watch the sunset over the castle under you. Watch the sunset over the castle under you. One friend left to sell clothes. One works down by the coast. One met 2 kids to live alone. One's brother overdosed. One's already on his second wife. And one's just there getting by. But his people wasting and I can't wait to go home 'cause I'm on my way. I still remember these old country lanes when we did not know the answer, and I missed the way you made me feel. It's real and we watch the sunset over the castle under you. Watch the sunset over the castle under you. Watch the sunset over the castle under you. Again, that's good. Hello, thân cụ thế, blessing cảm xuân. Căn phụ xin mờiพวกเราเข้าท่านกูฮักเพียงแต่ลูกกันกายไม่ไปลวงตันนี่นะไปลวงกังตันนี่นะแข่งงามมังเอตันนะนี่กูมาละแข่งของลูกแข่งก็จะกระสาวไว้กูมาก็ไม่ได้นะใช่ไปลวงวางเราตันนะกระปูกระเป๋าข้างลูกกายไม่พุ่งวางเรานั่งรีนี่นั่งตัวเอสปาสบ้างไม่ตัวอาร์ติสต์ข้างกายก็ไม่ตัวคนกายไม่ได้เลยนะนั่งเสียงกำสนะลงข้างสยามน้องตรงเทใกล้คนแบบตรงนี้กันนี่ใกล้ความมีตรงเสียงพงนัตโตใกล้ความมีตัวในไทยนัตโตตัวแม่กติเราไปตรงเทต่อให้สเตจในสัปดาห์เราไว้ไทยปริกายไม่นิวข้างในบรรดาเท exhortation speech from Pope Canon Kamswan key MC provider ไม่คนนับปริกายไม่ได้ไม่ไว้นักกิ้งสำหรับนี้สเตจในเสียงของนักปัวไม่ปริต่างในไทยใกล้ปรินั้น part 2 ตรงWomen's Society นู่นนี่นะไอ้ตรงนั้นได้ปะนี่ใส่กลุ่ม2026ตองจางรูตั้งไม่ติ้งกลุ่มกระทันคันนี้ใกล้กำส่วนกีตาร์ตรงไรไม่กริ้วเราไม่ต้องใจที่เราไม่ต้องโปรแกรมที่กองตั้งเรานะป้าไม่ริงเป่ารากวยรากวางวงวยกวางบอกไม่ได้ไรตับไม่เข้า Praise the Lord งั้นมันทนกูแล้วก็ไม่ต้องตีมีใครใส่ Organize เรานะป้าไม่รำไก่หลวงเขาไม่ต้อง Organizing Committee นู่นไก่พวงตอง Chairman Secretary นี่ผู้นู่นรำไก่หลวงเขาป้าไม่สุกันได้ไว้เลยนะไม่ให้กันไปนะสุดนะสักแล้วนะไรไม่สุนัขใส่ไอ้ก็ไม่ต้องใจก็รู้โลไม่ให้แต่หลังเราก็ไม่ลีดเดอร์นู่นก็คงไม่เซอร์แมนนู่นคนนี้ก็จะตีก็กายคงไม่ตายก็ไม่ต้องใจกินเราไม่ต้องเชื่อมรอยตาเราไม่ต้องสวยงามแต่ไอ้นั่นเราต้องไม่สุดที่เท่าสมัยนี้องค์นายจึงคอมมิตี้ที่นี่ทนกูลงนี่ไม่ต้องละสารนี้ว่าโมเดเลเตอร์นี่กันที่เรามาข้างใต้คัมเปียร์นะโมเดเลเตอร์สมัยนั้นตอนนี้ทนกูแท้ใ
ส่ใกล้ตรงพระไม่อะไรไม่ที่ไม่ท้อลัดไก่ไม่ชาลงมนุษย์ก็ไม่นี้ลัดไก่ไม่นี้ไปนั่งชาไก่กันแท้ผมจะไม่ตัวดุงนะบ้าไม่นั่งของท้อเดินราไม่ตรงแท้ดุงบ้าไม่นอนเลยนะดุยเวลานี้ที่ opportunity ขัดในไม่เขาท้อชีวิตละเสนิกงกรู้เราไม่ต้องเจ้าของไม่ต้องรักการสักการสานีจะไม่การเขาเมื่อวันนั้นเบียร์สโลหังเมื่อวันนั้นตะกันลอยนาเรียนแล้วไม่ต้องแท้ใกล้คำสอนใกล้ให้บ่ายเป็นทุกไทยมาเก็บเผาโหซาโคที่นี่สร้างตัวไหนตัวไม่จัดแท้มาดูอีกคนที่นี่ดูไทยตัวไม่จัดเด็ดทุเด็ดมาใส่ให้นี่ก็เป็นตัววงกรู้เราไม่เจ้าท่านอันนี้ข้าตาเขาเมื่อไม่นู้นนี่ใส่ที่เขากรู้เราไม่ให้ก็เอเราวงไก่ไม่ปานก็เลยก็เป็นตัว privilege ที่เราทิ้งกลุ่มนี้ก็ถามทิ้งมีนี่ยังรู้สามีดิเกตขนาดนี้system ให้ไปใน systematic สมัยตรงไงไม่ทิ้งมีอันนี้ลงในของที่เราในใจเราไม่เห็นการงานมันไม่ลงในเขาไหนล่าไม่เราของตัวทนกู้ไม่อันนี้ไม่มาทิ้งนะแต่ทนกู้ไว้ในล่าทิ้งกลุ่มกระถางตรง blessing ใส่กองครูเราไม่ตรงให้ไม่กล้วยนะกายคนกระตุยไม่กล้วยนะเห็นใส่คำสอนกายกีตาร์อะไรใส่ให้ stepping กายฮักไม่ละต้องมีทิ้งมีสุรเข้าตัวไม่ให้ได้ตับตับกระเรียนตรงนี้แท้ก็มาใส่ให้อันนี้เราก็มาสักเขาลาแต่นี่ผู้เป้านุ่นเรื่องใกล้ลุงเท่าไรเขากระสันเนี่ยกำส่วนเด็ดนะคู่ไม่เนี่ยนะส่วนเด็กของเนี่ยแต่นิ่งเราส่วนน้องไม่นิสานเท่านั้นก็เมื่อเขาเตาอันนี้ต้องกินเขาอันนี้เราสักได้ไหมคนนี้กำส่วนแต่นะชาวบ้านไม่ยันให้ตัดเลี้ยงไม่กำส่วนใครเขาเลี้ยงตัวนี่สับปันไม่ได้ลงมากำส่วนคนนี้ยังควรนั่งแต่นะเลี้ยงตัวสับปันได้นะรำคนนี้ผู้ว่าเป่าตุนจะลงสมเหตุนะกินรำไม่รู้ตัวสาบำแท้ไอ้ก็มาเรียนตัวสาบำเนี่ยกูมั่วนะใส่นี้เต่าตัวไม่กินเขาอันนี้ให้กระกันไทยไรนะได้เท่าแสงเท่าไม่ลูกผู้เป่านู้นทิ้งดาวเต่าได้แต่กลุ่มนักวงไปกันเขาเลยนี่ให้ฮีเล่าไม่ต้องไล่เด็กไล่ชูมักไปยางเขาเลยฮีเล่าไม่มักไปยางเขาเลยปรีน่ารักไอ้ไม่ยางเขาเลยนี่ให้ปรีแต่แก็บในเราบำเพ็ญท่อมาเจ้าพันธุ์ได้ประกันมาดูไทยไม่หลังเจ้าปุ๊สนี่กายนู้นให้ตับไม่ขาดคำส่วนกายเขาแต่เล่นแต่สุ่มไม่ได้เด้เท่านาไหนก็เนี่ยนะรับขัดนำคนนี้ได้ขังคนนี้ได้ที่นั่นทุกก็เรารวมไม่ไปตรงทุกอันนี้ก็ excellence สุ่มแต่เล่นไม่กับพวงเลยนะก็มาใส่ให้ไอ้ไม่ก็มาสาไก่นะไม่ก็ไอ้นั่นคนนี้ละนี่ทีนี้สากันนี่กี่ตัวรำลงสมเขาเลยนะอาเป่าบนบีปุรินาลุงกังไหมอาเป่าคนนี้ไอ้ example สวยนะอาเป่าเฮ้เขาเดินแล้วก็ไม่รู้ไปก็ไม่ผู้รู้นะสุนัขกังลงเราไว้ที่กี่ตัวอันนี้เรื่องนะอันนี้ปูนุ่นเขาเรียกอาเป่าตรงด่วนอันนี้เรื่องนี้ไทยดันในงานนะไม่ตันนะบัมจะไม่ท้อก็ไม่ให้ลงไม้นำได้ผู้กังเงี้ยที่กี่ก็ไม่เฮโร่กังสู้เราเด่นนะลงไม้ต้องไม่กังมาไต่รำปูตัวกังสู้เลยก็น่าอาเป่าวันสรุปอลูขัดปอเราไม่ที่ให้เมื่อก่อนเลยนะลงไม้คนอย่างเราเวทเฟดีฟิลก็เสียไหมอาเป่าหรืออินสตรัคเตอร์เลยนะดีมดิ้งไหมตัวสุดท้ายจะไล่ไหมมาสเตอร์ปูนุ่นปังกระปนไรไหมลาตวงตัวไม่ขนาดนั้นลาตวงเป่า every event ก็ลาตวงเป่าก็จะไม่ถึงผมไม่ต้องแต่ก็มาตีลงเราไม่ไกลควงให้ใกล้กับควงให้ผมจะนะไม่เขาตะเรนนะลงใกล้ตะนันเตาให้ปูนุ่นกับเป่ากันสรุปง่ายแบบนี้นะอันนี้ที่ให้เราหวังร้อยอันนี้กินเขาก็มาสนุกเหมือนสุกัยเท่ก็ไม่เกี่ยเราหวังต้อง blessing ให้ใกล้กับควงคนนี้ตีลงนะบ้างไหมลงไม้นำได้ไม่เตาใกล้กำส่วนใกล้ให้ใกล้หลักไผ่ปูแต่กำส่วนหลังนะกล้าละรูปงูแต่ว่าไม่ต้องเอาปอกบวนดีปรากฏไปเป็นหลังได้นะลงไม้ในกำส่วนกระลิงไหมใกล้นั้นเลยกำปีละไม่เห็นขณะใกล้กำส่วนสังไผ่ปูไม่ลงเขาไทยเอาปูกันเป่ากันสรุปมือเขาใส่เอาปูตัวบ่ไม่ลุบลาเขาเดินก็ทุ่มไม่ได้ก็กายสนะกันได้เลี้ยงไม่ตูตังไม่ตังมาทั้งตูดัดก็ไม่ตูดัดว่าลุบลาเด็กมาตูไก่นะเราของเด็กที่ลุงเราบ่ไหมเด็กก็ไม่ไหวให้ป้าไปกันเขากายก็คงให้เราของเลยทุกอันนี้ที่ให้จูเซนสมัยเอ็กซ์ตร้าที่เราไม่ทุเดที่กี่ไม่เขาให้ไม่ตายไก่ไม่เขาไม่กุมอ่ะลาตรงมันใส่ population ตัวใกล้
เพราะวันบีบุกปั้นไม่ number แต่อลูนุนมีแต่ก็ไม่ตะปาเราต้องมาไหนน่ะอลูนุนมีแต่ไม่ตะปาแต่ฝ่ายบูเท่น่ะเพราะวันบีบุกคนน่ะลุงไก่ไม่จิกจูลงไว้เขาก็คุณนะ family number แต่มีแต่ก็ไม่ไหวที่เรามารับมีแต่ก็ไม่ไหวแต่ปาแต่ฝ่ายเฮียนน่ะฝ่ายขันน่ะก็ทุ่มจงไก่น่ะเราก็มาตีลุงเราบ่แม่ไม่เห็นนู่นใส่ตรงรำโคเรน่ะนี่ลุงเท่ามีตรงตัวนี้ก็มาหรือว่านั่นก็สาเราได้เป็นตรงแท้ไอ้ก็มานี่ตรงไม่ก็ให้ใกล้ตรงไอ้ก็ไม่ตรงเราหวังเลยเอ็กซ์ตร้าไม่ก็ถุยนั่นก็กระไก่ใจเขาก็ตรงเนเจอร์ก็เขาลาโต้ไม่แต่เล่นให้ก็มันนายกันไงนายมันก็ใกล้ตรงวิทเนสอะไรใส่สาเรานี่ไม่ต้องใกล้ตรงแอดวานเทสเรียนตัวสมัยตัว100ก็ขั้นนั่งเดินนี่มัน1000ก็ไอ้สมัยใกล้นั่นก็ต่อให้กันนายก็ทุ่มนั่นเดินนี่ก็ไม่ก็ไม่ก็ถุยนั่นก็แต่เล่นขัดทุนนายงั้มเดินไม่แต่เล่นแต่อัพโฮลสุขังใกล้นั่นให้ที่น่ะตัววิชานี่บอกแข่งไทยมั้งไหมมิดเดิลเวย์ก็วิดโรสุตันไหมก็เรื่องนั้นก็ตรงแต่เล่นกับเขานายว่าไม่ได้ identify สุดท้ายมั้งไม่ตรงกับสาตัวไหนลงไม้คนลุงบ้าไม่นั่นนี่เอสโฮไม่ฮะนู่ไม่เห็นโปรโมทสุขังกับเกย์ไหนตัดกุดไปกันเขาเรียกตรงก็เลยนะอันนี้ที่น่าได้ไหมอารามกุศลแต่ทนี้ก็ดีไทยไหมเขาใต้กองตรงเซนเมนไทยไหมที่น่ะแป้งเขาปั่นไหมพายกระบาลไทยไหมมันนู้นที่ไทยอันนี้ลุงส่วนไหมสนาปุนานุนเลยโอดีเนตสุดท้ายมันตรงนี้ก็มาผู้ใต้มนุษย์แต่กันเนี่ยแต่เตะก็สุดท้ายเนี่ยแต่เป็นคนที่น่ะไม่เนี่ยตรงใจของไอ้ตัวไอ้เดลานเมื่อกี้ทุกท่านไทยมักสนิทก็มาหน่วงรำเขาตัวรำบัมภาษาตัวตะกังต้องไม่ท้องตรง reading เขาไม่ไหนนะไม่อนุโปรโมทสุขังใส่ตรงใกล้ตรง get together เขาลงสมเลยถ้าไปใกล้คำสอนจิกจูนุนละอันนี้ตัวด็อกเตอร์สเตฟานเนี่ยตัวก็ไม่ได้ทราบว่าไม่ไหวแต่เขาแต่ไม่เขาตัวนายรักที่เจ้าทราบว่าไม่ไหว complete สุดเลยไม่กูนึกว่า matter แค่ personal สุดนี่ใกล้ปังเขาไม่ได้ไม่ไหนใช่ไอเทียมมาไอ้แต่เขาตัววิ opportunity ลาเขาตัวไม่ approach สุดท้ายมั้งตัวเจ้าลงเมื่อกี้นี่ตัวไม่เบียดตัวหันตาตัวไอ้ก็ไม่ตรงอันนี้ตรงไม่ตรงเนสร์ไฮใส่ตรงเต็มคนเลยนู่นเขาเราหวังเราเนี่ยที่ผมกระทัน mindset กระทัน strength กระทันเราต้องมีทีมสุขโขนะเรียนเหล่านี้อันนี้ตรง witness มาใช่ไหม perfect สูงไม่ไหนตรง witness แต่ไทยครั้งก็เลยนะอาริงัมมีตรง capacity แต่เลยไม่ก็ในไทยแต่อะไรตรงไหนไทยถ้าครั้งเตล่นตีโลไม่เตล่นเนี่ยอาชาร์สุงัมปนเนี่ยนะไม่ต้องล้วนเขาไทยความส่วนไกลแต่ลุงเท่าคำครั้งเนี่ยลีดาร์นนเลยไกลไม่ทราบก็ไม่แต่เนี่ยลาสุยเนี่ยลาโคตนะมาสาวนิ่มตรงเท้มาสาบาไม่ได้ไอ้ก็สันนิษฐานกี่ตัวตรงสันนิษฐานได้เท้ก็มาใส่ใกล้คุณเขาว่องเหมือนกันเขาไอ้ใกล้โลกตัวนี้สาบานทองเขาปูในแต่ไอ้บ้าแบบเนี่ยตัวไอ้รู้ตัวมันแค่ใกล้เขาปูในที่ไอ้กุ้งกระรู้นะใกล้สนาไว้เขากุ้งจะสารบ้างตรงนี้เมื่อลงมาตัวนี้ใกล้เขาเอ็กซ์ตร้าไงเหมือนนี่เป้าสนากันได้กันทุ่มหลงกรู้เลยนะใกล้คนกันเราตั้มปีปันตีลงสิงตันสามไม่หดใกล้กำส่วนไก่น่าเด็ดเลยสาบเขาสาตัวนพนี่นี่แบบนี้นายพนี่กำส่วนไก่น่าเด็ดนายทุกสันนี่อะไรนายนำลงไม้คนนี้นายปู่มุงซอยปู่ไก่นี่แต่สนากันนายกันนายเนี่ยก็มากันสู้กันได้สู้นะดูว่าด้านไหนปั้นในไก่ตั้งมาเลยนะปูในเด็กหัวโดมกะลีนะคอมเพลมไพร์สุดในตรงแต่นี่ให้กูไม่ไก่เลี้ยงไม่ได้เป็นลาตงก็ไม่มีคุณภาพไก่ผมนายนะไม่อันนี้หวังนะไม่เจเนอเรชั่นไม่เห็นอัพโหลสุดในตระการไหนนั่งลายริกไทยแต่ซักนั่งเชียนสินแต่ซัดดำเสน่ห์ตัวรู้หนูมั่วไหมภาษาปุณาตันเซียนมาเกิดต่อไบเบิลหรือชาบะไม่ต่อทุกอย่างไม่ต่อตอนนี้ไม่ตรง example ก็เราหวังตันเซียนไม่ต่อเซียนในสารไม่ example ก็ต้องนั่งลงสมัยนั้นนะภาษาปุณาตันเนี่ยนี่ใกล้หนึ่งหรือเช็คเองเนี่ยนะภาษาตันเซียนมันนะคุณนะใกล้ตันเซียนเนี่ยนะไม่ตรงเจเลนใส่ใกล้เราหวังเขาให้ในสิ่งนั้นไม่ใช่หนูผู้เป่าเลยลงไม่กุมอันนี้ลงง่ำขังกระมเขาภาษาเรานี่ไม่กุมนายนี้ส่วนดำเสน่ห์ไอรานะใช่ทุกนักไก่นู่นนี่กุมสานะ personality นั้น
อันนี้ตุ๊กไอ้ให้ลองขัดท่อมวยไอ้บราเดอร์เราเซปุเลยดักตั้งเลยนุกุมมานุกุมน่ะ science ล่ะน่ะ graduate master สุมากันนะ I'm myself master gitu raja lo na am thai ma bam se bi tong me ra la tu ding sang ding no business set ti lo we tu ma rong me pang ram thai ma se ne tin kum sui dau rong me platform ko an su an dai ko de leader su ni de na su thai ma ko ni la du ni ta leader ti su lo tu lo su gang ba me hai la la sa kom na akai pui me ra mo to ke yang ni doi la ni sa thai ta ma na a to tu me pa in thai lo toรำไทยบ้างใช่ไหมพี่ลำนี่ไก่เหล่าแต่นี่ไก่นานแต่ไอ้ที่ที่ว่าเป่าเราไม่ลงแล้วมันนี่สัตว์วันไทยใหม่ดิ่งจ้าบีได้ไม่ได้แต่เราแต่เราบ้างไม่หนักยังไม่กุ้มสูงงั้นไม่ให้ตรงเครดิตนี่นะไก่น่ากุยช่วงพอช่วงก็ช่วงแต่หนึ่งเก้าแต่เนี่ยตัวเขาซ่าเขาดิ้งจ้าเฮ้ยหายสั่งสกันได้ไหมไก่น่าก็ไม่นี่ให้ต่อปูในเดือนซ้ำลงมาไอ้ก็ไม่ตั้งสุดๆสัตว์สิหากไอ้ไทยมึงไอ้กี่พุทธมันจะไทยแหละตารับตัวไอ้นี่นะแล้วน่าไก่ปุยถ้าเขาบ้าโมแล้วถ้าเสียงสุดเราดิ้งช้างกันมาตันตรงไหนเป็นชาปุยเฮ้ยที่ตั้งไว้ที่กี่ตัวแล้วมันก็มาไงไปตรงนั้นสานามันก็ปูก็เป่าตัวสุขของสุดท้ายมันก็เก่งก็ไม่ให้เพลย์สุ่มก็ดีบอทสุ่มไม่ต้องไก่สนาในเขาใส่ผมรู้ว่าดีไวสุ่มไม่ละกายปุยกังรับเขาก็ไม่ตลกตาโปรเจกต์เขาคลาส10ซ้ำครั้งดูตาตรงเท่ปูเรตั้งค่ายกันมาก่อนได้ก็ไม่นี้AEเขาต้องมาก่อนไปไอ้นี่ businessman คันนี้ขนาดด็อกเตอร์เต่าซ้ำมาไม่นี่แต่ก็ไม่ปูตาไปได้ไทยไล่สวยกันนะแล้วกายปุยนี้อันไหนนี้งูลายขนาดลาเลยบ้างเขาอันไหนลุงเท่ามาครั้งสนิทชุ่มมันนักกายนั่นนู่นตัวเสียแล้วก็ไม่ละขโมยบักไผ่ซ้ำเลยนะใช่บ้างน้องก็บิสเนสก็มาตานเตียนนะสมบัติเขานักกายน้าตัวนักตัวผมจะไม่ช้ามั่งเราเขาก็ตรงช้าไม่ก็กระเป๋านึงครั้งลุ่มเราไหมก็ตรงไอ้ก็ไม่ตรงเขาสุเราไม่ในตรงเครดิตเขาโอเคมุยบ้าเลยเนี่ยแต่กกจอว่าตันไทยนะกุมตันที่ไทยเราว่าไม่เห็นแต่ในตรงเครดิตนี่ทำไมไอ้นี่สาวนี่กุมตาเขาไอ้ก็ผุยแล้วช่วงนี้ก็ไม่ปุยที่นี่กังมาไหมไอ้ที่นี่กังถ้าไม่เหี้ยเป่าไก่กวนไม่ไก่แต่ก็ไม่ได้ต่อซ้ำไม่กุมนะวงถ้ามีแฟมิลี่คนไหนก็มีเนเชอร์แต่ก็ไม่รู้เราเอาพูดส่วนตัวเขาด้านน่ะก็บอกไก่ติดลงเราบ้างไหมก็ไม่รู้สักมุกอย่างไงสักไก่ไปกันเขาเราวงด้วยอันนี้ที่ให้เอ็กซ์ตร้าไก่เขาก็มาเราไม่กุมนะไปนะแข่งไทยไม่ต้องกระทัดไทยไม่ต้องมาบำเพ็ญทุกอันนี้ก็ไม่ต้องตีเรานะลงมาไหมลงมาคนนี้ก็มันลงมาไหมมันลงสมลงมานำให้เต่าให้นำขั้นนั้นคนนั้นลงมาไม่ให้บำเพ็ญทุกภาษาโดนปุยไหนโดนตัวไทยมันไม่ได้ไหนเหมือนแต่นี่ผมถนัดไม่ลงของทุกมาซาสว่างเต้าเผาลงว่าไม่เป้าเก่งกับมันเลยลงสมใหม่แต่มันอารัมใหม่แต่ไม่ต้องกดดารับแต่ละนี่ไม่ลงเป้าหักไปตัวเราคัดเราดังเลยอารัมลงสมไปตัวไม่ต้องตายนั่นเดียวนี้รับลงไม้ไม่ลงไม้เป็นเขานายก็มีหนึ่งมาไว้นะตรงหนึ่งแกงแซงตรงเฮก็มาเราผมด้วยนะทางตอนนี้ก็มาไงนะว่าไม่ใช่ไหมตอนนี้มาสาเต่าล้มไปตรงแท้ไปนั่นทนกูแท้บูนะใส่ไม่ตรงติงเนี่ยเขาเฮ้ไอ้ทุกไก่เนี่ยมาเต่าสวมก็ไม่ต้องสวมลงเมื่อกี้นี่เต่าสวมนี่สวมจะไก่สุดตรงไหมผมน่าใส่ท่ออันนี้ผมกระเรียนนั่นไม่ท่ออันนี้ว่าเฮปรีราไม่ใช่ลาริป้าไม่ใช่เฮท่านสับคำสอนกันอะไรป่านนี้ป่าเลี้ยวไม่ได้ไอ้กะคนป่ามันนุ่นนั่นดีเลยสิก็มันเดินอ่ะไอ้เบนก้อยฮะนู่นผู้เป่านู่นตองนั่งตองนั่งตองก็ก้อยนั่งตองเพราะแม่ใกล้ตรงนี้นะสักเลยนะนี่อันนี้ผู้เป่านู่นตองไก่ไม่ตัวเต่าหีเราเนี่ยเด้ไม่หีไก่เนี่ยเด้ไม่สุราไม่เฮไม่ทุกงานทำมาถึงโซ่บุกเลยหีเรามันต้องก้าวตัวมันดิกี้ดูได้กางตัวมันดิกี้ไม่สุราไม่จางคนเลยใช่ไก่นู่นต้องปรีเหต่อนั่นเองก็ทัดดับคนเรียนราบันตองอันนี้ผู้เป่านู่นนี่แหละเรื่องไทยมาเสร็จแล้วขาดทุกสวมเราเลยสุราด้วยตัวไอ้นู่นกี่สวมเราไม่ได้นี่ก็ตัดกันนะไปนักไอ้แท้ในไลน์มาสุราไม่โปรแกรมมันไม่ดีกว่าแต่ก็เลยนั่นทนกูนะใจ
ส่วงซุยนะได้ปั้นในไก่เลี้ยงรองทุยลงบ้าใหม่อาลูนั้นด้วยนะกไก่หลวงเข้ากับปุ๋ยกับปูกันสาทุกกินทุกมีเรามีนี่ก็จะลงของไงนี่มันนั่นเรื่องเนี่ยเรื่องส่วนของเซนติเมนต์ส่วนกับปูกับปอกแต่นี่ต่อมาส่วนนะบ้าใหม่ใส่วงนะปาร์ติสเปนสุกไม่ก้อยอันนี้ไม่ก้อยนะอันนี้ปูเป้านั้นต้องสวยงามคำส่วนไก่แต่ตีลุงของเราไม่อันนี้ปูเป้านั้นตัดนูปรีร้านะใส่อันนี้ส่วนเราไม่ต้องอันนี้ปูเป้านั้นต้องสวยงามราต้องสวยงามราเต่านะอันนี้ต้องสดก็มิ่งไว้ใจเขาตรีตัวไปเลยนะผู้ทั้งอันนี้เรื่องลาเต้าองค์ก็ไม่ปวดไว้แต่ลาเต้าไม่ต้องสเตปปิ้งติ้งมิก2026ตาริกรู้ว่าสู้ที่สู้เราของเราวงเนี่ยช่วยเราผู้เท่าเราปูเขาตัวไม่ปูเขาเราวงป้อมเขายังไว้เรานะไอ้เขาเรื่อยๆเราคนนี้แต่ตรงก็ได้ไปนะทวนกูเวลงไม้ทั้งรินาไกไม้เป่าไกนันกำสวน KMC proprietor ก็ไม่รินามากเว้นจะกระติ้วลงเมล่าซาสุยนะซาโลเตกำสวนไก่ควงไห้ในปัดในไก่เลี้ยงรวงตัดนาบำคนสินี้ลุงปัดลุงนายนะนิ่งติงไม่จับปัดนาลุงเซงลุงได้นะบำบวยซ้ำไม่กวยนรินาเฮาหนุไทยนะบำควงเตซาดาบะแม่ไอ้นี่ลงไม้ทั้งเรือไก่ใหม่บนบีเปาเตามวยเท่มากวยนรินาก็มาไทยเรานะบำจานสกายไม่ติดลมกันตอนนี้ทวนกูเท่ก็มาเตาให้นี่ตรงโปรแกรมให้ proceed สุไก่ดันหนูคางitems ก็ไอ้ไม่นายนะบำเท่มีคิวจูไก่ปุยนุน part 2ทั้งเรื่องนักว่างไม่ไก่ปุยนุนคางก็มากันไก่ไม่ติดเราได้ไม่ตรงเท่ดูคันนี้ใครเรียกไงไม่ต่อให้สิ้นตังกันในไทยสัมดาเราแล้วครั้งเป่าคมนุ้งปูเป่าสมัยเป่านุ้งคำสั่งกระตุ้มปรีแต่ไหนได้ปะนี้ไม่ต่างกันอันนี้ก็ตัดนาบ้ามเขาบาร์ตุ้งทำไมปุยไว้เลยนะแค่ปุยไว้เลยสิแล้วนี่ไหมอากาศลงซุ้มคำส่วนกายผู้เป่านุ่นไรลงเล่าไหมคันนี้เต่าใกล้กวางตวงกะปีกะกานุ่นไรใจเราไม่ลงเขาไล่ใจนะไทยฮันดัลละเคตัวไม่รู้แต่อันนี้สอนเรานี่เท่ร่วมช่วยมันดี
ไม่ไหวนะกระดงกรีนาเขาจริงเราไทยมุฟลาร์สิงห์ไม่ไหวตัวรีนามาปัจจัยนะในล่าสันเราดีโคตัวน่ะ request สุนับเทก็เป็นอะไรนะดงมินิเรียนราเทก็มาดิ้งเท้านะไม่ไหวนะอากายกำส่วนดองไงเขาให้กวางเรานะไม่ไหวไม่ก็ไหวรีนากระตวง traditional ตวงไฟไต่สิลนะมาปัจจัยสั่งดีโคอาศัยตวงthe first get together ลวงจุ่มกำส่วนกิกตาตวงทีมซองเทตัวน่ะใช่มีให้ไม่ไหวเนี่ยเราปัจจัยสั่งเราความจังหวะตัวเทไม่ไหวนะบันหุจุยนะหัวเราข้อหันอยู่แต่ปัจจัยดวงซุยนะปัจจัยเราไม่รำปาร์ตูใครตุยนึกไว้รู้ข้อเราก็สุยามได้นะที่เราไม่สุกันดิวสุบะไม่ตันบะไม่ในล้านนะบะไม่ก็กวยให้เราวางหิมของสุกันดิวสามีใจก็ลอยดันนะเปียกทารีนี่สาวดันนี่มีตรงเทกุมาอันนี้กวยเตาให้ตัวปรีกันให้นายนะบัมเตปรีกันใจเจียนไม่ปอหวมลงกำส่วนสักไงเปล่ากุมากับเขาเลยนะกุปรีลูกไก่ไม่ปรีแต่ไม่กวยนั่นหนูรู้สัมดันที่เขาไล่ตับตาไม่ก็ดีนำลูกก็บ้าไม่สังกตานะแต่ตลกไม่ผู้รักของตะกรุมทนกูเว้อาศัยลงซุ้มกำส่วนไก่ควงกระปางทุกบ้านมีหนุ่มไว้ตายกากันไทยมันนะ
อาใครให้กระบังคันโคอาใครสนายปูนายตะนากลุนไทยขังตะนักกันไปนะกุนนะอาศัยอาใครดงกระด้วยบ่ไม่ขอตันชูตันดำบ่ไม่organizing committee นึงไว้ได้ไล่ตับๆไม่ขอกังงานบางนั้นถูกอุ้มไปดาวนี้ไม่ระวังได้ไอ้ท่ออาจารย์ลุงนิงขอไอ้ชาโรไล่นี้ไม่ระวังท่อรำสังไงโปรหวยคำชวนไก่ไก่ควงให้ไอ้เนี่ยไทยรักไม่กลางคนน่ะอาปูนั่นเด้อาปูตะปัวไหมอาเป่าไอ้ไทยรักมาแค่อาเป่าตะปัวนั่นไหมอาเป่ายำปรีแค่ไอ้ที่ทำท่านในสุดไทยรักมาแค่ที่ไอ้ในไทยไม่ขาดท่อสังไงโปรคุณพ่อแม่คำชวนไก่ลงชุ่มไม่เย่แต่นะให้ไทยเป็นคนให้ไทยว่าไม่ตะกุ่มนะไทยตะถ่าตรงข้างคอให้มาต่างก็ไอ้ร่ามึงหนุ่มมึงนะราปะไม่ดำขนาดสังไงโปรคอเตาไก่ร้องพายไก่รักพายขนาดนั้นลุตสัตว์ตรงไหนให้เขาแบบไก่รักพายกันลุตสัตว์ผู้ไหนว่าไม่ให้community สัมตัดก็จำ religion ใครชุมนุมไว้เลยผู้เผาสัมตัดว่าไม่ต้อง77ไหนให้บ่ายไม่นุ่งไว้ในนาตาใครสนาปุนาตุรานาราตนะทำไมเรื่องลุ่มไม่กรานิงห้องตะก็ไม่นุ่งไว้เลยพายกันลุตุสัตว์บุดมนายไม่เกินร้องไห้เท่ากระจิลังคารินาสนาปูลังคารินาแค่นั้นร้านของคนน่ะอาใครอีร้องไม่ใช่ไม่มาคุรินาอาใครจำไปน่ะได้น่ะอาใครกักโคตั้งน้ำมั่งไหมอาใครรักกรุโคปรุบที่น้ำมั่งไม่ละวังไหมนายมันต้องมาแค่คงแค่ผู้ปกครองไว้ใช้อาใครยานไว้ต้องกุยกีโคอีเราดีกีกุยกีจะชี้หรือคนตู้ก็คนอาใครอีเรามันคำแต่มั่งกันให้ตระร้างคนเลยให้แต่พวกแค่จุ่มนะที่นี่ถึงอาใครหลักสุดจ้ะนิ่งได้จ้ะสันตัวอาใครก็สิ่งไหมอาใครก็อีเราไม่มาไม่ตัดให้คุ้มนะสังไงโปรโคอันส่วนใดนุ่งไว้เลยนะไทยตรงกลางไม่ปราเราไม่ปรีเท่าไรนะสังไงโปรนำดงนบังก็ไม่17 IT เกรียงคุยตั้งใจเต่าสังไงโปรบังความบ้างไหมสังไงโปรไม่เกินไม่บังลงเลยไหมLittle Flower School in Pan College ดังก็เต่าตัวบังมาแค่เต่าเขาไม่ได้ลีช่วงนี้คนน่ะให้ดังก็ได้ชาวบ้านคนไหนไปเตะเบงแต่นะลักษณะสมัยไอ้ไหนต้องไก่บ้ามีนุ่ยต้องไทยคนให้บังก็ได้เต่าสไลป์โปรเคยร้องไม่บังอะไรไม่ใช่เลยสไลป์โปรไม่เขาตัวบังน้องมีกลางคนไล่ก็กังกลางคนน่ะใครตัวฉันแต่ปวดทางแต่นะกังกายทุเรศอู้ดูนะผมแต่นี่ไม่ได้เต่าชาวบ้านไม่สไลป์โปรก็ไก่รับได้สไลป์โปรคนน่ะละมังตรงพอผมไก่ได้ทุนผมกังแต่นี่คนละมังตรงมันสไลป์โปรก็ผมรับได้สไลป์โปรไม่ได้นะกังกายก็ผมไม่ดูเหล่าที่ไม่ต่อกันรวยเลล่ารังเทศนะเขาบอกไม่ท่าใครไทยซ้ำบงที่ไทยกูเดอร์โคตรนะเต่า FCS Office เต่ากูดามนายบังกูตะกุนนะกูบัมดับจัดแท้กูบัมดับไม่กลางอวยให้เขาตัวให้ใครไม่กี่ไก่มาที่มีตัวเขาตัวบัมไม่ได้ใครราศีนะซ้ำจัดแท้กระชูคนเอาไทยมึงนะไม่ให้คุ้มไทยกุนไม่ได้เขาไอ้บอมได้ที่กินไงมันแค่กระติ้นกระซิบเดี๋ยวใหม่ต้องเขาเต่าบอมไม่เกี่ยวกับกูกังบอมไม่ใช่ให้กังนะบอมไม่กูตายน้ำดาวไม่ได้เท่าโซ่ตัวอาการที่คนคู่ไม่ได้เท่าโซ่เขาซ้ำไม่ตายแม้กันว่าผลับกุ้งตารับที่ไม่เท่าให้กังลูกขบุกูตายเต่าสไลป์โปรกูบอมไม่ลงทรงคำชวนเทแต่น้ำบอมไม่กูตายปูตะกระเจ้าเท่านั้นเขาโดอาการ
ไอ้พวกที่ด้วนนางทุสายที่เกให้ขางก็ต่อยอันนู้นไว้บัมตัวโตบุงคำละถึงเขาเห็นนะนี่ด้วนนางจับขนาดที่นี่กระเตาเรนที่นี่ทุกทานแค่ให้แต่ละเตาอาการมาสักคนป่าปัตตทานเหมือนกันชาปัตตทานเหมือนกันคุณบุงคำละชาไม่ใหญ่สงายโปรคนนำดงมีโคกระเจ้าไปเท่คุณละสงายโปรคนเตาเมมโรสโตนขัดเราว่าไหมเมมโรสโตนก็ตายกันไว้กันลูกขับจันก็ตายเตาอาเปาบุงคำละชาไม่กระเจ้าเท่คุณละให้จำกินตังนู้ไว้แท้ใส่ให้เขาอะอารมณ์เป็นหลุมสงของอากายปุนานุไว้อากายนาป่วยอมาอาคารนี้อนาลูอานากามินุไว้อะอนุเวกาลุตสัตบุใช่เขาไว้กูตังบ้างไหมตั้งงานบ้างนะอดีลุงน้องไม่จำอปุยเลยอปูรปอลไม่จำกำมันตะพันได้ใช่ไหมอารุงนิ่งโคในร่าไหมอาคารนี้นิ่งเล่าโคนิ่งกุ้งกูไม่ระบำเทใช่ไหมให้ไปนึกโคที่ชูที่ไทยตรงนี้มีระบำเทให้คุณน่ะอากายสงายเปล่าพวกไม่ให้ลุงสงคำชวนเทแต่ในชาไม่ให้อากายอะไรนั่นชาตรงไหมสงายเปล่าเกลงขอให้เต่าชาวบ้านไม่เกลงตัวลุงเท่าไม่ขางก็ให้กันเขาจะสิ่งทุรินากินไก่ไหมอากายมาไทยน่วงละบวชไหมไก่มีนึกว่าอย่าไก่มีนึกว่าอารามไม่ลุงสงไม่ไก่ไม่ขางก็เอ้ยเจ้าเขาไว้อารามสงายเปล่าเก็บนารามไม่ลุงสงไม่ไก่ไหนเขาจะกูเตี้ยวแต่ให้คุณเรากูวันนี้แค่นั้นคุณบ้าไม่อยากแค่ไอ้น่าเต่าชาวบ้านไม่กันใส่ไม่กันก็ให้คุณส่วนบ้านต้องขางก็ให้มึงไว้เต่าชาวบ้านไม่มาทั้งให้อาเป่าหรือปวนทำไมอาเป่าหรือปวนทำไมอาเป่าหรือปวนทำไมอาปูหรือปวนน่ะอันไว้ให้กังทำไมขางไว้19ไอหรือเปล่าขางก็1965-6เรียนกว่าไอเขาแต่ class 6-7ซ้ำไม่กันกว่าเขาแต่ number 1ก็ไทยได้ไหมอาปูลุงกุบต่อใครเปาเลนดร.สเตเฟนกับปูให้เขาไว้ทำไมลังสิ่งกูไก่ล้มยาติแท้ต่อคราลักฮารินาใครโนบอดีเช่นนั้นเลยซ้ำเหมือนผมนะทำไมลังสิ่งกูรินาดงโบสโกโตสันเดียปินงราคาตั้มขางกว่าขั้นนี้สิ่งนี้ไม่ได้กระดวงงงเปียกกระตันเลยซ้ำเหมือนเขาตัวไทยทั้งเดียคุณนักทำไมดงโบสโกจังตันจูนบำสิ่งนี้ทำไมไงสิ่งกูรินาใครทุกสิ่งตะเนียงเขาไว้ตายไม่ได้นะลายทรวยใช่ให้ตะเนียงตาให้ไม่ยิ่งทันแล้วก็สงสารเถอะสร้างไม่กล้าก็ตัวใครสิ่งยำลุยตัวนี้นะนิ่มลงลิ้นเอาไว้นะเต่าชาวบ้านไม่ลายทรวยใช่ไหมตะเนียงแต่พุงไก่นะทำไมย่วมขังก็อัสสลายโปร่งไม่ให้กลางก็ได้แค่รับลิมูปุงผู้ดอกตัวตังเถอะสกายโปรไม่ปุยนู้นเลยก็ไม่ได้กังตีหุบลาทั้งนั้นตัวชาวบ้านไม่อายตัวพ่อไม่อาปูรินะอาปูให้มากูบุงเขาเถอะมากูบุงเลยนะอัสใจบ้องนั่นสั่งปวดแต่มันบุงที่ไทยส่วนมันบัมจีนไทยมันนะเสียนตีเราไว้ตีเราไม่ทำไม่ไทยมันนะปวดตัวลาตั้งงั้นเสียนพังมาปุ่งเถอะอาปูหรือเปล่าอายตัวพ่อไม่อาปูหรือเปล่าส่วนกระเจ้าเรานะก็มันกระคายซะไหนกระชากให้เด็กรวยมาขังอุปริร้านนะตุสัมจังอากายตัวปัดเต็นปัดนู่นบอกแค่ดวงเต็นดวงนู่นบอกแค่อากายตัวก็การกระถอยแล้วก็อากายตรงนั้นนู่นแต่ปริปราร้านให้คุณนี่เท่แต่นะสาเท้าว่าไม่อยากอายทุกสิ่งเท่คุ้มไทยเท่ให้ตั้งตะกูให้เอากระเต็นนักเข้าตัวนี้นะลักขัดกันเนี่ยแต่ในตะกุดชีต้องไม่ค้างไว้ต่อจะเช็ดเป่าเล่นตะปวดในปูเป่าใหญ่ปูอาคารนี้บ้านในอาคารนำใส่ปูกันแค่มาทั้งไก่นะไก่ก็นับตัวนะดงนานะจิบมันนะจิมังทั้งจิบทรงเป่าชนิดจิบมันนะลู่ส่วนนะครับอาคารฐานนิ่มในปริตะใครนะคำสอนเลยนินตรงเดชะไม่ปรีแต่ลู่ซ้อนใ
ให้คุณพ่อกันก็อายพวกไม่รู้กันได้ก็มูกุยรู้จังนะเต่าเขาเกี่ยกูไว้ก็มูกุยเนี่ยนะป้อมนึกว่าจีบทุ่นนึกว่าอัฐวนให้จีบเท้าประไข่น้ำปุ่งกับผู้ปุ่งแค่กระเต่ารินให้คุณน่ะเทียบมันอย่างแท้ให้คุณน่ะผู้นึกว่าเขาไก่มีนึกว่าใจเขาดุงกันเหมือนกันได้นึกว่าเอกสารตัวสูคงได้ตายคงแท้คุณเดียเขาจะสิ่งนะเขาจะไก่รู้เหมือนกันสารต้องเจ้าเดย์ให้คุณน่ะเขาจะไก่ไม่นึกว่ากระได้ชุมไหมปรีรามขังเขารักไก่ไม่นึกว่าให้ผู้นึกว่าตัวเสียระบายตากระแทกคุณน่ะระบายในตาบงคนสินี้กันนึกว่าจำนิ่งลงไหมอาคารนี้กันนึกว่าดีนะกระเต่าขนาดนึกว่าเขาลำบำขันนะเขากัสนานว่าอย่าเจนานะบางคนตัวนั้นกันว่าอย่างลุงนิ่งพันไม่ตัวนี้นะมาคุมนะนิ่งลงไม่ตัวนี้ขวงเงี้ยใช่ไหมแค่ใส่ที่ไม่ขอสกายโปรตุบ่ไหมอาการกำส่วนไก่ขวงมีนึกว่าอย่าใส่ท้องอารียนตีขังสกายโปรตุบ่ไหมอาสนานึกว่าอาคังสงก็ได้ไหมใส่บุ้งเกนให้กังเงี้ยใส่บุ้งเมราสาวเงี้ยคุณน่ะอาการสนานนึกว่าอาคารนี้คุณน่ะนึกว่าเรน่ะใส่ท้องเจ้าปองนะอาการหลงสงไก่ขวงหลงสงกำส่วนไก่ขวงเนี่ยแต่บางคนสิเนี่ยใส่ท้องกระปางกระจ่างต้องบ่ใหม่อินพันเบลีก็บ่ใหม่เลี้ยงนางท้อรวกนางท้อกระไทยนางทุบงไก่เหมือนนึกว่าอย่างโอ้สมัยพระกุเกียนอาการกำส่วนไก่ขวงหลงสงกำส่วนไก่ขวงเห็นนายรัฐประเทศนี้แต่น่ะไทยเราจูร้องไม่ขังตาอาจีนักขังไม่เย้าปองไหมอาคารนี้ลุงหนึ่งได้ปะไม่แห่ไปนี่ไหนแท้ให้แต่น้ำมันน่ะไอ้แต่พวกไหมอาปูริเกนให้พวกมันเล่าเราดูไว้น่าไอ้ทนเราไทยน่าระบายกันสินี้นั่นเขาไอ้ให้กระดีหรือว่ามันแท้อาการชนะหรือว่ากระดีนักการชนะหรือว่ากระดีหรือว่ามันแท้ลงสมใหม่ตัวที่จะต่อลงสมใหม่ไก่ที่จะต่ออาการไก่ร้องกับไก่ที่ต่อดุยซาบวงนะนักกวกติตูงั้มหมดปนี้ดุยบวงซาบวงนะต่อไก่กวกเขาคนติตูได้ติยังได้ชาไม่ถอยคุ้มนะกระดีเราแต่อายเขาได้ถอยเห็นนะอายชาเขาไหมอาปูกหักเลยนะชารูดูไหมลัดบอมไหมอาศัยตัวอายในติตูติยังมึงนั่นสินี้อาสนาหนุ่งไว้อาปุนาหนุ่งไว้นี่นะใส่ทุกเขาวังไปด้วยนะใส่กระบังขันนะขอกกันนุ่งไว้แต่มกุมเตาราตนะอาใครตุสัมเพศไม่ลุงนิงตาอาจารย์ลุงนิงก็เปลี่ยนไม่ไหนแต่คุณน่ะก็ไม่ได้สรุปดูไม่ละบังขออายนะละบังขันกินสารุนนั่นเองกกันเขาขอให้เข้าไว้เตาอาใครกักขอเฮียนในกันลุ่นไทยบ้างไหมอาสนานวัดดิฉันนั่งให้ก็ไม่มู่พงคงแค่หนูมู่คิดมู่คนเลยก็ไม่เรียนนะสันเดียนต้องดิฉันสุนพงว่ามันขังเขาอะไรผลจะไม่ไทยก็แท้ระบายก็แท้ให้เรียนนักเก่าดูไหมอาการนับปุยใหญ่ก็ไม่โมเรโตหลักสุนัขจ้างต้องมีขังเขาสร้างกุยกุกรีพังที่มุนะก็ไม่ได้ใกล้กันต้องมีขังเขาก็ไม่ต้องดิฉันที่มีตัวสิบายการขอกรีกูขับหาตัวก็ไม่ได้ตรงกันลบเนี่ยก็ไม่ได้ตรงกันลบไม่ตัวเชื่อที่แกอาศัยที่แกอาคายน้ำปุ๋ยที่แกให้ตัวอาคายใกล้คงที่แกกันนะตรงกันลบไม่ได้ก็ไม่ได้ใกล้กูกุ้งขังกูสิบายกูทิ้งตัวตัวผู้ชมตัวผู้ชมสิบายหมดเลยแต่เนี่ยชานะก็ไม่ได้ให้กูตรงกันลบไม่ระวังแกกูไหนให้แต่ตัวผู้ชมชอบที่แกก็ไม่กันอาศัยหมอที่แกรุ่นเล็กไทยไม่ไทยน้องมือแม่อาการใกล้กงที่เกิดนะดวงกันลงตรงโค้งเงี้ยกันนี่เงี้ยก็นะที่สิ่งนั้นที่เกิดให้ยังมาต่างก็แต่ราคาบางคนสินี้สนาบางคนสินี้ก็เขาแต่ได้เลยทุ่งคุ้มเป็นสาสารุ่งตัวนี้อาศัยสนาปนาให้ใครนายนุ่งไว้หูโคให้คุ้มนะที่สิ่งนั้นก็เกิดก็ไม่สโลก็ไม่ตาลก็ไม่ระบำที่ไรนะอาศัยก็เขาเกี่ยวกับไม่ไปน้ำมาก็ตรงกูไม่ดาวตรงนี้ให้แต่นั่งเลยนายได้เลยตาวใกล้คอลาวสุนัขไอ้ให้แต่น้ำบ่แม่โจเซฟเปาลินให้สังเกตประกอบกันงาสาไก่บุญคนเนี่ยทำไมหลักสินสุ่มแห่เขาแต่ทำไม
ซ้ำบ่มขังโอเทสไลโปรใครมีบ่มขังต้องไซมอนกิจินนั่งแลกันเวยปลวยนะกันเวยนะมันสไลโปรมีโคการเวยแหละปลวยนะตู้ข้างซ้ำข้างท้ายมันนะกล้วยตะนั้นบ่มขังก็เขาแท้ก้าวข้างนะอปูรินะก้าวข้างนะนั่นจะไม่ต้องดูแม่นางตาเนี่ยมีตาโตให้ตาหำมาแกตาวนางตัววิสุขังชดในท้ายมันบ่มีขังก็ให้กูไม่ตาตาหนุ่มแม่ทันที่เขาจะใช้บอลเล่นเขาปูริตัววิตะกุมแล้วก็เขาเรียกหัวซ้ำไม่ตาให้แต่แท้กูนะให้ตั้งก็พอกำไมลิ้นกำลังพอตัววิในส่วนน่ะกำไมตาเราก็ไม่กระจำไอ้เช่นแม่ตัวตาโตกำไมเลยนะคุมสุนัขกันเอาส่วนข้างก็ตาพูดแต่ละบางคนนี่ที่โทษนะทำไมเปลี่ยนให้นั่นนี่จะแม่เนี่ยแต่ละกระขันเนี่ยคงเก็บพูดนิ่งเราไม่ไทยนะอากายไม่คำโตทำไมส่วนกูแต่กูเว้ยในไรให้กุ้มนะให้ตะกุ้มนะเตาอากายนะไซมอนกินจินยังไงทำไมเขาว่าไม่ปุยให้ไก่คูไม่รู้เว้ยไก่คูไม่รู้ให้อากายสงายเราก็พีทีซีตัวน่ะโอเคเกทุลิซัมซาร์สกันไหนให้เขาตัดนอชัวลาตัวน่ะจริงๆไก่ร้องไม่ปลับปูรินะเก่าปราตัวน่ะไก่กูเก่ากูท่าน่ะไก่กูตัวนั่นไว้ละขจับเกทุลิซัมน้องกูตัวสวนเทศดิผู้เป่าซัมเท่าไรไม่ซัมผู้เป่าซัมเหตุดำตัวไม่รางนี่เดชันปูรินะให้แต่สุราตนะกวยดาวราตนะกระโรงมันไม่กำกันนับที่ทุกแต่ให้แต่น้ำมันนะอากายกูตัวหามแค่ดีกี่อากายเฮนรี่บุงงำดีกี่บุงงำเฮนรี่ดีกี่กระช่ำทงไม่รู้ไว้เก่าอเมริกาตัวนี้กระช่ำทงไม่กูแค่ท่องทหารนะอาไปอาปูตะปวดไหนอาปุยปูอาจจะไปจับไก่ปูหนีนาตะเก่าไปจับให้แหกกูแค่เตาใช้ม้วนก็สุขุมเองตะกุมน่ะซ้ำรับลำน่ะภาษาอาไก่ฟิติซีของภาษาเรื่องส่วนลงน่ะการของกังท่านน่ะให้คุณน่ะล่วงนับเก่าน่ะอาปาริน่ะกล้วยดับท่านน่ะคุณไปตั้งแต่ให้แต่นักแก้ใหม่รักให้ลงทุบใหม่ฟิลิปส์น่ะไทยในไทยมันอาจารย์โตอาการมากูจินังก่อไว้ให้เด็กแก่ก็ไม่เลยนะนกสวนลงถึงแท้ให้เต่าสาวไม่ในจับลำสวนตะกุมนะให้กุ้มนะสวนนะให้กุ้มนะก็ไม่เลยนะลงสมไม่ทันลงสมไม่แท้ที่ถ้าก็ไม่ตู้ของสังขังไทยเรื่องไทยมาแค่ให้กุ้มนะกันมวยก็ไม่เลยนะกระดีเราไม่ไทยไรนะกระรวดนั่นนะไอ้เรื่องเขาไปกูดำขังก็ใครนะสุมัยเสาต้องเต่าต้องใครกลับกูว่ามันแค่โกงไก่แต่นะโกงไก่เนี่ยปวดไม่รู้ค่ะนกสวดในกลางเขาแต่ใส่ไม่กุ้มในโต๊ะไก่เหมือนแค่ที่เขาแต่ใครสนานนู้นไปกลับเขาอายเลยนะหวยเราก็ไม่ระวังที่ไหนใครท่อใครสนานนู้นไปท่อลงซุ้มไม่เคยคงได้แต่นะไอ้คนนั้นกำลังนิ่งกันบ้ามียาเขาบังไว้ไหมสนาปนาชุนไหมให้ใกล้นานไว้เลยนะสงายโปร่งทุกอย่างใกล้ใจเรียงสนาปนานายดีซะไหมมู่เราเรียวแต่นะอะไรนะหวยเราก็ไม่ระวังที่ไหนให้ได้คำสองเห็นแต่นะอาศัยเรื่องไม่รู้เนี่ยดีใจแต่ถ้าให้กูไม่ใกล้ pass to get togetherลงสมคำส่วนกิตาตาชาวกรุณาตระอาการลุนเล็กไทยนะตุซ้ำจังซ้ำนะกันนั้นไม่ปันตีไทยไม่ปันตีขออาการและอาการตาคุยชูน้าไม่มากนะเสียน้าไม่จังเรียงจังล้วนคุยอาการตะกุดกระดูขังแต่นะดำตัวลูกบ้างไหมอาศัยจำองค์นายจิงคอมมิตี้สัตว์แต่หันได้นะกันไว้แต่ให้หน้าทุเรศนะสงายเปล่าขบไม่ลงชงคำส่วนไม่นุ่งไว้เลยนะให้คุณนะใส่สาบไม่ตีเมก January ตั้งแต่ลูก2026สัมมิตรให้ข้างโตให้อันที่นำมูให้ไม่เท่านา
ดูอีจวนตะกันอยู่ทานแค่ตะเกียมันใส่นันลงมันสันโตใส่ซ้ำไม่เต็มเท่าอาจารย์ identity อาจารย์ identity ได้บางคนสิเนี่ยอเมย์อาสนาปุนาอปูอเปาคนน่ะลงเท้าไม่ลำไม่ซ้ำไม่ต้องไอมูเดปะแค่มูเดไม่ลำแค่หมาแค่กุมน่ะให้เขาต้องไอคำไม่คนละการคันนี่แค่สารุไหมอปูให้ไอตะปวนไหมอปูให้อาใคร1980ฟัดเรียกหัวไหมไม่ใช่คนเขาบ้าไหมผู้สนับสนุนหรือนับปวนผู้สนับสนุนเลยกันในเขาไอ้กูน่ะผู้ขายท่อใครผู้เป่าหล้ำตัวกูตะโคตะในกูตัดกันเนี่ยกูตะกูเลยน่ะใกล้ดำขาก็เฮ้ไอ้ช่วยที่เก๋ไอ้กูตั้งราตนะผู้เป่าลุงไว้เลยน่ะลุงไม่ไกลลุงแต่ไอ้อภัยปากกูน่ะกระดิ่มลุงมาขี้เกียจนะให้ตั้งตะขวดทำไมให้ตาวไอ้เด็กกูสมัยอนาคตไหนก็กูเอ้ดักเตอร์บิจูเร่เขาเนี่ยก็มูกิรุกันในตายดวงลาตนะให้เขาไอ้ไก่ล้มขางว่าเขาให้ใครใช้มอนกระเป๋าใครป่องนิ่งแต่นะป่องนิ่งแต่ดวงนะตาวสิ่งข่าวทั่วกูราตนะผู้ว่าป่องเรื่องลุงไอ้ไก่ล้มเด้งั้นเด็ดตะหนังเนี่ยเถอะตัดเป็นเด้จางเนี่ยกูเป็นนี้กูตัดเป็นเด้ปูเลยนะเป่าหนุ่ยเนี่ยลุงไม่เคยร้องต้องพายผ่านไม่ใช่นะไอ้กูเนี่ยกระเทียมร้องไม่ได้ต้องไอ้ปูเป่าหนุ่ยเนี่ยลุงไม่จังกำมันทุกปั้นมาแค่ปูเป่าหนุ่ยจังกระเตากระตักให้ซ้ำไม่ได้ไม่ได้ลุมปอดแค่แต่ละปูกระเตาหนุ่ยเป็นดวงนะใครปูเป่าหนุ่ยเนี่ยลุงไม่สิ่งข่าวทุกได้กับพายปากกูนะไอ้คุ้มนะกระเทียมลุงก็ไม่ปรีแค่กันคุ้มนะก็ไม่รู้นะหลงบังเดินกว่าให้คุ้มนะตาลอยเขาเนี่ยนะตาไม่แล้วบางครั้งเนี่ยแกอาชาคนหลงนี่เป็นระวังตัวจางกูท้อกำช้อนไก่คงซะเมจางกูกำเพลนไม่ไปนะใส่อาไก่นุ่ยดุงผมนะดุงเนี่ยนะไอ้ปวนไหมให้1914เกลียงขวายไก่ซ้ำทงโคดุงกวดไปจ้ะเนี่ยไก่ซ้ำทงโคดุงกวดมันขาวกูทให้อาเตาผู้ได้ไม่สนาพลใช้บุ้งกับมูไม่กระปูหน่วยกระเจ้าไปให้ตั้งตะโก1934เกลียงขุดตะโกเนี่ยสง่างไก่โคเกินให้คุ้มในถุงลงทุกอย่างไอ้ป้วนเลยให้ตั้งต้องมีข่าวว่า1981เนี่ย82เนี่ยคุ้มลงแท้ให้เขาต่อปูไอ้ตะป้วนไหมปูสง่างเปล่าว่าดุงตะขังเถอะนะให้เขาไว้ดุงขางของต่อให้เขาไว้ผู้กุดุมกันในสนามพนันไว้ล้านขันแกรงแก่ก็หูตัวสันกันได้คงกระเจ้าก็ไม่ต่อคราบเจ้าป่าพวกเขาไม่หนาวเรียนทองใครกล้ามกายแค่เดินปั๊มไปเขาเรียนเมจูคนโกให้ต่อใส่บุ้งของมูไม่ไกลเขาเรียนไว้รังคงเนื้อหน่วยกำส่วนกายจำสนาปุนาติ้งก็ต้องอนุไม่สร้างกามไม่ถูกกันหน่วยระกำมวงระไอกระเจ้าระแค่ตัวซ้ำหมดเลยกันหน่วยกังหมดเลยเขาก็อ่านที่กับเราส่วนแค่อ่านแค่สายเนื้อหน่วยกินหายข้างสมดิ้งกันใหม่หายแต่ซ้ำกันไม่มันใส่ร้านเด้อีกคนฉันลำกูไปนั่นดูคนไม่เนื้อหน่วยไทยไม่ร้านเด้ตามสาบไปฉันก็มุ่งไม่กันไว้ gold medalist history แต่กันไว้ก็อ่านดินตะกังสาตะกังกรำใหม่นะไอ้สาบลำตัวตัวเจ้าตะกี้อาไก่ผู้เป่าไม่เท่าไรมันขาก็ระปวดไหมกระไก่สนาสนัยกูตาคำส่วนเลยนะคำส่วนฉันไม่ไงกระปุยกระปูระปวดมันก็สนาการสนัยมันก็กระเล่าช่วยไม่แค่จะสวยให้คำส่วนนี้นะสนัยหลงกูตายไม่ช่างกาไม่ซ้ำไม่ต้องปวดมาแค่กระเจ้าโอเคกระเจ้าเนี่ยช่วงทางทันแต่ให้คนละอายเนี่ยแล้วก็สวยนิ่งเงี้ยลุมไม่ช่างกาไม่ซ้ำไม่โทษอาการลงสมกุรินะกันงวยเลยนะปัดเนี่ยนะอาการสวยไม่ช่างกาไม่ซ้ำไม่เล็งตัวเงี้ยแต่สวยค
คุณน่ะละขนาดต้นรวกนางโตรีปฏิกุรกมัยตาเขาลงสงไกลงกุรนะหายาสุราตระกมัยตาดวงตะกะจำเฮคุณน่ะกมัยให้ทุนาตะบอมนาตนะอารามไม่ลงสงก็กมัยให้นั่นแหละนั่นกันตั้งหมดแค่นั้นทุนาตะกันเอากองนะคุณมาทั้งหลงไข่แต่ก็ไม่เกตาคงเทกูมึงคนผู้นี้ไม่ช่างก็ไม่ตัวลงสงกูแต่ก็ไม่พูดนะอาใครติ้งไงไอ้โชคอาใครฮะเต่าชาวบ้านไม่สนาเรียนสนายกูแต่ไม่ช่างก็ไม่ใช่ไม่ตัวกระเจ้าโอเคคุณว่าใส่บุงเล่สนาหนุ่งไว้เลยให้ตัวอาใครกระเจ้าบอลโถบุงที่กันไว้ทำโอเคโอเคใครโอเคกูมึงคนสิ่งนี้ใส่ทออาใครยังจมแท้ไม่พูดระบวนครั้งก็บ้านปุงหัวกระสับโอเคดุยงูเนี่ยดุยใหม่สังเย็นเนี่ยให้เขาดูดุยใหม่ให้ตะกุมนะอาใครสนาหนุ่งไว้กับกูแค่ห้อยเขาตะกรุนหัวไม่กรุนชี้ไม่ไปเย็นหน้าไม่เก้าไม่ตุ้นได้ไม่ควรแท้ก็มึงควรสิ่งนี้พูดพูดขันได้ระบวนมีนาที่สามเอกมาจุ่มเราวิจัยต่ออาใครอยากขันได้เดย์ตนะนิ่งแบบนี้จะไม่ติเกใส่ตัวอาใครลงชงคนนะตัวไปทุนมาเขียนตัวเลยนะที่ว่าหลักตัวลงใกล้คนลงชงก็ลงมันไม่เช่งกันได้อาใครสนานไว้อะแต่ตัวนะก็คุยกันเดียงนะตัวสุภาพไม่ยากไกลเท่ก็งานมังนะถุงกู้เท่ต่อกระอาใครเลยนะสนาบูหลักเลยนะเป็นนั่นเลยสาวไม่ได้อาศัยหามังนะสินี้กังทำไมที่กุมกระทุ่มนี่ทำให้จะปุงงูนี่ไม่ค้างคอยอาใครไงเท้าก็ไม่เท้าบางเงินเลยกันได้หนุ่งไว้บำโลปูอาใครของสังไก่เท่ฮามอนปูกันไว้อาใครติ้งกุมเทไลนะกันเทไลนะระบายใจระบายแต่เงินก็ขังก็เท้าด้วยไหมอาใครตรงนั้นไว้ไงกันที่สร้างนะอาใครตัวอากูไม่ไกลเด็กนะไทยบางกระดูกขังอาใครใส่จำที่มีกูกินลาราตนะเท้าสาวไม่เท้าอีร้องไม่ใช่ไม่แต่กูต้องหายแค่ไหนกูมาสนาบุกแค่นั้นเลยสาวตาแค่กูเซคันด์ส่วนตรงนี้ให้เข้าใจให้กูมาเท้าสาวกันเข้าไปกระบี่ช่วยแกร้องให้เขาเนี่ยไม่กินไก่แกร้องส่วนปั๊มตรงที่น่าองค์ไรยังก็ไม่ดีเลยนะให้กูไม่ตานไก่ไม่เท้ากังเดินยังไม่แล้วก็เจเนอเรชั่นมึงไว้เลยนะมู่มันนะอันช่วยได้มึงไว้ตาจำปริตร้านนะที่สร้างมาบังทุกครั้งให้กูไม่ตาเลยกูต้องตาเราตาเท่าเราผัวใช่ไหมให้กูน่ะไอ้เกินกูกระลุยตั้งสถานีตรงแท้ให้กูน่ะกระไม่มาซิมกันปากก็มันขาวกูตายกระพายกันนะอาคัดกันให้ตรงนี้สาบันตาเต่าเขาบ้ามันได้เดลูกเกินกูกระเจ้าตัวมึงมวยแท้อาใครให้ลูกตัวตั้มสไนผู้ตัวของเนี่ยลูกตั้มสไนผู้ตัวนี่ก็สไนเราคำซ้อนปัวเป้ายำกีตาอาใครลงสูงคำซ้อนอย่างกีตาเนี่ยตัวสไนเราก็ไม่พายครับเล็กใหญ่ตัวเองให้คุ้มนิ่งนะให้ระวังคันเทียนให้คุ้มสักคนรู้ไหมคุ้มนักคำให้ตัวอายสารุกว่านี่ตัวอาศัยกันมันไงไหมสนาปนาสุมัยใกล้ปุยมึงไว้ให้ตั้งให้รู้นึงไว้อานาหนูไว้อาเต้าหนูไว้ให้ยุ่งไม่น่าหายขอหายไว้นี่มีตัวโอ้สกายพเราตัวแค่ผู้เป่ากีตาร์คนนี้นะอาใครลงสงคำชนไก่ควงเลยนายนะประเดี๋ยวนี้ใช่ไหมฮะสู้เรานะไทยเรานะให้นุ่งไว้ตะเกียนลงสมไม่คำชนเด้แต่นะให้นุ่งไว้ตะเกียนสร้างกุยโกสร้างหลักโกไทยไหมกบำซ้ำไม่บังไทยไหมตัวนะอาใครชาวรูปุนี้ปริปราราปูนะดุยพวงกันเช่นนี้อาใครสังสรรค์นะสาวงที่สังสรรค์นะลุงช้างลุงได้นะกังนั้นไม่ปันตีกว่าอาใครเล็กเขาขานานะเสียนะหลงบังเขาสามเมปรีนะให้คุณนะไอละการสารไม่ได้เขาละไอกุ้งนั่นหลงไม่ได้ไม่ไปนั่นแต่กระรุมให้คุณนะข้ามไม่พอไอ้นะอาใครองค์นั้นยังยังประธานเขาอันนู้นไว้เรื่องนะสมัยโปรแกรมช่วงยังไกลคลองเลยนะเสียปากกับพวกเราเนี่ยแข่งนี่ทิ้งกันมาแค่กุ้งเกี่ยสิ่งสวยในทุกตีเรานี่แท้ม่วงเลยในตีกูรู้แรงที่จังแท้กุ้งเกี่ยเสียนก็เตาอาการประธานผู้คนมาแค่เชลโลเมตประธานผู้ใดมาแค่ปลาเราคนเดียวนะ
hama puni president ma puni all Ban ku no ban dai mai ti lo ko Pari gai mai lung khau ka tiu lo mai ka haw mai ta ri mai azu hai apu sumai rena mai goi kham dau pan mai tum ka gan dai la sui na la lo the ka ro khom bu nai mai tum tan gai mai su kom diu tho ta na kai khon to so hem mai tum na ti lo ni bi tong the ma tau hai ka gan hai nei ku ma sin sui na sin me sin sui na sin lo da khang ni ku ma ka ri na bi tong the tau hai nai ban da the pari gan hai Pau Joseph Lung Hiam Nang Kam Suan Lam Surveyor Department of Land Resource Government of Manipur Katong topic rina tan pui puning ka khau zen mai lam nai ni mai lam khau hai ka mai rina gan thala lo ma ka zen mai tong ha Katang khau nai bam the pau lan thiam gai Edward Kam Suan presentation hai program hai tin na kuma adjust bot na the kalon gai sai khang kani gan su gan dau nan gai rina kan hai la lo rai ni the do na slow tong thai atong lat sakai mo ko klala kaina sagongam souvenir tong vice president kai pong to na ta souvenir tong in charge kani educational census tong lang ko sapakan mi hotai longchom ko long me lang na ta sa ni mi ta akai as a whole longchom kamson ki ta jing jang ba mai Dipang dulu luk mai impal luk mai metri the naglen kono so du ba me goi to data when is educational data so collection tang sang ma na anu ti wo mi ne atwat mai to na in details lo ti man the na thau kai long ko me educators wo me doctorate wo so ni buran ran mai hai ran mai na le na ning ting ran me no ni dung dai mai tan bom dai mai sin ba mi nun zu ni za wo the mi khang te na king long mi boy na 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 sai get mai tin the ti de ko na ning lo na ning lo ko tho ti me na sa lo mi tong the sai ai dat sakai ma ko kai pau ra dam long mi puta pelen ko thun ko we zao zen gai na rena sai ti mi me gan gai mai ti lo na nam pa di pang du ru thu lung ba mai kani tan pui tan lu di pang du ru mi kan mai sana na kai long ko ba mai thia me dai mai ai pai na details su sala ke sai bu nu dai lem ko apu lu mai ko kan ya apu akhat na mai apu ka ta so pons me le ka zao mai ko goi na ta ko na be thori na sang thor rum le islam slo pun the sai tho kam son ka mai ti me he ka dang nai bam sin tho akai longchum kam son the first get together of longchum kam son kikta longchum kam son kikta na kai khun na tu pri bijang prina ai ga sa tho kai khun lat sani the la la apu sai goiไม่เท่าไรหายไม่ใกล้นั่นนู่นกว่าสินะสักนั้นไม่กว่าจะทั่วกันนู่นตรงนิ่งติ้งคอยกันนู่นตรงรีเสิร์ชไม่ครบไม่เท่ากันนู่นรีซัมดูตรงครบอาจูการมินิสักเท่าที่ไอ้ที่มีตรงกุฏิกุลาแค่ไอ้เรื่องน่ะอาจจะสาลวดว่ามีท็อปิกสักไอ้มาเขาผู้อาศัยไอ้ผู้ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ไหวคันนี้ตาดีกันมีกวยกันตรงมิสจิตทราบได้ที่กันนู้นอันสวยลงมีปุ่นอาคัดปุ่นตัดกันมีกวยแต่ทุกทำโอเคใส่เท่าเดิมไม่เจเนอเรชันนู้ขังสงเราเนาะปุยเหลียวสวยไหมขนาดแต่ซ้ำใส่เท่านี้ไหมคันนี้จะบวนสนบ้างไม่กวยนู้กวยขังตรงลัดเหตุกุมนะทุกนะสนซาโลนี้
ก็น่ะมีหลายสักก็ผู้ใส่ไว้น้องตะทุไอ้นะไอ้ก็ไม่ได้น้องแพ้นะสาดขังติขโมยก็น่ะตันปุยปุนิ่งมีตรงลำก็แต่อาจจะสาลาวตุใส่ผู้ใส่ช่วยอันท้ายช่วยมีไว้นะใส่ที่เขาไงนี่ตรงนี้มีไอ้ก็ไม่อนุกรใจสิ่งคุยมุ่งมาเรียนมีหลายสาวกันเขาสานตุนไทยไปแล้วก็น่ะสักก็กันเขาสวยมากไหมสาสวยไหมจุดไหนคนนี้ผู้ใส่ไว้ก็ได้แค่สโลว์ดรูน่ะหลักทองในลูกนี้น่ะเรียนนะกิ้งหลอกผู้เท่ากันน่ะสนิทเลยตันปุยปุนิ่งเท่าจบตันปุยปุนิ่งกระปูคณะกระปุยคณะเคยกวนไหมเป่าลูกไตตันปุยปุนิ่งไงกระปุยเน่าบางสินะกระปูคณะไหมนานนไตนในนทุ่มเก่าไหมปุยปูอนุปูเป่านี่นายจริงจ้ะไอ้กูมีนานนไตตู้เมงกันไหมกระปูคณะปุยในกระทุ่มไม่นาบางสินะมีนุ่นติดตันปุยตันปุยกระปูมากแต่นะกระปุยเฮกระนาพลอนกระนากระปุยมีดนะกระนาขณะงานบ้านเขาปวนเนาะ second husband นายเดนะปวนได้ไม่นานแต่แบบนี้กระปุยผมขณะคริปไปมีนุ่นตินี้ consider ขนุนตินี้ตันปุยปุนิ่งเดใกล้ความสามารถกำซ้อนนังไก่กวยอลูเป่าตันปุยปุนิ่งแท้ไม่ควรจะตาดูไก่เดนะตาดูไม่ไก่เดบุคคลใกล้ความสามมักสินี้อาไก่กันเทียงสามไม่โดยหุยนัดเทียงไม่อาเป่ากำกวงกิกตามีนุ่นกวยกุทบมาล่างไม้ปลาไม้เผาไม้เงาไม้สิงกวงกาไม้เนี่ยสะก้าไม้ตัวนี้นี่สาตัวไม้ขนาดนั้นคำแดงไม้กำซ้อนนะมีสไนให้อาไก่ไก่ขนาดไม้อาไก่ตันปุยปุนิ่งเทอนุไก่ลวงโคใบไม้น่ะสาบหวยทั้งเลี้ยงกระดูกเท่ากับการโคปานไก่นนกระดูกเฮอาไก่ตัวรวยหุยนั่นเทียงไว้อาไก่ไก่มาเกตุซ้ำนี่นายให้กูมีโจทย์กี่ไอ้เรื่องไทยเนี่ยทุกชาติต้องมาแค่กี่อาผู้ป่วยซาลงมีตัวอาไก่ป่วยกำกวงกิตาร์ที่เนี่ยซาลงมีแต่ไอ้สักลอยมันเป็นเด็กผู้ชายก็เรียนไทยมีที่นี่มีที่ไอ้สาวมันไม่หลายคนนี่ที่correction สโลว์ดูสักลอยเราได้นี่เห็นเมื่อวันนั้นเราก็ปุยเลี้ยวสว่าไม่นานนแต่ correction สุดไม่ก็อาไก่กันเทียงสามไม่ไก่นนให้มาล้างไม้ปานไม่มังไม่ปาไม้เผาไม้เงาไม้สิงกวงกาไม้คำแดงไม้คำสวนนามีการสนัยเหตุอาไก่จนาเทอาไก่กตันกลูกเหตุนูตันลูเทเป่าเหตุนูนิงนุนเทตันปุยตันปูเทเกาลานุว่าไม่จงลำเขาไอ้นี่ที่น่าสาเราเด็บนี่เหรอเตาสาไก่ใกล้ไหมตันปุยตันปูเขาเตาสาไก่ไหมไก่ของสไนไตนับปุยนับปูปวนสามีน้ำมาปุยปูปวนสามีน้ำมาเกไก่ของสามีน้ำไหมไก่ของจันน้าวบำสินะกันเทียงขันน้ำไหมเป้ากำลังนั่นนุ่นแต่เกานูเกาในไม่ได้ตันปุยตันปูเด้เกานูมาเกปุยนาปูนาเกาไม่กระปุยไก่นาแต่กระนาวของเกาไม่กระปุยเล้าไม่แต่กระนาวของเกาไม่กระปูมากนะกระปุยสมิกระปุยนู้นเกาลงไม่กระปุยก็แต่ดูซีบำเทศไม่ได้บังคับบำเทศนะกระปุยสมินู้นแต่เกาไม่นู่ไม่ในไม่เราเกาหนุ่มเมื่อกี้ตันขี้เกาไม่อันไหนนักหักนะอัตันปุยนักหักนะแต่อาไก่เมาของเราคงได้ไหมให้เกาหนุ่มเขามีเราเกาไว้ถึงไซไม่ที่ตันขี้ไว้ถึงไซส่วนใดอาคัดนั่นจะไอ้บางอาคัดนักโฆษณาอาคัดอะไรเก่าเรื่องที่มีให้คุณผู้บอกเลยซาลงวันนี้งวนไก่เก่าซีสกุลสกีไปว่าสินะมีเหตุเก่าเรื่องนะมีใกล้ๆคันนับวังเขาส่วนใดกันในวงกลุ่มไม่รู้มาเกี่ยกันให้คุณนะผู้บอกแบ่งคนสายเก่าหนุ่มเขาไม่ต้องเขาได้เลี้ยงไม่เขาตันปุยตันปูเก่าไหมปุยกันนะปุยนาปูนาเก่าไหม
ตันปุยตันปูเกาไม่เห็นตุบิจางเลยตันปุยตันปูเกาเรียวตัวนั้นซาตุงโซ่ตัวนั้นซาเขากล้าละอาศัยบุญเลยโซ่สักกันไหมผู้จันที่บุญตะกันไหนสิกำไหมพวกไรนี่พวกไรแหล่งุยวงนกในที่ตันปุยตันปูไว้ตัวมีในแต่มีใครคนที่ทุกกันดีเห็นลุงของกระดังในที่นะกันนูเฮเกาล่างของทุกกันนูเฮมาใส่หมักที่บิจังเคยไก่ตันปุยตันปูในเฮเกาลาหนูขังเลยไม่กินกูหนูขังเลยเกาขังเลยนะกันในกระตันปุยที่เฮในปุ่งกล้วยเลยนะกล้วยวงบุคคลนั่งอัตสายวงเกาเลยเถอะโป้ถึงนะเกาถึงใส่ตัวเองสำหรับกล้วยนะมันจะกระสิงไก่นั่งกล้วยบิจังเท่กระสายซ้ำเลยนะสนัยถึงสักละสายวงเลยสันนะตัดสัตว์ถึงสักสำหรับกล้วยเลี้ยงสรุปวงไม่เผากระตันปุยเลยนะสายวงเกาเต็มตัวนะเราเกาหนูมาไอ้ตัวสนัยมีเมียนวงบุคคลตัดสัตว์มีเมียนคนทันแค่สุดเดียขาดทุนายของเท่มีคำมีเมียนบุคคลเท่าโป้ตัวน่ะเก่าเราไว้ตัวกระตันคุยตัวปีโป้ตัวน่ะเก่าเราไม่ละแกงคนไทยเราห่วงกระเจ้าไว้น่ะเราห่วงเรื่องนี้ instigate สุดที่น่ะมีการคนที่เท่าราเล่มาใส่ลุงสับมามีการคุยเราห่วงเรื่อง instigate สุดที่น่ะกระตันคุยกระปูนิ่งแต่โป้ตัวน่ะเก่าตรงนี้โป้ตัวน่ะเก่าเราไม่ละแกงคนไทยกันในเจริญที่ใจดูเราไว้ตัวสิกันในเจริญที่ใจดูเราน่ะกันในกักหัวให้มีงุยเขาปนะมีงุยปนะตันปุยตันปูเฮนปูสตุงเงรานาโรยตันปุยปูนิงเก่าตรงเดอนุบานมาใส่ท่อราหมเกมีงามเดอนุขุมาเกอนุละสาระใกล้ตันปุยตันปูที่ตีตามงามบ่เจริญที่ดูงามบ่อนุทงงามมาเกให้กุมเป็นยังไงนะอนุตันปุยตันปูเก่าไม่ให้ราโนเก่าเดราเสียงพังเกตันปุยตันปูเก่าไม่ท่อติ้งในกันเขาวางเรื่องเผานะเขามุ่งถึงใส่ให้กุมตินะอนุคริสเตียนก็มีไงเขามี practice ที่มันพิจารณาเลยนะมีอนุนี่ถ่ายที่มองที่คริสเตียนมองไปอนุปุ๊บเขาจับเรียกแต่ว่ามีไว้ตามเผาไม่ลงเขาอนุปุ๊บเขาขนูเลยนะทุกอนุตรง culture custom ให้ steady สุดแสงไหมกุมนะตันปุยก่าวมีที่ให้ทุกไกลล่วงก็สินะกันในเกาหลีที่ใจวงฉันนำว่าใครคนใจวงลบไปการเขาไปเกาหนะอาการคนหนองใจวงลบบ่ไม่ไปข้างไปรู้ว่าวันนั้นทันเราวงจะเราวงเลยนะไม่ได้เขาแต่วงทันปะนี้วงทันเลยนะในส่วนนงวยนี่ต้องในตะกุ่มไปไกลโซ่นะกันในที่ทันปะนี้นะกันในเกาหลีบิจีได้วงซีบิจีได้สุกมีคนที่ไทยไม่ไกลล่วงไม่กันเท่าไว้ตัวนี้จะฟังกันเลยนะไม่ได้หรอกนี่ใน permission ที่เราไม่ใช่ให้กูมองไม่ตันปุยตันปูกาวงตรงเดตรงที่เขากระดิ่งเขาเลยใจเรามีการล่วงเขาสินะที่บ้านมาเก็ตนะกันในที่การล่วงเขากาวงสินะกันในที่แต่กันในตรงไผ่แต่รำแปะทุกคนนะไม่ต้องกันนี่ซ้ำนะซ้ำกูกันในตรงกันในเห็นพวกมีปุ่มที่เทกันในฮะมีพวกมีให้อารมณ์การล่วงร้อยอนุกันดีไม่ร้อยคันนี้ติ้งเก่าเราห่วงนั่งร้อยไทยแล้วอนุกันในที่หิลามาเก็ตกันในพวกมีที่นะกันในS communicate สุดตรงสิให้กุมนะกันในที่ให้กันในไทยบ้านกันในปุ่มที่สั่งเขาใกล้ลงมีมาใส่กว่าเลยนะนิ่มเลยนะไม่เรานะต้องหนุ่มพิจารณาเลยกันในไทยบ้านสเตย์ซิมโบลิสนะมันต้องสวยนะให้กุมเมรำลงกาวมันมีตัวมาเก้กาวเดกุมสินทบให้กุมมีตัวยังซีไม่จักมีตัวนกกาวสุดกันแต่กาวมีนะลงวงเงติ้งไหนกันเรื่องกันนะปิ้งเอ๋หงเวทที่พิจารณาคนนะมีการนกผู้ไหนแต่กันในตรงปีบ้านบางเขาตันละวายเราในชีวิตวินี่ตันตัวมีโทษตันตัวมีโทษกันนักก็ได้สินะใครกันคนไหนแต่งากเราคนที่นี่กันในตรงผู้แม่กันในตรงปุ่มให้กันลิปุยนี่นะกันในให้ตันละวายปีบ้านบางคนเราเนี่ยชีวิตไม่ใช่กันนุ่งตรงบิลิฟเท่กันนุ่งตรง protection เท่ด้วยให้กูนะตันปุยกองไหมให้กูไม่เราก็เอาไว้ท่อสันซีไม่ได้เตาสบวนสินะก็น่างานตัวนี้ก็ไม่อาปามนุ่งซีนตายแล้วคืออาการอะไรก็เอ็กซ์เพรสสุดท้ายมาเนี่ย
เจียนมีตรงโรแมนส์มีกันในกระตันกระลุกกระสินไทยมันก็มันเก่าในลุงลบบสินโตไทยทบกันในเลยลุงสร้างลุงได้เท่ากันขอตุนายจะนายปนะลุงก็มีปูลุงก็สิงคูมีปูสวมสินะมีนายเหตุมากูบันลุงมาเกิดถึงใช้ใกล้สู่ดมลุงมาเกิดถึงใช้ให้กูมีตาเฮรากงตรงสวยเฮมตรงต่างที่มีใจให้กูตินะตุนูปีกันตุนูปีลอยจิมาปีลอยคนลอยมาให้กูมีตรงกาเขาไก่ที่กันไหนไม่นุ่มไม่เท่กันไหนที่ให้กันไหนเรื่องนั้นตุนายจังไหนบางสิ่งนะกูมีตรงต่างไม่เรื่องสิ่งที่ไก่ลวงเขานำคังกับไก่ลวงเขาทุกตามคนนี้หนูไว้ที่เกี่ยนำคังสินะสวยเฮมที่มีตรง ritual blessing ตรงต่างที่มีตรงนำหนาคังสวยเฮมที่มีตรงต่างเหรอกูมีต่างเหรอกันไหนเขากันไหนเรื่องมีปูตัวต่างนู่นมาเกี่ยกัสตัมตั้มมีไว้ทุกคุมงานกันเขางานมีไว้ทุกข้างสู่เขาสิ่งบ้างนะลำลูกันเขาลำลูใจไหมลิดใช่ไหมกันอะไรผมสันสุดเราเรียนปกตินี่เราลำหูใจตั้มเนี่ยแต่ให้กูไม่จบกันไม่ลำสินะหูตั้มที่สุดตุนากันดาวตุนากันไม่งานไม่เรื่องใจเนี่ยแต่ตรงนี้สิให้กูไม่เต็มพอที่สุดมั้งเก้ให้กูนะกูไม่มีช่วยมีกันมั้งไหมอาลูตัวทออาลูตรงเป็นเอาตีนี่ไหนอาลูข้างอาลูปวดสุดไหมทำไมตาวกันทุกอาลูปังสุดเสียตั้งปูกายวงสินะก้าวตัวสินะปูนิ่งว่าเรื่องไหนที่เกิดนะอัมบารีด้าแรงเลยตัวบุยสนามปากเสียบปฏิรูปนะที่มีแต่ว่าไม่มีผู้ปกครองตัวมีสุมาไงตัวก็ไม่ต้องตั้งปูมีไม่ท้อไม่นุ่งไปตรงนั้นนะกันนุ่งของทุกคนไม่ปวดสุดไหมตัวนี้ให้สุมาไงเป็นคัสตัมตั้งมิลาเดจงมิลาเดตัวลาเร็วอนุตรงผู้เป้าอินดิจิเนสตรงอนุตรงคัสตัมตรงเตอนุไทยมังนะตาวรันนิ่งกุฏิกิตุครีนะตลาดพิจารณาครีนะมิลาเฮไอใช่เฮอาทิตย์หมอมีไอเรนะมิหาได้ก็มันสักลอยนุ่งตรงนี้อาลูให้อากาศลูให้เมื่อเรามีกายคุณมีจุยมีกายนี่มีแต่การนี้ที่เท่ากระปูนิ่งสมัยอนุเรนะไทยการก็สินะไทยกุยตัวนี้เราไว้ตัวเดียวจ้ะสิจูนี่ตัวบุยโคริงกระปูนิ่งด้วยนะไม่ตอนอาลูให้ไม่ไทยก็ไม่ตัวรำใส่แต่ก็ไม่ที่ก็ตอบว่าคริสซาเปอร์ปีน้ำมาเกกระปูนิ่งนายเด็กผมเราก็ไม่ให้บานกันดีเขาตุนนะก็คอยมังนะตุนนะแต่ก็ไม่บานกันดีเขา success ตูไม่ได้แต่กุยให้ตัวไม่ตรง witness เลยตัวให้กูนะให้กูไม่เผาไปให้กูกูรู้เผาสินะเล่ามาเกถึงใส่ตั้งปูก่อนไม่โทษไปนั่นทุกไม่ยากวิจารณ์แท้กูนะยังซีไม่หูเขาเท่าที่นะลับปีละกาสสามัยให้กูไม่กูไว้นะให้กันว่าให้แบนส์วิจารณ์ไม่ยากไม่ตรงจะซีมีนะก็วิจารณ์ให้กูนะมิตรงตัวพี่เฮอารีนาใส่ซาปาโลบมิทอกอากาศรำคนนี้เทกินรำคนนี้เทอากาศคำส่วนคำไม่กายนะโอเคใกล้ความบ่ายไม่นี้จู่นี้ใกล้ความสักคงเก่ากรีบไม่ไหนใกล้ความบ่ายไม่ได้นะคงเก่าสัมเก่าวันที่กี่ตั้มปูเก่าวันที่กี่ตัวนะอากาศคำส่วนอากาศบ่อยทุกเก่าบ่หันสุขเกลียดลงนี่ตรงเทรู้ไว้นะให้กูไม่ได้สาให้สมบูรณ์สนเตาปุเลี้ยวสนว่าไม่นุ่งไว้นุ่งนาตั้งซ้ำบ่มจิโซ่นุ่งไทยจิโซ่ไทยบ่มีที่นี่ไงเท่ไทยบ่ตรงร้านนี่เท่ผู้ใส่ก็เท่ไทยบ่ตรงเส้นเท่ตะกี้ไทยบ่ไม่ไว้เท่ไทยเราถูกแล้วมีละไทยใกล้ควงไว้เท่เส้นก้ามมีใกล้เท่ถึงเศร้าก็ใกล้กำหัวน้ำก้ามมีใกล้ก็สนาการสนายก็ทบโซ่ตัวก็สถานมากี่ถึงสิตาใกล้ไว้ก็เส้นนั้นทราบก็สันตุนงั้นไม่มีนายนะล่ะใกล้ควงสนายมีแต่ให้กูไปยังให้กูมีนู่นนี่ให้ไทยนะต้องหนักไว้แต่ซ้ำเดิมลุงก็ปุยเลี้ยวสมมติไม่นู่นนั่นนู่นแต่ซ้ำนะ next generation ก็ท้อท่านเจ็บแค่ไม่ก็คนระวังตรงสวยเห็นลาตัวไม่นกก็มีแต่สุนัขลุงข้างอันนู้นไว้มีหินนี้ใส่ก็มีตรงรู้มีมงคลให้สาตว์ลงมีหินกายเป็นตัวนี้ตัวน่ะไอ้ไม่ไหวนู่นหูเขามีสาตว์ลงตรงไหนหายว่ามีร้านนี่ที่เท่กุ้งน่ะสร้างทุกกระดังไหนที่เกี่ยดูลังคงที่เท่ไก่ต้องขอไก่ควงไม่ไหวขอไก่คนเป็นยังคนที่ซ้ำตรงร้านที่เท่ไอ้ซ้ำเนี่ยไก่คนเป็นยังคนน่ะ
ใกล้ควงโคอนุผู้บังผู้รู้นี่ก็ใส่ไทยเขา respect ก็ใส่ในเขาไม่ผู้มีใจบ่อยที่ฮะใกล้ควงตรง leaders มีที่ให้กลุ่นไทยเราเขาไม่ผู้แสงเองไม่เป่าแสงเองไม่ที่ไม่ในแสงเองไม่ใส่ลูกแสงเองไม่เห็นนี่กลุ่นไทยเขากุมนะตานูตาในมีตรงที่เขาใกล้ควงคน leaders มีนนผู้เป่าสมัยก่อนนะนู้เว่มีตรงตามที่เขาตามว่าคือสุขเขานะใกล้ควงตรง leaders มีก่อนคนนี้อาตรงนี่ที่ไก่มะโคกุมนะตาลูสมัยleaders สมัยก่อนนี้นั่นนู่นให้อันนู้นตรงไบเบิลก็สาบังคนยิสุคริสต์ให้เราจูกันสุดมีตรงใส่ใกล้ควงตรง leader ก่อนนั่นนู่นนี่ลุงชุ่มคำสอนกิจตาตมีก็ทั่วอาลาวงกันโดนกันดาวงกันโดนใกล้ควงตรง leader เทสุนะลาบมีก่อนทั่วนั่นนู่นตรงนิ่งติงกันนี่แต่ซิซิเลนะละจันลูจันกันคนนี้ใกล้ควงเขาตนวบตน้ามีไก่ล้มขังละจันสุลาวมีที่นี่ไอ้คุณน่ะสันนี้สักลอยนั่นสาวงบุก example สินะใกล้ควงเลยนู่มาเกตนะอันนู้นตรงcustom เลยนะอันนู้นตรงผู้เป่าตรงเรียบเรียนแต่ว่ามีแต่นู่มาเกตตรงนี้แต่อันนู้นนี่ก็ทายได้เลยนะ leader ก่อนนี่ก็ทายได้เลยนะ stick สุดเขามีแต่ stick สุดเลยนะให้กูมีตัวเล่มนี้นายที่เขาอันนู้นใกล้ควงเลยนะตัวไปตรงpenalty ตัวนี้ใกล้ควงเลยตัวไปตรง step ลาผู้ต่อตัวมีแต่ลานี่ลาบนตรงเทลาสวยเลยนะไม่คุ้นแต่สติ๊กสวยนะสวยมากขังไม่แต่ลาจันสวยละว้าวตรงนี้มันสานี่ตรงเทสวยมากสามารถไม่อาจูเลยนะเขาตรงเทกันนู้นตรงควายไว้แต่ก็เราได้ขังกันนู้นตรงควายแต่ก็รับสนุกขังกันนู้นร้านน่ะใครควงเลยcommunicate เราคนนี้ไม่ได้ตัวบริษัทเราใครควงเลยแค่เราก็ใจแค่เราคนนี้ก็มีการเขาอันนู้นตรงปาบเดอันนู้นขังกุ้งกันโดรำกันโดอันนู้นตรงอันนู้นสวยไม่เท่าอันนู้นตรงปาบเดเทนั่นนู้นใครควงไปขังไหมไอ้ที่กับตับกับคุยปัตตงโอเคแต่ลาเราเนื้อตัวไอ้ของกูวงเราได้ดีเนี่ยรำเด้ไอ้กูน่ะสีได้พวกได้วงใบน่ะอันนู้นกูวงลงกูก้าวบนสินะไม่ตัวนี้น่ะอันนู้นพวกนู้นโอเคอันนู้นตัวผมเองคนนี้กันนี่สาวมันเตะsix commandment of the church เขาแต่ตั้งปีตั้งปูนเอาปูสนุกโอเคผมเองเรียนรู้มั่งไม่ลงก็คงง่ายผมปั้นนั่นเอาส่วนโอเคนูมังไม่ลงก็คงง่ายผมปั้นเลยนะตีในล้าเราเลยนะเอาที่ส่วนเราหนูมังไม่ดูสินูมังไม่ตั้งปีตั้งปูนูมังไม่กระปุกเก่าไม่นูมังไม่ที่เตะกันนูเรซี่ก็สีได้ก็ได้คนเราเลยนะใกล้ของคนเราเลยนะลีดเดอร์ก็แต่เทียมเลยนะมิติใกล้ของเลยล้าเราได้หนูมังนะนูลีดเดอร์ก็เลยล้าเราไม่แต่นูก็เลยตาเราไม่ decision แต่ the whole ลงจนคำส่วนกิจตาก็ไว้นะครับไม่ต้องสวยเหี้ยมที่ไหนดูสิกายมีไหนที่สวยเหี้ยมกายมีไหนที่สีมีไหนที่ไอ้ของก็ไว้นักลูกเขาไม่ติป่าเป๋ก็มีอย่างคือ leaders มีตรงรอให้นี่อาลาวพวกนี้กันดาวพวกนี้มีทุกไม่ก็ไว้นะ collective decision ลาสุดเลยนะสุยมักซ้ำมั่งมีแต่ซ้ำมีกันทุกกระปุกพานะอาไม่สนาไม่สนาไก่ไม่มีไก่ไม่ตัวนี้แค่หนาไม่มั่งนะซ้ำสุยนะซ้ำนะส่งไปคุยแต่ adjustment นะไก่ควงแต่ให้ sanctify ส่วนทัดลงเนี่ยไก่ควงแต่ที่สุขเขาตัวนี้ให้นะไอ้กระเรียนตรงนี้ตรงเท่หนูว่าแม่อยู่ไว้ก็ทุกคนนายบงเทศกินสำหรับไม่เท่คนน่ะตั้งปุยปุนิงเจียนไม่ลำก็สักไอ้เด็กเขาหนูตั้งปุยปุนิงเจียนไม่ตัวนี้ให้แล้วล่ะสนาจะสักคนน่ะกระพังเดินบักเดินหลังนี่ไม่ปีเดินแปลกเดินหลังนี่ไม่ตั้งปุยตั้งปูหนูให้อากายนะอาตันปุยให้อาปูเจียงครอยอาปุยน้ำบังคออาตะกระเสียมแสกแล้วมีตรงใจตรีนะกระเสียมไอ้เดิมมีอาตันปุยจุสิอากายนายตัวน่ะไอ้ยี่อีเรนพักตายมาเลยก็สาวมิตรนั่งตัวอากายนาที่นี่อาใจคุยนะไอ้อาตะอาปูเรนกระเสียมแสกมีใจเรนตะกระเสียมตรงนี้อันไหนใจขัดในตรงนี้ตรงลาได้สาวมีตรงวานให้กุ้มไหมตันปุยปุนิงให้อันนู้นตู้ไม่ไหวเลยนะเจียนไหมไม่ได้เห็นกระเสียมตรงนี้ตรงนี้มีตันปุยปุนิงกาคนนายว่ามีตรง
มีกระแปงก็สาวมีเต็มมาลงก็มีนาทีมันนะอนุก็ internally อนุก็ลวงตัวมีตัวมาโนมาตัวดุยก็ไปกันเราทีนี้รุมที่สินะไม่ได้เราแกงเรามาที่สินะนักการปุยนักปุยนี่ถ้าตีตำหนุ่มมากินนะแต่กลุ่ม2025เขากุจราตลอนดอนสามเนี่ยเพลนคราชกันยังไงกุจราตคนนี้คราชนะไม่ภายในเนี่ยเร็กซ์ร็อก something ไทยกันเหมือนกันขันปูริงปันเนี่ยตัวเพลนเขาไทยมีก๋วยแต่กลุ่นไทยได้มาแค่ไฟบาลลุนเนี่ยตู้เป็นงานมิสิไทยได้มาแค่นั้นเราแกงประจุงามที่นี่สิเฮ้ยกูมิโซติเกตกูนักนุติเตะกายนายอาศัยมึงไม่ถึงนะproof สุดท้ายกันสุดนะกันอุตง DNA test กันอุตงใจกันอุตง gene test เลยนะกันอุตง relation bond brothers and sisters ตรง relation เตะเข้าถึงตรงนั้นกันอุผู้พังนะกันอุตันปุยปูนิ่งเตะกันแสกปูนิ่งกันตันปุยไทยเราเทศถึงนั้นกับปูนิ่งก็อีกตันนะกันอุตง DNA test ที่นะตันปุยถึงเราลงไม่ได้กับปูนิ่งไทยเราไม่ตันปุยตันเลยนะก็ test ลงไม่ได้กับปุยปูของต่างหมดสินะเฮ้ยกูไปจ้างเลยนะตันปุยตันปูตัวมีให้ไปเนี่ยเย็นกันมีตรงไงจู่มีตรงเรียงเขาเลยนะสังเลี้ยงเงี้ยถึงนั้นเนี่ยผู้ปกเรื่องนี้ใช่สังเลี้ยงไปโกนตุกุมน้าตะกี้ใส่กายใกล้คนก็สาวเหมือนเท่อันน่ะใส่พวกนั้นให้ปุยหลวนมีเล่าเท่ปุยหลวนมีรำให้ไอ้ถ่ายมองมีรำเด่นนะตะกี้อันน่ะปุยมีเล่าเขาเลยนะปุยหลวนถ้วยให้กูได้ประกันเขาสนาผู้ต่อเท่อันน่ะปุยใกล้บางผู้ตะกุระแต่แม่ลองถ้วยกันได้ประกันเขาอาจารย์ปุยมีเล่าไปยังเขาสนาผู้ต่อเท่ตันปุยข้างใกล้บางสุดที่เรียงรวยตรงมารีเห็นตุ้งเมรินเซนตรงนี้อนุผู้เป่าตรงลาซาโคสาวไม่อนุเรียนมิจุยเนี่ยมีจุยไทยปุ่มสุนัขการเนี่ยปุ่มสุนัขลุยเนี่ยแต่เนี่ยสีมิจุยมังนะตุ้งเมรินสีจุยไทยใจฉันไปกันเนี่ยตัวมีเหตุมีวันนั้นไหนเท่วันนั้นสุดโลกวิลาการเท่มีฮะ very important วิลาการฮะอนุเรียนมิจุยนะอาจารย์ปุยเรียนมิจุยนะกำความผู้กายวันผู้กายของเราเนี่ยมิจุยมีไม่ป้องแม่กายมีพังตัวไม่ป้องแม่เรียนนะไม่ชนะหังสงสินเจนรันไม่ชนะหังคงสินขารันนี่นี่สิอนุตาอนุลงนี่เขาอาจารย์ปุยเรียอาจารย์เจนที่มีเท่าอาจารย์ปุยแต่ไม่เจนเก่าเลยมีเท่าป้องแม่เรียนนะอาจารย์เจนรันนี่ให้กุมนะอาจารย์ปุยปุ่นิ่งกับคนไหนบ้างมีเหตุไปนะเจนมีตัวสำหรับเนี่ยสักอย่างเจนมีตัวปรีทุกกระดังไหนเท่อนุกันดีเขาอนุทุกต่อ practice รวมที่มาเนี่ยเจนมีตัวอาจารย์ปุยปุ่นิ่งเจนเนี่ยไทยผู้เป่าใส่พวกนั้นกันนู้นไทยวงคงให้ผู้เป่าอารามเขาสนุกท้อผู้พางายตัวนี้ง่ายตัวนี้ใส่นี่มีการก็ให้ตันปุยปุ่นิ่งเจนมีง่ายที่ตัวนี้ใส่ก็ตันปุยนี่นะจมูกพุ่งนี่นะกับปูนิ่งไก่เขามีน้องที่วงปุ่นิ่งง่ายครับกับปูนิ่งไก่เลยนะสิ่งใดว่าได้ใบลอยเลยนะนับตุ่มสามเลยนะตัดได้กันนี่พวกกับตันปุยครับกันรวมได้รวมเราเลยนะจิตตาได้นะมีเจนมีตรงบอลนี่ตัวสิมีติ้งกงเขา once มีผู้พางายตัวมีทุกวงเด็กนะ likewise ตายกันดีเขาทราบคนตายไม่ก็เลยนี่งอนจะเก่าว่าตัวนักเก่าไปไหมกระตันกระลุตะเก่าวงได้เลยนะในขั้นนี้นับตุ่มสามตรงนี้กระตันปุยก็เรียนเจนจะมีติมิงนี่ไหนดีเจ้าพี่วงบ้ากันนูคุได้พเนกราคานั่นสินะพี่มาตุกนั่นสินะเรื่องจานพี่นั่นสินะผมจะมั่วซาพรินนั่นสินะปูนิ่งข้างติ้งกงเก่าเนี่ยเขากันนูตรง presence เนี่ยคงตีนะมิติงกมติดตาไก่ก็ยังบุญงอเรกตันคุยตานักข่าวฮันเดรดิสิสารมเรนันเจมิตรงมารีให้คริสเตียนเนี่ยมาบอกสินะเฮกันูไทยผู้เป่าตรง practice รวมด้วยตัวอนุเตาหกอยู่กลางเขาตันคุยตะปูนเจมิตรงมารีดิเขาตีนายบ่มีตินะนุหกไปเลยอารามก็โตผู้พางายตีงายมาเข็นใส่โตคริสเตียนแต่งามที่มีโตก็มีการก็ที่โตกับตันคุยเรนันขนาดนั้นแต่ดวงนะวงนะปูนี่ก็คือนักเป่าเทกเฮ้ยนักเป่าเล่าไม่ใช่นักเป่ากุนดาวไม่ใช่เฮ้ยนังไหนหน้าเทนังไหนหน้าลูกเทนังเป่าหน้าลูกเทให้กูมีที่ไทยเราเนี่ย relation แต่กูเนี่ยบิลล์สูงตรงนี้อินเดียเขาจะว่าเป็นการเขาฮินดูไม่ไหวเขาจะว่าเขารักษาบันดันรักขี้ปุ่นบางพิธีมีไหนกตันปุยปุ่นิ่งเสียมีจริงตรงโบนิดไหนมีหาดกตันปุยเลยนะกับปุ่นิ่งบ้านเขาอนุของตัวจำสมัยหลังดูเรียงห่างไม่ได้ให้คุณบอกสิโตขนมตรง believe เขาขนมตรงลุมมีเขาไม่ไปใน meaningful มีตรงขนมกับปูนิ่งเขาขนมเรียนไม่รักษาเดรักขี้เรียนเดกองตาเรานะกับปูนิ่งก็เรียนนะกตันปุยเขาขนมตรง gift จีนุ่มไม่ต้องมีไทยบุ้งนั่นสินะแต่จอมเวลาเขาทุกมีทักการก็ต้องมีใจ
la du na sin ka mo ho kri lo na ka tan pui te pom da ka kai tam pi tum pu nei alaw ko pui khai ko khan ko lungong mi tong jem mi tong de ka no ri ngam mi tong ka sang ne ti bang ko me ko mo sa no practice sa ge du nang the hai ko mi tong jem mi tong mari ti bil stan tan nan taw pha ke long ko mi anu google ko za ko not only in india ko na ma ge even usa australia dai thau mi country phau sin na hai ko mi tong raksha bandhan e celebration the love bond between brothers and sisters to me kanu practice mi ta ko ni du si anu christian ta ko mana christian mi tong like ko sa gong e to ra gong tong will ra gong tong ta me ko goi na te asana de the ra gong tong ta me ko goi ni te atan pui di the tu sai mi ti ni anu tong lum me lang ko hai ko mi so ti ki sai tong thing ko love is thicker than water atan pui ko long ba mi jai ko long ba mi jai to mari ki to akai kai khon kroi na sai atan pui ta ka gong na jen mi la sa de sa lo le jen mi ta tu cham mai tre na mi ti jai ko jen mi tong mai te tam nu ma mi to na e na ai atong study ko kuma me wai na ta sa ta lo ni ko te atong suggestion ka thum na ai sa lo ni recording secretary ka nu wam ni the ne record slo kumla te thai tho kai pom tong na su ban dang wai general meeting ko ni la thau nu pi tung poi lo ko ni te ai sa kai ni me ka thum ne tho no not down slow mi wai nu ku kwai san da lo ni anu railia me ko anu tan pui na ta jen mai anu tan pui jen mi lam sa tu the kanai mi kai da ko tan pui na ta ham ge jen ni ha anu nanun ta ni jen ko ge nai anu nanun ta jen mi hai jen bi jang roi school guy ko college guy ko kaman kung ku mi tong sian ti na outside du na sin la ri tin sam mun tong mi na he ku mi so de kla la sa ge kai mi go te pi ho god mang na tu mi ta mi ku te ai san so lo de ni tong pi ho god mang ba mi hai tu bis bi jang ri pi ho god mang tong so alaw go ta thon ku lo ti mang nei ti si rai ko ncert tong ka syllabus pare bi kan ko ai dom ko za man ne te tu su bam kan ko binun tong ka oza go ta sam khang go me hapta khana in sam ta lawina psychology kanuri na salo mi ta alaw tingkum kanai khrina tingkum pungu phau mi long ko sai la kang phai khat sam lo mi hai la kang rek ta satu bai ha chungam de te alawa ko na tingkum pungu khrina tingkum runa khat runa kanai go da kani the 30-40% ko kai ko le na tingkum runa sanai ta sat runa school gong kani the hero to worship su bi kan ni tu kanu hai hero su ni mi kan sa mi lai is good ma mi kan ni tu ko mi jang na arin se ala go ta je lo ko du ba mi hai anu na nu go school ku wa mi go ti hai ana ta de larik ti thani tong the larik pau tuition ti chame good ma ge reng la ma ge simple pass we fair su go me ala go ti hai encourage mi tong ti mi akai kap son ka mi kai ho su lo tin so allow go khang appreciation day ham ge the meritorious day tu na ti mi khat spare lo tu ai tu sani allow go ti he ku mi tong platform akhat ka sem lo ne na kai khwang to ka su ban da pui pu su mi go ni go na class kg khri na thau na class 11 12 how me long khu na ba mi na we te rank la mi go ta rank 1 rank 2 rank 3 la mi go ta prize di na sina kolom na boy na notebook na sina tili na sai kum tham mere pass la ni encourage ti su lo we te allow phai khat long ka ta allow ga nai ga thum na chi so yes kon tho ai reng la han kram ni tu me determinations mi na na ko ngi tu na ni kum na nu wo na ri na ri pau tu na pa mu ba mi ta kapum rina ai kum suni tuna takan ko anu re sa ti ma si kanu ra hai kan ni dir si man sai la sa ku sa wa men la ri ku ni sa wan the goi ta me the ta kwan ta na to kwan ti de dui bu ko zai kai na dui ti jang tho dui bu ku zai kai ngame he ku me ti dui su ti jang ngam ma gin na mai goi ti ta mai ta kwan ti ta kalam tu ku mai tri ma gi tu si
likewise na te school gan ko ti ku bam boarding gan ko ti ta bam tuition gan ja ju ko ti ta lo bam na ko pu khre lani mi ti pan ma ke ti to rem ta de na nu tum effort go ta to akum mi se kum na mi na ti te mi go ti te dui ti jang hu tao tu bi ta ai si dui ti jang mi tong thek ta lani ni mi tong thek ta kai ala wo de encourage mi tong sina ala wo de mi ti mi ti to kai khong tong ti mi akhasna anu tong general meeting ti mi kuni general meeting it na merin dung jing bang mo so ting jin to ala wo de kum na meritorious awards mi tong ala wo de kum na thiam khuri na anu re na kum encourage lo kane tu thai kanu go he ni pu lani me kum na develop so ta ku ngai tu he ai kum na salong ni tong te kum na kanai me kho anu ko ni sai anu go ta kaw wong bang he jian jang na kaw dong ni akai kai khong tong so song ang kaw tong so tu mi tong question na khu nai na nang tai pui ta nang jian jang dai jian jang chen jian jang me tong tan tha akai ku sutip nop di mi nai ti the tho atan pui project tu mi lo ka mi ta sina nung ba mi lo ka mi ta sina kai khun rak lum ne wong wong kaw in si akai khu ku ye na bi jang khra ni tu ki alu khang tu na anu ri na ting mi spares lo mi ting mi thu ne kha si ma ge tu na apa ngwa mi kai goi pai de gai Manipur Nagaland Assam tong get together na bi tang re na apa ngwa mi kai goi alu ta kanu tong research ko kanu tong finding nai khong the ko thini mi so ti kanu re alu sai pha ma lo ko na kaw de ko tu na tai ja ku na kaw ko ho ko me mi ni pai ni gai atong wa khan so kai kam so nang goi ku ni akai sunu nong ne bi gai ngona kai khun rak lom khana akai tam pi tam pu to ta lu to ko kaw na suwang khuni ko me ti te akai ta lu wo de ko ma so mi ting mi akha anu ni rai lo ko so tu mi ni ai kla la sa kam te leader wa ri na mi ni ka phia lo wo kanai mi tong ko te first ri na allow with the appreciation day meritorious day tu ni award ti mi ti mi khak sem lo ko mi tong award khong te tho san gai na sen dai chin mai jogai mi non government service go mi non ka ri na azu do lupa ching ru ching sui la kai gong to mo na allow we khong lung ning thau nu mi tong price so kum na sponsors lo I class 5 khong sponsors lo ne I class 10 ka I 12 khong kum lupa sing kha sing nai tong price more than iram di tu si kum ka de allow we he ka sa uplift su ko ge tu na alung ni kuni nu re allow we the tuition de la la sa kam da ata so oja ga ko ti ta lo mo ke ata so school ga ko ti lo mo ke tu sa ba me ti mi ti ham ngi na ti ka nu tong excuse ne ka nu khla ni mi tai mi ma ti ne na la la goi ti tin tai ti tu dai ti tu bi tai ne si du jang ni kha te ko na allow we te ne anu encourage bi sai encourage mi to formula he nu ti to mi ni ta na kha anu kram phu tu mi he mi ka nai hai Sawa mi ko goi na kham nyang mi kho sawa mi ko goi na hai financial ko ke nai sen doi ko ke nai sai akai kam son nang kai pari ko kla la ra kai ko nu su me hai po kam son nang ri na lung sum nam dau hung gong khri na tam lo tho gong nim ta na lung sum nam he ting kum rek dai ring ting kum phai phai nai no khri lung thau tu thin so lung sum kam son hai mi long chum tu mi tong he establish rap to bi timi khotrina akai kamson kai ni lai longong mi thi sai akai kamson kam kai tong development fund tu ni corpus fund tu ni kamson kai kong to fund tu ni anu nai tha hi the mi he anu nai ngong nu ngok tong he alung ni ngo tho mi ri na sian ti nai kan ni ti thai alu tu ni jeng ngam bu ni sian ti nai kan se mai na ti ni jeng ngam bu ni chana ni jeng bu ni ta lu goi ni jen pu ni khu gyang sa khu sa gyang su ni mi goi ni jen pu ni hai kun bijang phri na kai khong tong fan nai khang tu mi ni leaders goi ri na ai mi point ka thum na hai salong mai law goi ta encourage ko kai khong de thau khang law goi educated sprout su khang law goi khang children's day nai law ko not fun meritorious awarding day certificate ti le na ka tu certificate ti kaw le na na momento khan le thiam ka mi tong prize ni sina anu ti me tong umla ti na anu goi ta je ni ti anu goi ti mi khai lo kho tu mi atu ram kariya ne umla ti na kai khong tong fan he is a must sian he ram ko goi no ho na ye ti he ai salong ni tong the sa sang mai the
sa soi sama lo bi to nai ni pum sai su mi ko re su tu mo bi to nai ni san tu lo da bu tho na king ju ne king lo mi khang ta mai ko wai na mo lo mo mi ko wai na ta tu ko the ไปเรือถึงกวยปูสมัยนั่งเวนะใกล้ควงต่อมาสวงใหม่คันนี้กระจิ้วไม่ละสาตันดุยตันปูนเจนใจผู้เสียนะเจนบางครั้งสังวนปันดีสังวนนึกมองไม่ต้องวนเขาวันถอยขังปนะตรีนะอู้ดูทางไรนะดังนะเดี๋ยวเราไม่ขังแต่งั้นมองนะแต่ทุกวยนังเขาดูไรไม่ผมตันได้ไม่สุดในโทษนะในวันเดียวนี้มาสวยน้อยตรงนี้ต่อให้ดุงนะปริให้ติ้งแสงสินะดุงนะกินแบบไม่ไหวให้มาตาขัดเท้าดิ้งเลยนะสวยยำในไม่รู้ให้สวยเราในไทยเป่าสมัยเลยนะไม่ไหวนะขังสวยยำเราไม่ต้องตันดวนแต่ไทยเป็นไทยคนในไทยรู้สมไม่ตาขอให้เป่าก็ไม่เลยนะสเตจเขาวงโลเลยนะสวยยำเราไม่ตันดวนแต่ก็ไม่เลยนะงานเราขังกันดีไทยอลูนุนไว้ข้างในเตาให้สวยยำในเป็นเทเขาดิ้งเลยนะริงไม่ละลูกเขา249ไก่ละโวสวยยำดีบัวไก่อลูนุนไว้แต่กระบำซ้ำเขาให้เขาหน้าวงกระด้วยระบำท้องเป็นกระแสเขาบ่ไม่คันนี้ไก่นองเขาบ่ไม่ในวงคนนี้แต่อลูนุนไว้ตรงสวยยำกันดวนแต่เป้าสมัยนะที่เราเป็นไทยในเราเป็นไทยก็เป็นสังเคยนะอลูนั้นไว้แต่กระด้วยแต่เนาะมากระบายบำไม่ต้องไทยกระบำซ้ำไม่ลงเขาอลูนั้นไว้แต่ให้เราวอลันเชียร์นั้นไว้แต่อลูนั้นไว้แต่กระบำซ้ำมาเขากระเทียมเราเท่ากำลังทุ่มไม่ต้องสวยยำตันดวนต่างในไทยก็ทุกต้องสวยยำตันดวนให้ตาโลกในไทยเช่นไม่ไกลปัดตรงกันใน representation ตรงในไทยไอ้บางเอาเลยนะก็ลันเชียงไงคำสั่งก็ไม่ได้ลากระสอบแบบนี้ก็มีที่น่ะรู้สมองมันได้เขาไว้อาเป่าสมัยกบีเลยก็ไม่ได้ให้สเตจเขาสกอตสกูลเราขังที่ไทยตรงนี้รู้ให้สเตนซ่าขัดเลยกระทุ่มแต่ส่วนเราห้องcây lâu hồ xoay yếm lít qua nâng giàu tiền cái chắn lâu hồ cây lâu hồ lâm tết bắt mày giàu tiền đi à giàu dân đời lâm ta quân đoàn à thua nè lung si bùi lù sang lâu hồ chỉ cậu mày xuân bùi lù tay nâng giàu tiền con ai định chung nghề Street bùi ra quăng giàu tiền nè ai hay giàu tiền bầu cùng mày cái mình thui cũng ngà bà mẹ giàu tiền cây rùi bày riêng cũng ngà lung ta băng đầu ta ba ta không ninh rập rập lệ yên mai là bông khổ rời lung ninh tí hai xuống đầu tuan quay chỉ đầu Đây là có đám lâu mày ra quang cái bốc cái gì hôm nay bảo số nó đám lâu là nào ôi nó đám lâu trong làm gì mà xây thành tiên đi không có mày đấy xem lâu mày ra quang
อันนี้เลยบำสั่งเขาไม่เอมานูเอลนาเซจิสุคริสต์ท่านไม่ยันตัดตัวกูวันเห็นได้สักการเดียวใช่ก็มาก่อนถึงได้กายมาเขาไอ้รำเลยผมไม่ช่วยไม่ได้ไอ้ฮัสมาไม่ได้ผมไม่เกี่ยวว่าเจริญนะใช่งานปันติที่ไอ้เราหน้าโน้นเจนในชาไม่ได้ไม่ต้องไม่นานเลยไม่ไหวจะเข้าได้ไม่ต้องตรงนี้ไอ้ไปนั่นเราว่าทั้งคู่ไม่บอกไม่เห็นไม่ไหวแต่นี่ต้องพูดสุดเลยเอาโทษไอ้ส่วนนี้ผมบอกไม่ระวังน่าเสียที่สุดท่านไม่อะไรก็ทำแล้วที่ก็ระวังได้เขาไอ้รำเลยมันไม่มองใครเรื่องว่าจะน่าอารมณ์ร้อนว่าเราไม่เห็นไม่ไหวคนสวยและการคนไหนแล้วข้างนั้นอยู่ในดำตัวเราก็ไม่ขันตาดำเราไม่ทำไม่ที่ว่าคนนี้พูดแล้วก็บ้าไม่อยู่ไม่ก็สู้กันได้เราไม่ก็สู้กันได้ตัวว่าคนนี้ในร้านเนี่ยตัวเป็นอะไรอารมณ์มาทั้งคู่ไม่สู้แล้วก็อารมณ์ไก่แล้วก็ไม่สู้ไก่แล้วก็เฮ้ยไม่ระวังเป็นก้าวขอกันดีเขาบางก็ช่วยนะเขาช่วยเราไม่ระวังเพราะว่าไม่ต้องไรเขานังบางไอ้ช่วยก็ไม่รำเลยทำไมไอ้เรื่อยใส่ให้อารมณ์ลงสมไก่หลวงเขาใช่ให้ก็ไม่ต้องในด้านมันคงไงไม่ที่เราไม่ต้องที่ทั้งก็ไม่ต้องใช่ให้เราเลยดำเราก็ไม่รู้น้นเราเลยตู้ไม่ไงไม่ดำเราไม่รู้ไปน้อยก็ใจเราเล่นเราจะเขาเอาไปเลือกไปได้กำลังทุ่งเราเรื่องอะไรเนาะอีเด็กก็ดำเราไม่ถูกมั้งตู้ไม่ดำเราไม่ให้มาใช้ในหน้าไว้ตาอะไรก็วันพอเราข้างกันเนี่ยเขาเลยนะเราไงไม่ไปข้างเราเลยดำเราไปตรงเทก็ไม่ใช่เลยใช่ให้วันเราบังไว้ไหมการสวยไก่รู้ไว้เขาเราต้องสวยไก่เรากันเนี่ยตายมาแล้วเราไม่อายุในบางตรงเทมาใช้สุขยาเขาเลยป้าเราไว้สปอเรานะกันเนี่ยไว้ตรงปัจจัยเขาสู้ยากไม่กิโลกันเนี่ยตรงนั้นนู้นไม่ทราบไม่เก่งไม่ที่โซโลกันเนี่ยโคราชนี่ไงไม่สวยกิโลเพราะว่าไม่ระวังนั่งเจ้าเราทุกครั้งใช่ให้โลสมไก่หลวงเขาบอกเราไว้ให้สู้ไม่คำสอนไก่รู้ปุยนุ่งไว้เขาเราตรงสวยไก่เราทุกครั้งเฮ้ที่เขาเรานั่งปกคริสต์วิสุทธิ์ท่านไม่ได้เขานั่งบางอารมณ์เลยน้องมาเลยสวยกูนะสวยไม่ก็ไม่ได้กล้าไงโอ้เราวางใส่คนเขานะกันเนี่ยโคราชนี่ไงไม่สวยปุ่นตันนิ่งเก่งแต่เราขนาดน้องตันซ้ำน้องชายไม่ปุยนุ่นไม่ทราบไม่เก่งไม่ปุยชุนนะลงกันเนี่ยลงเราไปกายคนกายควงไว้เขากายควงกษณาตาเขาขนาดนั้นกายควงตันเย็นไม่รู้ล้นสุขของเราเราสวยเราเฮ้เราเราตรงเราเองไงมันจะถึงกูไว้ว่าไงนั่งเลยนั่งเย็นเราทุกครั้งในนู่นนี่เราโดยทำเราไม่ต้องบ้านเราเข้าไปอิสระเลยนะแต่เราก็ไม่ตะโกนใช่อารมณ์รู้สมของรู้นะบ้านไม่นู่นรู้คุยดึงไว้เขาแต่กระซาตากายหลงตาคนนี้กระซากายคล้องตาก็ลงอ่ะไม่ผมลงอ่ะไม่ที่สองที่ได้ก็ไม่ปุยนู้นสุดละลุงก็ทุกคนสวยเราโทษนะจีสุดก็ทุกคนสวยเลยจีสุดก็สวยเราโทษอาเมนสวยยังตรงตันเดินได้เขาสวยเลยนะดูนั่นไว้เขาสวยนะสวยนุประเทศก็มาเตาให้presentation ตัวไม่กันได้เป่าดันทันได้ด้วยคำส่วนคนไอ้รวมไอ้ของตรงไอ้บางเป่าเท่ก็ไม่ให้แม่เนี่ยกันลาล้อมสุกันทั่วลูกไว้แต่กับบางสานะกันให้ชินซูสิเราไว้ไทยปริกายไม่ลูกกายไม่อาศัยที่ไหนไม่ก็ไม่จังอะไรก็ไอ้สุกันนั้นเป็นเทปadjustment นะโปรแกรมให้ปะปะกับเราเท่เป็นเท่าสมัยนั้นไว้ของที่เราในแต่ละเทปพดไม่สมัยตัวโทษแต่ละเจ้าไปตรงไหนวันเดือนจะรวยเด้อถึงคู่เทสินบัมสนิทกันที่ปลว่าไม่ขังเด้อนาตาให้ติ้งจินไก่ตรันพร้อมให้มารู้ไว้ดันดันไหมอันนี้กระทบในดันดันตรงพร้อมให้ตะกุนอะไรไหมเรียนรอบัมสนิทบัมรวยไม่ไทยดาบตรีไม่รวยเรียนรอบัมพันสนิทแข่งสับเอาหน้าพร้อมให้รวยใจครั้งนี้ก็มากรำโคตรไม่ก็เดี๋ยวครั้งนี้ชาลนี้ไปตรงเทนาตาให้ตานไก่นี่ไม่ตานแต่ไม่ให้บ้านไม่เจ้าก็ทรับขันเสียหามาเกติกี้อันนี้ใกล้คนตัวปูนนปุยนนปูเองนนคณิตส่วนใดนนใกล้คนปุยเบียดเลยนะ
ตรงลุงนิงเครสุนาโตไปนะนิ่งทุกอันนะตานปันนี่ไม่ตานอันนี้ตีเรานี่ไม่ตัวไก่ปัดกะลาวนี่ปุ่มสินี่ไม่ตัวลุงนิงสิงทะเลนั่นเจียนไหมอันนี้กระดันไหมอันนี้หนังนิวตาอามูเรามาเกน้าไม่เก่าไม่เทียมไม่ได้ไม่มาเกตัวไม่ตัวลุงนิงคนนายไม่ได้ก็มาตานดอกประคังตัวไปตรงเทกะลำทุกปวดให้ซ้ำๆไปตรงเด็กก็บางคนสินี่ก็น่ะไม่ว่าอย่างนั้นในล้านนะเจียนนั่นที่เราไปตรงนี้ท่านี่ลักแกงริสากันไม่รู้ก็ตัวน่ะปวดใจกะลาวนั่นสินี่ลาเต่าด้านในตัวนี้สวยงามลาเต่าไม่กระจุ่มเต่าไม่กำตรงดิ่งที่นี่ตัวลุงนิงก็ได้นิ่งสกลงนรกตัวไม่ให้ใกล้คนเป็นเพื่อนนะผมที่ไทยนะก็ไม่ต้องเทก็น่ะเต่าตะเกียนี่ไม่ต้องล้วนแต่ไอ้สุนัขทุกปรีสุนัขทุกกะลาละแค่ใส่นอนเรน่ะราได้ก็ไม่ได้ก็น่ะราสุกไม่ต้องล้วนก็ได้แต่จันให้อันนี้เรน่ะก็มาเสียนความเทนี่ก็ได้ก็น่ะกันชูกันดาวโน่นนี่จะความสรามักนะปุยอันไหนนนใกล้นานนตลอดนนจนให้เก่าผมคนนี้หนูเทก็บัมสินี้มิแต่ไม่ไหวนะไทยไงเก่าบันตรงเทตัวนี้ก็นั่นนิ่งสำเราท่อก็มันเก่าใกล้คนปุยเบทุนี้แล้วใกล้คนใกล้ลงชุมคำชนกิกตาตัวปุยตัวประธานนี่ก็น่ะตัวบรรยายก็ดิ้งเลยบ้างไหมก็ไม่นี่ก็น่ะละแก่กันในซาลอมนี้มีหูก็ติดน่ะสัมดาเล่าคำมีตัวไก่ปฏิปันไม่ต้องล้วนให้กันขัดตาบ้าไม่แต่ควรนะบ้าไม่แต่กันให้กระปุรับปูนี้ก็สิ่งให้ภายในเรงูนัสกุเวไม่ให้ก็ไม่แจ้งเลยนะไม่ให้แฮนโอเวอร์สโลนี่ไม่กันปะได้เรามันไม่กันปะได้พอเราคำก็นะเก่าลงนี้ก็มันวอลลันเทียสก็เลยนะจันให้ก็นะกระดาษพลงเตียมไม่เท่แต่ก็มันกีฬาลงเตียมกันเท่ก็นะสัมดาลงนะบ้างคังใส่นุ่นสกองนนพุ่งนุ่นบ้างชนิดจันชุดเก่าพอเรานี่เท่ไรเลี้ยงไม่เขาตีลาเราไม่เขาอาศัยแค่นั้นอาศัยโปโฮมลุงอาศัยกดีแอนโทนีคันนี้อาศัยพงนอร์เบิร์ตคันนี้อาศัยพงดรสตีเฟนมินอนเตสัมดาเล่าครั้งตัวนี้ก็มาติดไทยตรงไทยงานเท่ใส่ให้อาจจะปริกันก็ตุเราตรงไงก็ไม่โซ่แต่แกกันเหตุก็มาเซ็นว่ามีแสงคนน่ะไอปริธุระละแค่ก็ไม่แต่แกอารมณ์นิ่งเขาละแกงขัดนะเสนาไออันหนานวิ่งค่อยเขาซาเรานี่มีละแกงกันไอ้นะคันเดไอซานี่มาละไกนี่นี่ซานตัวมาแกกันได้นายบ้ามีตัวไอชาสุยงามมากสินี่ละแกงขัดกันไอ้นี่ซาเราเม่แต่นะทุนนิ่งตองเทแต่แกอันใส่ให้กันนี่กุ้มไปนะเสนาบ้ามเทดูทุเรศนี่กุ้มน่ะตัดอันนี้มีนี่อสุกนายนะบ้ามไปแซงคนเลยนะใส่ลูกไว้นะแต่ไอปุ้ยสิไปแซงคนเลยนังงูตาละแกงขัดนะเสนากดีเราเม่แต่นะชาบ้ามตองไงนังนูก็ละสวยกันไม่รู้แต่นิ่งเราสู้เราไปการก็ไม่มีดุยไก่มาขนาดมาไทยดิ่งเราแล้วนะนังนูลูกควันต่างเก่งเราแล้วนะไม่แจ้งซีใหม่ไม่มีดุยไก่ใหม่แต่เราก็มาบางตัวไงนังนูตัดมีเท่านี่มีการก็ปุ้ยสุดที่มีเท่านังนูตัดนังนูไก่ก็เลยนะตีปะนี่มาตีปะนี่มานะนังนูแต่ตีตาเราไปตัวไงให้ก็มานังนูตาแล้วนะนังนูปุยปูหล่นเห่ามาน้องนูไก่ก้นคุกวางเลยนะสาวบวงนะสิงคโปร์เต่าเราได้มั้งอ่ะตากันมีแต่อันใส่ติ้งมีค่ะวางเรานะบ้ามีให้กันนูไหนล่าไม่แต่ไม่ให้มาปูงพานะสวนบำดิ่งเง่แต่ไม่แต่ไม่ลงนิ่งคนเลยนะก็มานิ่งเต่าเราไปตัวไม่แจ้งเสียไอ้กูมาน้องนูวางเราบ้ามีก็กวยนะแต่นะกูมาไปนะทวนกูไปตรงแท้ผมน่ะน้องนูรำคันนะสิเนี่ยนิวก็ให้ไม่ตีเรางั้นมาเก้แต่เกน้องนูตัดเลยนั่นใส่ให้น้องปุยปูปั๊มขวงเลยนะนักวัวขันนั่นสินะปวนตู้กรูนี่ไปน้องให้กูมาไผ่เกียกลาวนั่นสินะกายมาควนสินี่กูมาตีเราแม่แต่นะกูมาเท่าเดียวกันไปตัวไงนั่นไม่คนน่ะไอ้รวยไม่สกันนี่แท้ลูกนึกกล้วยตะกระแปงแสงทุเรศว่างใหม่เข้าใกล้ลวงคนบ้านใหม่ว่างใหม่ลงไม้ทุเรศตายทุเรศอสุว่างไม่กล้วยตะถอยกูเท่น้องนูตาเซียนเมริน่ะน้องนูตาอาริเวแต่มีละแกงสาเราน่ะรวยกันนี่แท้ไอ้ก็น่ะกลับเก่าปลอกกันไม่อาศัยไว้แต่เจเราในรามาชนิฮูก็ปฏิงเรียนเราคำพอท้อตาวให้เท่าก็ไม่มีตรงลิสก็สิท่าเราหนังมาอามูอามาเราหนังไม่ไม่แต่อะไรป่าในกันเขาช่วยเราหนังไปตรงนี้นายพอเนี่ยให้แต่เจเราหนังเข้าให้ก็น่ะที่ไทยของเราแต่ครั้งนี้จะหวยก็น่ะไม่ตรงที่ปัดไม่ตรงเทียใครฮูก็น่ะดิ่งเรียนเราคำท้อโอ้ก็มันตาวที่ปัดไม่ตรงเทียใครเป
package กุนนี่ก็เสียบเราไม่เท่มีแต่ไรเลี้ยงไม่ขออารมณ์อิมพัลเบลีขอกระไดสนะคุณนักไก่ดูไม่เหมือนกันให้ตีเราเรนี่เท่จันให้ป้าปะนี่คุณนักไก่ปูกไก่ไปมันนะท้อนันนิวโลในไทยเรานี่นันนิวตัวซ้ำไอ้ตัวไก่ปัดบางคนชนิดเจียนกังหามลาล้มในลานี่เท่คุณนักบางนั่งไปตรงไหนปะนี่มีจันเกาปะกันไม่กวยขังที่ท้อมีตัวไก่ปัดเราเนาะให้แดกเราบางปะนี่เท่ดูทุกบางนี้น้าก็บางนี้มีตัวไก่ปัดที่ท้อคุณนักตั้งขังตัวไม่ให้เดี๋ยวปุ้ยเบียร์ด้วยนะคุณสัมดาแล้วผมตัวเทมีตรงไก่ปัดให้ลงจุ่มก็บ้าไม่น่าเรียกเสียมลงไปตัวหำมักให้อันนี้ลงจุ่มกำส่วนกิกตาตัวมีกระไว้ใส่ให้ปุ้ยดิ่งเดียนนะบ้าไม่ปุ้ยดิ่งเดียนนะบ้าไม่กวยจัดไม่กวยนะตรงจัดด้วยตานตรงเทตรงชาลงนี้เทคุณอะไรเรื่องไม่ขอกันดาวซุยมาอันไหนนู่นนี่ก็จะเอาเทมีนู่นข้างไอ้การสกูขนาดเหตุที่ปลอกตังกันเองตัวไทยคุณอะไรดัมชนะแพ็กเกจชนะที่ไก่ด้านนี้เทอะไรเรื่องไม่ขออันไหนจะเซบีดิวอันไหนไม่พ้นลงเร็วอันไหนมูคำลงเร็วอันไหนจะบีเร็วใส่กะกุยนิ่งเร็วใส่มาจาดิ่งเร็วใส่ลูกไก่เร็วใส่ตากุยเร็วใส่เป่ามาไก่เร็วไม่ต้องการสกูให้บำลาเวตุเทกไก่ไปบำตัวนี้ก็น่าจันปักก็ไม่กวยให้กังดิ่งเราท้อเขาให้คิวส่วนนี้แต่ถ้าถอยมาสิ่งที่ก็น่าปักไปตรงไหนนี้กไก่ไม่นั่นเลยนะก็น่าห้ามละเราหน้าปัวตัวมีที่ไทยไปตรงไทยก็มันใส่สิ่งให้ไก่ไม่ไปแจ้งคนเตี้ยนะไม่กวยนะปุยอันไหนตัดรันงั้นปลักให้แถมแต่ก็ไม่สู้บังปลักให้ตรงไหนแต่ก็คนไม่กวยเพียงเท่านั้นเจ้าลงในกังเราท้อดวงกังเราท้อไรเลี้ยงไม่เข้าใจเขาเลี้ยงสู้กับเราไม่กวยแต่เขาไอ้ ready ที่เท่ไหนบางเท่ในซาบีเดียวเชบีเดียวไม่พ้นลงเร็วมุขำลงเร็วซาบีเดียวกะกุยนิ่งเร็วมาจาดิ่งเร็วลูกไก่เร็วตากุยเร็วปอกมาไก่เร็วบ้านนั้นนี่ก็ดับเราท่อไม่ไหวนั่นตาไก่ใหม่ครับในมูคำลงเร็วเท่าไหร่ตากระสันชมได้มูคำลงเร็วตัวตีเราวะสั่นแต่เจ้าเราท่อก็นักกังเราท่อการปะได้ผมบอกเลยนะดิ่งเรียนนะบางแท้ตีเราค่ะกุมนักกุมกูเราทบจันบายกุมกูเราหนูแท้ตีลาเราไม่กว่าเดินนันนิวหล่นนันนิวจันไทยบางแท้ตีเรารับทบปุยนนจันไทยไม่ซีเนียร์ไว้แต่อาลาไว้เดินนะเปกเกสแต่ลากันนะทบปุยนนเนี่ยนะไม่เท่แต่ไม่ได้ตีเราทบจอมาจาดิ่งเร็วเฮ้ยนะมาจาดิ่งเร็วเจ๊อาศัยตากุยค่ะอาศัยลูกตากุยลูกครับใส่ตากุยจันให้ทีก็ได้ทำลานก็ได้ก็ได้ใหม่บางคนได้หนูเว้ยโอ้ใส่ลูกตากุยกันที่เราทำได้จับบีคังกระเป๋าคุยกันดิ่งบางแท้เต่าให้จับที่เราก็ไม่กุเตะก็นะที่รีลงมาไม่นี่นายบรรนุเอ้กันนี่กังลาต่างมันนี่นายบรรนุเอ้มีแต่เข้าไปแพ็กเกจให้กุ้มเรดี้สโลบุเทใกล้คนไม่กวยทุนมาเวรไหนแต่ไทยนะกันนักเล็กสโลตั้งแท้นี่
เตาอลูกวยจัดให้อิมพาลเบลีก็บ่แม่นนให้ปาปะตะปันเทจัดให้นักเกากนักเกาปะปะนี่เทไรเลี้ยงไม่เขาลันดูเลียวไม่ให้ไม้ฟัมอมูสนาไก่ซ้ำทองอลูไปกะคูลองสนาบีสังไงเปราดรลันจางลูสังไงเปราลูจุนลูดาร์จิลิงแองเจลคงนำอุเจกอนกะกุนไกลิวไกคูไดนาสวมบงมาจากไกลิวนำสิงกะจางลูสิงไม่รองคำไกลิวตะแมงลงสับปมเลยรักกันเนียมไกลิวสับปมเลยรักอถอยลิวกะคูลองไกลัลลูแสงได้เย็นช่วยลูจาลุเกลุงไล่งำลูตะแมงลองจูเลตตะแมงลองจูเลตคนเท่าจำกตากุยลิวนำทัลลองลูจูลิวเชียงไกลันจูลิวสาวไกจำเลยรักกกุยไกลิวสังไงเปรากินโบลิวดิมาปูร์ลักษมีเมเจอร์คูลลันโคลูเองปาลีของมันสนารูไมฟัมอถอยสังไงเปรามีนนให้เจลนาไม่ก็เห็นนะกุมนากังเราหนูไทยซีเรียลไทยไลน์ตาลูลันดูลิวมาทำก็ลูอมุสนาพลับจับตีลูกตัวนี่พลับตีลูกนี่ย่อก็ไม่ทุกข้อไอ้บัมไม่ไหนบัมมองไม่ไหนที่กับขี้บัมที่กับกันตัวปอนไทยก็มันนะลูสังไงโปรอมิแต่เตาอิมพัลเบียกสุดป้าปะกันไม่ไหวแต่เจ้าลูน่ะดิ่งเท้าเราคำนั้นเราหนูตอนนี้เขาก็ทำเราตอนนี้ลูไหวแต่ดิ่งเท้าเราไอ้แต่เป็กเก็ตแต่ก็ตีเราเนี่ยแท้เตาก็ไม่ต้องเข้าเป็กเก็ตสุดตีเราเดี๋ยวคนนี้ทีนี้ไม่ไหวจัดแต่ก็มันสานดาวแล้วไม่แต่ก็มันกระไดดีเทตัวนั้นนิ่งๆเราแต่ส่วนเราเท่าก็มันอันนี้เอเรียเขาลงมาเอเรียเขาไม่ครั้งนี้ก็เพียงแต่เกาเดาแต่เจ้านี่เท่ไรเลี้ยงมันคนลูสิงกงเลี้ยวลงมาทรีลูนิ่งติงไกเลี้ยวลงมาโฟร์ลูต้นปีเลี้ยวลงมาทูลูสิงคิวไรเลี้ยวเฮาซองลูมาจากจุงเลี้ยวลงมาโฟร์ลูเนียมไกเลี้ยวลงมาโฟร์ไม่ถุยกำเลียวลงมาทรีอาเจ้าเลียวลงมาโฟร์ไกลนน้ำเลียวลงมาทูทนไรเลียวลงมาทูนิ่งหอยนะคงสัง enter ลงแจง visitor มาขวมกะขวมถุยเลียวลงมาทรีปองจิลเลียวลงมาทรีอลูซิมรำไกลงอินฟาลปันตีลิลเลียวมวยรังปูเรลพีสตะเมงลงมีน้องการดูแต่สัตว์แข่งก็นะเขาเดาเราก็เท่ไม่ใช่การขาดเลยนะก็นะต้องเปกเกตให้กันนะเราต้องไก่ปนแต่เจ้าเรานะไก่บ้าไม่ไหวนะต้องดิ่งเท้าเราต้องคำนั่นหรอลูกไม้จะเตะลูกไก่ไม่ก็ไหวแต่เท้าให้ดิ่งเท้าไม่ไหวให้ไม่เอาตังไม่ให้กันเดาลูกปีไว้จะเตะก็นะกันนะทำได้เราหนูแท้ไม่ไหวให้ต้องใจก็ให้เตะไก่กันทำจัดเราขอโทษตรงนั้นนะชาวนี้แท้ลูกไม้ให้ปาดไข่มาแค่แต่ไม่ไหวนะ mix up ดิแท้เลสที่นี่ก็ไม่เก่งนะแต่ก็นะอาจารย์เรื่องเราได้หนูแท้เลสได้สักนับว่าไม่โดนนะทุกทีนั้นสักช่วยไหมเราบ้านตัวนี้ตัวไม่ได้นิ่งลงหนูเอ้ทราบไหมทุกอันนี้สลายสุดสินตะบกหมู่มาไม่นายมาครั้งเขาเลสนี่ก็มันเราได้หนูเอ้ก็ไม่แต่ทุกเตาให้ก็นะ mix up สุดกันนี่แท้เตาเปกเกตสักขาดเขาไก่ลงก็บ่ไม่นุนคางลูกุยลันเลียวกำซอนลงบ่าลูเป่าไทยเลียวลูมัดจุนได้เลียวลงแรงลูดวนทัดเลียวเต้าบอมลูกะเกนชีเลียวคุมจีตู
ลูกเกียงงาเลียวกำส่วนเตากมแจงมีนนให้นี้บาไม่เทนี้ก็มันเตาแหกนะadjustment na bante tau hai ti ni me samda lo rai me hai sapata bjang ra rai leng me khau lu mai chul liu kam son lu ka goi liu kam son bam ti ni khoni lu mai chul liu dui luan khau mi lo mai lu ka goi liu imphal lu ning sui liu dimapur lu sun kham liu kam kai luang ko ba me the lu zangam liu lu zen kho liu khong sang lu lung nai liu lu geng sui liu lu gai la ngam liu gai don chin nau lu ka chul li liu lu zang thai liu ma chiang lu ma ku thui liu susana tam lok kham chu liu lu gracie lu kalan chi liu lu sung thau liuลูกเนียมกายเลียวลูกไปเลนเลียวลูกเกษตรดินเลียวดิมาปุร์มีหำลาเราขังกันไหนกันเราวะเตาเกาพวกกันไม่ลงก็ตรกันไหนหรือน้ำมีต้องไปแก้ได้กันลาเราคำนั้นปะท้อเตาต้องไปแก้มาตั้งแต่เจ้ามาทั้งเขามาทั้งตองลูกสุยกวงเลียวจิวหลอนลูกจุนเฮียมเลียวตะแมงลงลูกคำเสียเลียวลูกลุงสุยเลียวเต่าบอมลูกสินสุยเลียวลูกลันดิมเลียวมีนั่นตัวเฮนี่กุมนะเต่าเก่าปะกันไม่ลงก็แต่การขายกันนะหามลาลงคำนะผัวลูกสุยกวงเลียวจิวหลอนมีเล่าไหมปัดเทมาทั้งเขาลูกสุนิตาลูกไม่เทียมเลียวลูกกุมารีคำสอนสุนิตาคำสอนลูกไม่เทียมเลียวคำสอนลูกกุมารีคำสอนini jalan akan karakan habla lawo gan karakan habla lawo มาทั้งตะไคร้ได้หนูครับมาทั้งเขาลูกติมเทางำเลียวมารามลูกไก่กูเลียวลูกทันถุยเลียวลูกจอกเลียวลูกคำกุยเลียวลูกดินช่วงงำเลียวลูกกระสุนชิเลียวลูกกวงดิมถุยเลียวมีนนให้เจ้าเราในการเราได้คำหอ heading ตาใจเป่าคำสอนเต่าเปาประกันในกุฏิกำนัดหำลาโลนับปุถะมาทั้งเขา heading เป่าสลุง holy คำสอนลงไม้พิสเลนไก่ขังกวงเลียวตะแมงล้อมมาจ่าเดิมเลียวไก่เก่ามีต้องไปเก็ตในการลาเราจะคำนั้นหรอไก่คนต้องไปเก็ตแล้วเราเนี่ยเกษตรเขาเป็นเทกลับทุตั้งไก่กันทุกข์กระดันลงกันทุกข์ถูกเทกังมานับด้วยกันนี้มาทั้งเขาลูกรีกุลเลียวลูกไก่ซัมเลียวชิลเจอร์มีให้ใจไก่หนีลุงใจไก่หนีลุงใส่กันนี่ลงตัวซีเรียลของเราบำเทลูรีกุลเลียวลูกไก่ซัมเลียวมาตั้งที่อ่ะheading number serial number 7ใส่ไม่ลิมซุงคำสอนลูกดิงามเลียวชิลองลูกมัทุซุงเลียวกับลูกคุยดินเลียวลงไม้บาजारลูกไม่หัวเลียวลูกกะจีดีเลียวลูกลุงเล่นเลียวลูกนิงกำเลียวอิมพาลอิไทยลูกใจเลียวคำสอน
ทั้งเขา serial number 6ไม่คู่ลงคำส่วนตวงอลูนุนเป้ามาไกเลียวก็ไม่จุไอ้ทุกกังนาหามลันตั้งที่ตรงนี้ใส่เหียมลงคำส่วนตวงลูสุนิตาคำส่วนลูไม่เทียมเลียวคำส่วนลูกุมารีคำส่วนสุนิตาลูสุนิตามาทั้งเขาท่านตะหลงตัวตังทับปัดผู้ตองมีเหตุจันทุนายบะหมี่สิเนี่ยกันนะลำท่านอะไรทำลาเราท้อใจไม่คู่หลงกำส่วนลูนุนจันกระตงลูเลียคำส่วนปาเลลลูโซเฟียเลราซิงลูจุนทันเลียวราชสถานลูกัจจินไกเลียวคำส่วนเซโปราคำส่วนลูกงเลียงเลียวคำส่วนเต็งกอนแจงลูไกเนกันไนจันจิงคิวดิเลียวลูทวดเลียวคำส่วนคุมจีลูลุมไปลูกคำส่วนลูกันเองซุงเลียวคำส่วนลูซาดิมเลียวคำส่วนลูมาจุนเชลียวคำส่วนเต็งกอนแจงลูกีเรียงลูลันกุยมาอิมพาลลูนิ่งไทยเลียวคำส่วนสุรสันปูลูสิงคูเลียวคำส่วนลูคิวซงเลียวคำส่วนให้หลังไงแท้เอาให้ตรงไปเกตตะกันที่นี่ใจเป่าหอยลงใจลูเป่าลอดถุยคำส่วนรองได้ลูเจมาคำส่วนรองบ้ามีตรงไปเกตให้กังลาเราท้อก็มันลูดวนเท้าเลียวคำส่วนลูแข่งไทยเลียวลูตาบิทาลูลุงเลี้ยงเลียวเรียงแปงลูดิมเท้าไม้เร่งจานลูจาดัวลุงเลียวไกปีนามอินพาดเอาให้ serial number 4กดีแอนโทนีคำส่วนไรไม่เข้าลูไกลูเลียวนิวเกนันโปรเจกต์ลูเฮนริกาเดลีลูทอนกูเลียวลูคำเลียวเตาสังลูทันจิกเลียวทิ้งเกาลูดำเล่เลียวไงแรงบอมอินพาลลูมาจากกุยเลียวลูกุยมาเลียวลูทันบวงเลียวคุมจีลูมาจุนเท้าเลียวปันตีหลวงกะขันไทยเลียวกำซ้อนกะคูหลวงลูบอลเลียวยายรีปอกลูไกปองเลียวน้ำบอลลูเจียนกองเลียวซิลเจอร์ลูลันไทยเลียวกำซ้อนลูรัดเซลกำซ้อนลงไม้ดูลูริงแซงสุยเลียวไดลองลูกตาซิเลียวลงไม้วันลูนามีกำซ้อนลูเทียมเลียวลงไม้ทรีลูกระสุนเรียงเลียวยายรีปอกลูไกลูเลียวลูเฮนริกานะนิวไม่ก็เย่กันไหนกันถมกังโลสันให้ก็มาก้าวบ้างไม่ได้เขาให้กังนี้ไม่หลังต้องมากังดิ่งเราไรสินะไม่ไหวนักขังกายไปเทศกันไหนกังเนี้ไม่ให้ปวดที่กันไหนปวดเนาะเป็นหมายของเทศเอาให้ลันเทียมไก่บางก็ไก่ได้ไหมไรเลี้ยงไม่เขาลูทุกห้อยเลี้ยวไหลมาไหนลูกุโซเลี้ยวลูไก่ทรงเลี้ยวทวาลลูจุงอัมเลี้ยวเดลีลูคำกงเลี้ยวลูดิมซุยเลี้ยวทริปราลูซิสเตอร์เทเรซาซิลเจอร์ลูจุงไรเลี้ยวไก่ปีนามิมพาลลูทวนีเลี้ยวมุจีอิมพาลลูติงแสงไม่ไหลมาไหนลูกเนไม่ไหลมาไหนลูกกิงไม่ไหลมาไหนลูจุนกงเลี้ยวอิมพาล
ลูกทุกคุยเลียวกำส่วนลูกแจงพลเลียวลูกเฮเลนลูกทนกำเลียวลูกเนียมกายเลียวละนายลุงปุ้ยลูกกะดีทั่วเลียวจิงสิงปุ้ยลูกจิงกุยเลียวลูกนิตาลูกกระดวนกายเลียวกำส่วนลูกกายเจเลียวลูกเมรินาไตจีแจงลูกลุงซ้ำเลียวลงไม้ลูกกะคังไทยเลียวลูกกะเนียมกายเลียวลูกท่านปุยเลียวลูกกายปุยเดีเลียวลูกท่านเฉยเลียวลูกเกียกเลียวลูกจงลิ้นเลียวลูกกายเลียวลูกดวนไทยเลียวนำดวนแจงลูกเจียนงามเลียวอิมพาลลูกท่านเจเลียวลูกเนียมปิลูลูกตีถุยเลียวลูกท่านปวงเลียวแรงคงลากันที่นี่เอาให้อาจารย์ฮอบเบียงตอนลูกไรเลี้ยงไม่เขาลูกวิสาเลียวกับหูลงลูกไก่เดิมเลียวไก่ปีน้ำลูกถุยเลียวลูกมะกูลินเลียวแรงคงลูกเซบีเลียวในจนกลับกันเถอะลูกซุนชินลุงเลียวตะแมงลงลูกผู้กองเลียวลูกกองดิมน้ำเลียวไฟเองลูกไก่แสงกองเลียวนาตาชนาปฏิลูกท่านปุยเลียวลังทวาลลูกแจงเดิมเลียวนิวแคนันโปรเจกต์ลูกเฮียมไรเลียวลูกไก่ท่านกองเลียวลูกเนียมซุยเลียวลูกท่านปุยไก่เลียวลูกจาบีเลียวลูกแจงลินเลียวลูกกบวนไก่เลียวลูกตากุยเลียวลูกมาจาดิงเลียวลูกหอยเลียวลูกจนเลียวออกตามลูกท่านจงเลียวลูกกระเด้งสินไหมลูกไก่เท่าถ้วยเลียวลูกไก่กินใจเลียวมันเท่ากำจงดิสตริกอุครุลลากที่นี่เอาคำเลี้ยงไม่ทองในเลี้ยงมันจะคำเลี้ยงมันก็ปะตัดทิ้งเถอะด็อกเตอร์ลานีลุงบังเขาเราได้ไหมไรเลี้ยงไม่เขาลูกดิมดัวเลียวตะแมงล้องลูกจำดาเลียวยูเรมบอมลูกกระสันไกเลียวลูกไม่สั่งเลียวลูกตันไทยเลียวนิวแคนันโปรเจกต์ลูกกระสายไกเลียวกัมบิรอนลูกไกตวงคอเลียวกัมลูกลาไทยเลียวเจนี่ลูกเจนี่ซิบิลงลูกเจงไกเลียวดิมาปูดิฟูปอร์บีลูกดีไทยเลียวตุงจอยลูกลันกุยเลียวดิมาปูลูกควันทัลเลียวดิมาปูลูกซิสเตอร์รินซีดิมาปูลูกซิสเตอร์โรสคัมซอนดิมาปูลูกซิสเตอร์ลันเจกเลียวโรสลีนาลูกพุสปาคัมซอนเจลูเกจอมตกเราว่าเปสใช่ไหมนะเดี๋ยวนะสเตปเลอร์พาลบเด็กบวกกันนะเท่อาจารย์กันเนี่ยวังตวงโครลูกเนี่ยทำไมลูกชินไรไม่คุม G5 ลูกรีนาคุม G5 ลูกทันกุยเลียวลูกจานจุยเลียวแรงคุม3ลูกฮอลลี่คัมซอนลูกเกรซี่แรงแปงลูกเบลลี่โรสติงคอนแจงลูกเวสตี้ลูกทุยซิลิวลูกทวนปุยลูบังไกจาใช่ไก่ขาลุงก็เปกเกสก็ลูกเสียบลูกไม้ลูกไรเล่มก็ลูกก็กุยนิ่งเลี้ยวอะไรกลับปกตินี่ลูกดีก้งเลี้ยวลูกจ่าหอมเลี้ยวลูกขินก้งไม้กังเบียนปั๊มลูกรีลูกุยเลี้ยวลูกดวนซุยเลี้ยวลูกลันซิงไม้ลูกติ้งโซ่ไม้นักเล่นลูกเท้าเลี้ยวลูกทวนถุยเลี้ยวลูกนิ่งทันเลี้ยวคมสังลูกทันซุยเลี้ยวลูกเทียมไปเลี้ยวจิริบังลูกอดุลเลี้ยวคำสอน
ลากันที่นี่เราลาเรากันหมดแล้วเอาให้ก็ล่ะติดตั้งของเทกิเปเปอร์ให้ใจก็ได้กระแดงเราบางทีแกเต้าขับเลี้ยงไม่ตาบางทีอาจารย์เจลุงตวงลูไก่ได้ไหมไรเลี้ยงไม่เขาดูวิลาลิวลงบ่ดูปองไทยลิวดูมาชวนไทยลิวลงแรงดูดวนทัลลิวเต้าบอมดูกะกินซิลิวคุมจีทูดูเกียงนัลลิวเต้าคุมแจงนี่ต้องไปแก้ในกันแล้วท่อ Up next we have Lender Kamson and artist on stage. Let us stay tuned. Lender Kamson Chandala on the Thai immediately after this cue line of presentation. กังนาหำลาล้อไม่ลุยมั่งไปตรงบันคอนเสิร์ตนี้ลงนิ่งสินทำไมนักเจนไม่เลยโอ้เจ้าก็ตำโลก็น่าเตาเฮนอเวอร์สโลกันในใส่นุ่นกวยแต่นี้ก็น่าถึงกูดิ่งแท้น่ากังลาล้อไม่กวยรูคนนี้นั่นเนี่ยผู้กวยตัวผู้ก็ต่างกันคนเบียก็ตัวนั่นเนี่ยตัวมูมาดาบัมเดซีบัมสินี้ไก่ไม่กู้ไม่มานักคุณภาพขนาดตาฟูนะนู่ไปกำตัวตาเราก็ไม่ต้องแท้ซีบัมสินี้มีแต่กายเท่เปลี่ยนหนึ่งไงนิ่งเตาเราว่าไม่คังไงถึงกูถึงเท่ตัวไปตองให้เด็กคนนั้นนิ่งเตาเราขอโทษตัวเราบอกไม่กันขับไอ้คนก็ดีเราไปตองเท่ถึงกูเท่ไปนัทวันกูเท่ presentation hour แต่เป่าลันเทียมไกเอเวิร์ดกัมสวนกับเขาเรียนก็มั่มลาจุยนั่นเรากันเท่ลูนุ่นตรงสวยยำให้พุ่งน้ำไม่ตรงไกลกวนให้ลงแซงลงได้เนี่ยลงบำปุงเท่สร้างไปแต่ซาโลนิมตรงเท่ลูนุ่นกวยให้ฮาวายไม่สิ้นเนี่ยกระปุ่มกระเปียงไก่เมริสันลุนจ่าซาเตฮาวายเมริสันไม่ร่ำไม่ขังสวงไก่มาแก่กำสวนลูนุ่นให้ปัดนั่นลาบำไก่ไหมไม่กวยนั่นหนูเรานี่ดีนี่ไก่ลูนุ่นให้ไก่เอสมัยไม่ก็ไอ้นั่นเลยนะใกล้ปัดละตรงไม่ก็ไอ้เลยนะสยามที่จุยนะที่เราที่เท่าสร้างมีแต่ลงกันชาเรานี่มีตรงเท่ต่อให้ตัวนิวปังก็ special number ส่วนเราค่ะนิวไก่น้าสุมัย lender ฟุ้งเท่าลงกำส่วนก็มาก็ไม่เลยนะนิวเขาลูหนูไก่ไม่ฟุ้งกังลบนี่เท่ก็ไม่ให้ song writer นี่เท่ composer นี่เท่ vocalist นี่เท่ก็มา singer นี่เท่ก็มาก็ตรง achievement award ให้นายนะบ้าเม่ก็ไม่เลยนะ travel Euphony in Manipur Season 2 2018 ka ma second runners up ne nalowe kumna Mega Talent Show Manipur 2019 ko ni kuma first runner up kum lalo nung pa me kuma rina kabam ko India ko nine ba mai Man City ko tana tour ka ni gigs tatlong may hai Delhi, Bangalore, Chennai, Mumbai, Shillong, Goa, Pune and Hyderabad kuma may bam katui ko ni kuma luswan na talowe kumna katuang lu hai pau mai masai non rina king that na repeat loop ko king ba milu nai gai mi kyu tu na amang thang akan ni ti thai lo wo ko ma tangkul tuang hit song ni ka mai na tangkul mai mera mai lat kho ko ma lu sun sui na swalo mai lu zan ni ko ma na kanai ka thup nai ba me mi kyu tu phak mai na khamong sa mai ka ni manarim ko ma hai ko milu ko goi hai pau mai Manipur ko tau tu kazanตัดนับไม่ celebrity สาสเนี่ยใกล้มาแค่ก็มา singer เป่าไม่อันนี้อยู่ไกลนานนั่นเต้ lender คำสวนก็มาใน stage ก็กวางให้ไทยก็การเตะลาลงไปทั่วไม่ว่าไอ้นี่ก็ตัดทวนริ้วนะบ้านหัวซุยนะหัวนะทวนริ้วโลกก็เรื่องจะโดยไม่กลางจริงจริงผ่านจริงจริงเลยนี่แบบจริงจริงแต่ทนริ้วเลยก็มาไปเรียกมันเขาผู้ถามไปกว่าสมัยนี่พลาสมัยผู้ใจกว่าใจลูกเป็นน้ากว่าแต่ได้ในทั้งคนอาจจะนิ่งตลอดนะคุณแม่นี่ใกล้คุณตรงมองได้เลี้ยงมันเขาอาจจะนี่เก่าตลอดนะนี่คุณใกล้คุณตรงส่วน presence นะคุณส่วนเรานี่มันขังแต่เก่าตลอดแต่ได้ซึ่งก็น่ะตรงรู้ให้อันนี้ English รู้ส่วนคุณส่วนเรานี่เด้ก็มาตรงให้ไอ้ก็ให้รู้ให้ก็ส่วนบ่ไม่รู้เด้ก็มาไอ้ cover video นี่สโลนี่ให้ตรงนี้นี่เวอร์นะวิดีโอตรงนี้ที่ไอ้ตรง YouTube นี่ไหนก็มาให้ตรงรู้จันนู่นนะ God's plan เขาไว้ Gospel love song We all said to find true love
someone special, like the sun from above, to have and to hold together what we know, to love for the rest of our lives. It's all part of God's plan, my love. You are my woman, and I am your man. It's all part of God's plan, my love. Joining our hearts till that do us part, living forever, God's plan. I knew when I met you, you would be my wife. I felt like I'd known you every day of my life. Your blue eyes so bright too, my wandering soul, and guiding me all the way home. It was all part of God's plan, my love. You are my woman, and I am your man. It's all part of God's plan, my love. Joining our hearts till that do us part, living forever, God's plan. We weathered the storm in each other's arms, living forever, God's plan. Right, the time to go there. Thank you so much. สมบูรณ์อาการนั้นเลนเดอร์ก็ไปนะคนไกไม่ได้ใส่แห่ไก่เป็นมงคลตั้งนะส่วนซุยนะฉันไก่รู้มีคำตอบหูเขาระบบซุยยังได้ง่ายมิสกันเดียวไม่ไก่แม่ไก่งานเลนเดอร์ของบันไดมันหูของเราก็สิไอ้กำเขาเต้ากันเราตะเขาอดูนุ่นปังเขาเลยดูเล่นสิ้นไม่ก็ไม่ได้งานกระตัวลัดดุยน้ำไม่สารในตัวกันแต่ของเราเราก็ชอบลูกไว้จะทุเรศแค่สุดเสียปริกายไปให้ติ้งตังกันในไทย choreography ใกล้ไปนำได้เคยนะไม่ไหวนะขนมสั่งเราได้ปะนี่สำนักเราคนไทย Akan hak saya kira ai sekolah sampai orang ni sadar lagi rawat zaujian pahan kena mesti ang may dahil nun may kaya kung kansuan kung pang rang kalau lepas may ano buhay tadi ay kan kagan kasuna sadar lagi kagani dui bisa kaya na thangku thay saren biram nay lai sadar ngam mabikong kan nay lang la may may dui ni pa kasuay mi hay ano panis soy yam lan ay salong ta no pulis hoy yang gahina kalau konte banda ai na ti pa me khatai bu lai na bo lo liam ba fa na ti lo puya e na tamang kon khang bi bible te ne kuma sa lo me kuma no kini ti lo konte kuma ai bible ko sa lo kuma ka lum lu kha twang ka thok ni ko ta ka rian ka thok ka kuma ti thok dang ko tha ba mai bang tai kan ka kuma ka gan ko ka thai ท้ายบ้านใหม่ก็นุยงวยไปจัดมาไม่ทิ้งวางไปตรงแม่
กะไทยไว้น่ะละกูไว้ถึงนี่ได้แล้วไว้ไม่ติกำหน้าใต้ใต้ความให้ตาหันมากแล้วก็ไทยไว้นั่นนี่ละตู้มีสกุลไทยถึงมาซาลาที่ตัวเจ้ารำไว้นะบ่เรียนใหม่ถึงไม่ได้ได้ยังไงเอาอะไรมันต้องพูดก็กำลังอักขระแต่กำลังก็ได้ของเรียนแต่สักตัวนี้ก็มีแล้วรำก็ไว้นะลูกก็นั่งเนี่ยอักขระเรียนติดอย่างเรียนนะลุงโง่ถึงซาลากำลังก็เรียนมาป้าไทยซูไม่ได้ให้เบลเอาไว้แต่นี่เบลเอาไว้ไม่พอมาใส่อันเคยก็มาเล่าไม่ก็ตะบุยอซูทะเลให้เขาลุงหนูลุงพรเจ้าจริงก็เล่าไม่กวยนี่ใส่เสียไม่ต้องบังก็เดียวเราไม่เรียงเลยนะเบลเอาคงเท่มาสาเราคงเท่ใส่ก็ได้ทำนะดูอินด้าไม่ไกลของสูปันตีลวงสิงไม่ไกลขู่เป้านอนสูนะน่าจันไกลนั่นสูไม่ก็เราหวังรีสุนมีลงก็แต่ลาซานสุยนั่นได้สุเราตรงแท้กันนะมาคนแท้ปันตีรากายใหม่ปันตีลงซิไม่ปันตีรากายใหม่นิ่งเต็งนักใหม่ผมรารีกายใหม่ลุงไก่สิงขิวใหม่นั่นนกไก่แมวก็ไม่เพียงกันน่ะกินตีไข่แบบน่ะไม่ช่วยยามไม่พุ่งกระสีน่ะลงปองผมแท้นะสาวเราตอนแท้ก็มันใส่แรงก็เราก็ที่น่ะแรงตั้งตอนนั้นนี่ว่าผมไทยกันลงกายเท่ก็มาอนุสาวรีย์นะมีการแรงก็เต็มไปกันก็ให้ชวงบ้างกันทุกครั้งบันกันทุกครั้งกันก็เต้นหนักแรงเราไม่ควรก็กันนะแต่ที่ลงเท่กันด้วยพิเศษกันในขั้นในขั้นปริยายเรียรานะบันตะคงชาเราขันก็ต้องนายเดียกันด้วยพิเศษกันไอ้ไม่เคยไปแล้วกันเท่ก็ไม่ควรว่ากันเต้นนั่นละกันเขาเรียนตั้งกันนะอโลนั่นตั้งนี่เต่าตั้งกันนะอโลคันนี่รักกะล้นรันนะกะล้นเราบอกว่ากับซาลอนเทกุมางั้นโลคันนี่กะล้นตั้งกันนะกะล้นเราคนนี้แต่นะทักเราคนเทชีวิตกังพาลาเราสิไก่ที่ไหนกังลาเรานักเล่นเสกข้างในกังเราพวกเสียไม่ไกลไปเลยนี่เก่านะบ้างพังเองนั่นเราแต่สุขตัวบ้างคงขังเศร้าแก่แล้วนะแค่แต่งปลาโคยไปดูเถอะอันนี้ลาจีข้าวมันก็ไม่เศร้าก็เช่นนั้นกังเราว่าไปกับมูเสียไปนัทวนก็เตลูจวงลูนันปังกรินาวังกันอยู่จวง appreciation กันนี่กันอยู่รินันกับปูนิ่งนั่นแต่ grateful สุนัขลงบะเม่สามีตรงเขาปนัสสุยสาลงไม่ในรูปนี้เราหมดเสียงแดนที่ลงไปสู่กันอยู่ทุกอันนี้ตรงโปรแกรมให้ใกล้กำส่วนใกล้ให้ลัดสร้างขังเลยรักขังเท่าหน้าใกล้ไม่ใกล้เท่าไหร่จิตมันสิ่งก็มันลัดปรีร้านรักกันหนุกใจได้กี่เท่าใจไม่ใช่ก็ทุกไทยถูกกฎหมายที่ตัวให้กำส่วนไก่นั่นน่ะก็มาลัดงำเลยรักไม่งำให้ไม่กำส่วนไก่นั่นเท่ไม่ใช่ก็มาสาคูตรงไหนที่สาจิงสกายมันข้างในเป็นใจเด็กก็สิ่งพวกนั้นก็สุดสิเราก็กลับตัวทิ้งจินไก่นั่นยันไก่ไม่ไทยไรนะก็มาตาวไอ้ทุกนี่ไว้รวยไก่แบบนี้เท่ God of Thanks ก็มั่งมีหูเขาก็มาเขาไก่กันไม่ลำให้ไก่ปุยนู้นนำใจเขาเลยนะลำก็ตอนนี้ไอ้ตัวนั้นซาบะเม่ไม่แต่การเข้าใหม่นะวงเราพุทธ
มีลำตั้งกันในไทยตรง sanctuary port ตรงในในประเทศสำหรับคนที่ไทยไปตรงนี้หลอกเงยไปตรงนี้แต่ sanctuary port ในประเทศก็มาจิตไม่สัมปไม่กินสนามบงแล้วไม่อาจูไม่จิตไม่ไปไหนสุดไม่อาลูนุนตาลูนุนผู้เป่าสบวนคันนี้ไปนั่นสมัยรถเบียนสมัยไว้ทิวบงแล้วไม่ก็เถอะนะใส่ให้สำดาเราไม่ต้องกักคนต้องสาบวงนั่นสิเนี่ยคนสำคัญนี้สำดาเรานะบางไม่ขายไม่กล้วยนั่นเลยนะคนสำลงมาไปครั้งนี้ก็มาตอนนี้เขาให้อากาศตรงปริบุกให้สำดาเรานะบางไม่ใส่เรลิสเรานะบางไม่บุกให้โซวิเนียให้ขณะสิเนี่ยควายเรานะตาโร่เป็นเราไม่ปริ้นสมัยตรงกำมันให้ที่นั่นเด็กมาเราป่าภายในได้ตีเราเลยนะใกล้ตรงปริบุกให้ใกล้คนท้องเช็คเอาไว้โฮมตรงไหนได้สโลนับว้าวตรงนั้นเซ็กไว้ตรงไหนitems ก็ไม่ให้มาต่อให้ presence ของ ready สำหรับผมเท่เนี่ยติงซินจง session คนนี้ leader คนนี้ blessing หนึ่งการสนานในstation จุดนั้นสนุกแล้วก็นะผู้แสกมาที่ไทยไปตรงไหนCalling my soul.
ก่อนได้ไปตับเสือตัวละข้อลูกไปนั้นให้สเรนลำสวยที่เงี้ยเขาไว้ที่เงี้ยผมก็ไอ้ระดิกายนะปั๊มโม่ลำตัดนั้นในปั๊มขังเนี่ยเขาสวยไม่สวยไม่สวยโตเต่าให้ก็ต้องมีน้องเขาไว้อลูนั้นก็ต้องรู้ขนาดนะปั๊มไม่ได้รู้ให้ปนัดดาวเป็นเทก็มาเต่าให้รู้ส่วนต่างกันในไทยเอ็มโบเตกูดับเป็นเทก็มา secretary report และ word of thanks ไทยที่เราขังสัมดานะปั๊มไทยก็มาเต่าให้อลูนั้นก็ต้องรู้ติ้งมีตวงโปรแกรมให้ก็มาลอยลงเป็นเทก็มาขับไม่ตวงไอเทมสักขัดสนะเต่าให้อลูนั้นก็เรนะปาร์ตูทบไม่อลูนั้นก็เรนะรู้ขัดให้ดาวโลกนี้ไม่ก็นะเรนะกันให้ลาสนะเราก็มาตั้งกันในไทยที่ไทยเราด้านนะผู้เด่นกุศลในไม่ secretary report กันนี้ word of thanks ไม่ได้ในเราต้องที่ไทยต้องไทยก็กันให้ตานาบัมเป็นจางกรีนะสเตย์ใส่กังเราท้องที่มีให้นี่ก็มาตานาบัมเทไก่กันไม่ตวงโปรแกรมใส่ที่มีตวงโปรแกรมให้เลยเรานี่น่าบัมเทขับยังไม่สนะเราให้ลูกคนลูกไก่ไม่ได้กินเรากันในไทยในตัวโปรแกรมให้ที่มีตวงตัวนสนะเทคปนี้ก็มาติ้งซินให้โปรแกรมไหนดัดปนี้ก็มีเสียงเรตติ้งซินของไอเทมนี้ก็มีเสียงใครนับเตาให้ก็มาrepeat สมัยนี้ก็มาจีบัดบนไทย
na chuan koi alu nun koi rina lu gai mi lu sun sui na so lo the sai tuang aniu tuang get together ngai hai alu nun koi rina nai la hian ba mi de ho pare mi hai kam suan aniu kai kwang kang pai na san ngai dai mi so yam me tu mi da mi long ning ko la taw lo the ataw he tu ni koi tuang function loi kai mi le ka zaw na secretary report hai nai na bam the mi hai pau ning gan long kam suan function secretary ka khawri na kum na lo ni the mi tang ko tai board of thanks kum nai bum pani mo goi na dung chui nu dung lo khang jang hoi mi tom hello program nai design rena kuma secretary report heti kuma ge nai thina thawding ki tonge gai na sabang khani mage na te khana kum salo khande sai aram longchum kam suan kita tong rai mai get together ko hai han hai akum me thai me tong mung khang hai han hai nai pini cho tu mi hai kai khwang tuang hawe local khau bam na ba mai leaders we na ka khan kai le na mi hai dam duan me tang hai mi thong program ma hai thui pong the gai pong the na dim no me luan gang mai ta ke me tong luan na tai ko ma sa taw lo ko tu nei rai me ko sa ni sa kan the souvenir ko ni ko ma mention sulong am kan the hai ko me di ki akai kam suan kai khwang kam suan kita ti hai ragong rena soyam lo me pan grena longking ling longkiu na ni longpa the bye bye thang ni ko ma longching longsai ni pai na nai bam the ai sa ka tam da ni mai longchum part 1 ko hai kai le hai rek surok na sanai ye mi hai final suna calculation sulo tong ai eko ma long chum pa tu korina ka le tamru na sanaye long mai korina taw hai long no mai ka le sing data nam thamrina kai phom me twang leaders re tigang me thailai na long mai korina ka le ru na pungu ba me dimapur korina ka le padai ba me juluke korei ka le akhad me imphal gai tuinam korei ka le kasat ba me imphal sangai pro korei ka le kasat ba me imphal ramgai luang korei ka le akhad ba me imphal mahabali khau ka le akhad long na ba me ekuma chengai luang singda khau ka le akhad ba me renkhong khau ka le akhad ba me meghalaya khau ni ka le akhad hai kum na ba me mi taw hai sakai ba khau ka le chuna long ba me hai khai khar rek dai na padai hai kuma kai khun ka le chuna long ba me mi khau hai mansai kam suan kita population rena ka boina chakroi ti thai high school chui na pongwe mi ka hai ngan me rena hai padai rek dai na padai tu me rena hai padai rek ka sat kuma rek dai da wai da tu me rena kuma bu na long ba me mi hai akai kai khwang kwang abam bai bai ni long ba me ka wai tai data collection su za ko na solo me tong hai kuma saklo me tong the ekuman sai rai me tuang longchum kam suan kita tong get together khau alu non sun ba mai di peng di ru thang kumi de kai luang khau long na ba me ka gwai te hai sak pi gan khau phai nai remu na saku hai kuma sak palom na ba me ekuma kala saken kuma income hai gam me luan hai kuma salo pani kai khwang kam suan kai khwang kai khun hawe local khawlung na ba mai tuang contribution hai ka sing chage ti thai ai sam na kum sagai kan the la khat jing chui na ka thom phai thom ai kuma gang tang lo na ba me mi khau tre na kai khwang tuang phan hai ni kuma gan se nai na ba mai la khat jing rek su na pungu phai ta sat chui na pungu hai ni kuma he tuang mung ko hai kuma sin su thai mi ru khau tre na bandai na zogai na donation hai tigam lo min nai thai gam gru bi zeng gre na tu si jang si bi tuang na kwak sa bong na sini alu gwai ta kaw le na kwak kwan sam khang tu me duan ko hai kuma bandai na ti palo min nai thai mi gwai te ni kuma souvenir khau mention su lo ngam kan thai mi te taru ru na ai hawe particular na pa kai ta la the gan hai ni tadam bi zeng gre na kuma donation tuang hai ka gwai na hai saktin tu khau
ลาดในจิงเรกตะสันกระทมให้ก็มากังตังลงนะบ่แม่ไก่ควงตวง contribution ไก่ควงตวงฟันอันนี้ donation มินุนกวยตวง source เขาจะเรลาอุ้มตินเนที่ไทย total สนะ income กังเราบ่มีให้ลาบปังงูจิงเรกสกูนะสกูภายปะไดช่วยนะปังงูให้ก็มากังตังลงนะบ่แม่มีเข้าใจไอสุนตัวสาดละเค expenditure ใส่ให้กู้คังจังคังก็ไม่ได้กระลุนกายคังดงนูคังตะปาตะกดมิกะกวยคังให้ซีซินไกบิกันเขาตักก็ไม่ต้องเสียนบำให้ลากปงูจิงเรดไดนสนัยเลนะเรียกตะสันตะสันให้กุมาตะกันไทยกุมานเต้าให้ balance เทตนะกุมาสักปะโลบมีให้จิงเรมูนาคัดภายในช่วยนักกระทมให้กุมาสักปะโลนะบ่ไม่มีให้ balance ใส่ให้กระริวไม่ตวงมุงเขาซีซินไม่ตั้งให้มีให้นายเทตนะสักปะโลไม่ต้องเทมีรู้เขาตะเรนะสัตว์ลงนี้ไม่ใส่ให้ไก่ควงอาคาควงอาคาชนะนายไปเจงเรนกะเกียนายปงเอตนะอันนี้ไว้ตัวสักควงสมัยดร.สตีเฟนก็ไม่เรนะก็มาเด็กซีไลด์ได้ไม่ก็มาก็ไม่ได้ที่เราเทมีรู้เขาตะเรนะกระทรวงดูในสันเทเขาไว้เดคอเรชั่นกระลุนกายกันสโลไม่วานเด็กก็ไว้ก็ไม่ได้พุ่งไปเราเทก็มาrefreshment ขังก็ไม่รู้นะ Apple ให้เกินก็มากระสิ่งให้ภายสนัยให้กุมลาเราตรงนี้ให้นั่นมั่งไม่คำส่วนกายรู้สุนับไม่กับกวยนี่อนุกวยตัวบันไดไม่สุนับก็มาเด็กสีลายอัดขัดตีละเวอลูมิเนียมตัวลายได้ไม่ขัดตีละเวก็มาอลูมิเนียมที่ส่วนที่กอล์ฟฟูตัวลายใจให้ก็มาขัดตีละเวพีซกระสิ่งใช้ที่กุมกระทมให้กุมตีละวันบ่ไม่Sagai nasa kang makhe, thau ko mai alap akha ko wang tang mage tu menai tu the steering committee khau ko ma tana lo ko tho ko me thai details ko wai to ko ma san than na sa lo thai gan mak pe jeng rena ko ma sai tuang report de tu mi khau ne ko ngal lo kan ni thai ma thang khau nai lo bom da the Word of Thanks Secretary Report ที่สวยนะที่เราหมดทั้งคู่ที่เอาให้ Word of Thanks ให้ในเราได้เขาแต่กันในไทยคำไม่ Closing Prayer แต่เป่า Dennis Dillon Part 2ทุกเมื่อนะคำในเราสวยใจเราแบบนี้ Word of Thanks ให้เราให้ Function Chairman ก็เมื่อนะเราของเป็นอะไรเราบนไทยเป่าไม่กินหลักคำส่งหลายไทยใส่ที่มีเงินใหญ่มีที่เราไม่เราวางท่าใหญ่นะท่านกู้คนไหนได้แล้วก็มาใส่ให้ว่าเราใช้มันจะใช้ไหมก็ไม่ได้กี่ท่านกู้ตังน้ำมันไปตัวรักษาแทนนกตัวนี้ท่านกู้ตังน้ำมันตัวนี้ส่วนไหนของไทยไม่ไหวของไทยไม่ได้นะน้องสู้ลงไหนเราเรียกว่าตัวนี้ให้ไม่ได้นะแต่ลงไหนของไทยแล้วก็มาเดี๋ยวนี้ไม่เข้าสนามรำเข้าสนามน้ำปุยน้ำปูสวนไหมดีเลสออโตริตี้ไปอาคารนี้นำไปนำผู้เชลแมนอาคารนี้เซกเรตรีกินนมโดยที่ไอ้นั่นที่คุยไม่บอกไม่ต้องฟังสั้นเขาสนับอารมณ์ที่เลยนะเนี่ยไว้ที่ชี้ไม่เป็นมาขนาดยังกับลูกอย่างนั้นลงดองนั่นนะแต่ไม่เคยลงดองเขาไม่เคยทำให้เงินมาถึงกูตรงนี้ไอ้คนนั้นนะมันใส่ตัวมูเขาสนับ other sister อันนี้ได้ไว้ตรงเทียมไม่ได้ไม่ไว้ตัวนี้ตั้งโน่นนะจริงไม่สู้แต่ก็โน่นนะได้ตรงมองในเทศวิจารณ์ครับแต่ในวันนี้ไม่ไหวแต่จริงไม่ไหวแต่ก็โน่นนะร่างสวยนะร่างนั้นนี่เป็นฟังก์ชันในการดูสวยนะลำดับอันนั้นสวยนะสวยแล้วมันทำให้การมันถึงไว้ระวังในนี้รู้ว่าตัวนี้สวยลำได้นะที่เราไม่สกันเดียวนะไอ้จากที่เราที่นี่ก็ไม่ที่จะฟื้นสักตัวก็ต้องเทให้คนนั้นนะไอ้ของกองกระแปงกระจ่างเรียกว่าไม่ไอ้รองเขาว่าไม่ไอ้ของก็ไม่พูดตัวเนี่ยเอาความนี่มาตรงที่เขาไม่ได้เอาคนเสียลงนะพูดสมัยเอาพูดไอ้ตาวน้อยความเท่นี่เรื่องนี้ไอ้งั้นกลาเท่ที่นี่มันตรงนี้ที่ไอ้เราตั้งนะเอาพูดตัวนี้ไม่ตัวนี้เพรสเซนต์สโลมคนนี้งานมันเท่ก็ว่ากระพันทีนี้
sáng na còn chỉ nó sinh phụ sửa anh em gọi cái của gốc gạc chắc là mình phụ sửa nó biết không ấy ra gai thì gai mình không nhớ phụ nó không nhớ thì nó mình sửa được rồi sau này cái công này sana puna sunai Imphal rồi gái mình này Imphal lên rồi sinh gai bồi nam rồi gái mình này cái này sungai pro ba mà sai cũng nên gọi như là nghe nên gọi cái này cái nó hôm nay ra mà cái nó tôi xem đôi xem lần như tôi phong sân này sòng đàn nó không dùng này cái bông vậy này gan khá rồi nè cái cầm phong sân này cái lôi nó tất cả thế như vậy này sai bông như vậy thì cũng ra gòn với soi hiện đại như thế này cái chỉ đồng sinh này cái này như cái trong sana puna hay khai lại cái giao thay cái này nó mà sana nó sẽ cái này ra gòn với soi hiện đại như thế này sẽ được sau này thế nó là món mày tao hay lù xí mày nên cái nào nôn thế mới sai luôn nôn thế cái này là cái tao lù thế này càng cái dạng thế vậy Imphal rồi mình này Tamang Long rồi mình này ní bài nó cái lên rồi mình này sao vậy bài thôi rồi mình dùng này thế vậy lù vậy cái ní ngăn nó thấy coi tấm bụi puning hay cái lệ khác lùm thay mà vẫn mình thay không thế nào tao lo thế nào mà sồn á mấy là đây mà sồn thế nào ní còn không sai cái lùm cái sườn á lùm gai mà nó sồn là mấy cái không sai thì một bông thì phá nó một xong cái lùm sồn này vậy cái ní sử dụng đấy thì nó mà sử dụng không nè nó nhiều hôm nó là máu mày nó nhiều vậy rồi quay cắt sao có này mấy cái lú gai này cái ní nó puning với hồ cầu vàng này lú gai lấy gai làm gai rồi nè còn tiền này lá này nó mà không biết ngành nó thì vui không nè xem đối xem ta tôi đây xem này là mấy cái lai cái làm sẽ cái gì coi cái gì cái này cái lô xem này gọi là lai gai này cái này cái puning với cái sập quang xem này còn thì có mấy cái gọi thì ní nếu không thì bên có xong lá tàu đất người đây nên còn cái điều gì lộn nó rồi sao đâu đấy sao đâu nhé thế nên là má mày phu xem này nó gọi là lộn lại còn xem xây dựng thì cái lắm mới còn xây dựng cái khác mới xem quan thì lòng sinh này lô nó xem này lòng tơ rô thì này là cái này sao đâu nhé thấy không này thế nên là má mày cái tôm mông không xem Uning gay na donos lo man masay non ay na nakagang kajan pa na ang kajan masay singke mensan kung asan mo ke gani raw jang re doy na donos na tigang lo man masay ngoy ko tini kipan mo so la taw don gay na panti ra ga na panti long sing ra wa na so yang kilo me puno so na ti sang jang na kung gay ra ga mo man masay no so kan diu tinala ka sa lo niya không là cái công này mấy con không sai không vậy nữa cái còn mà dốt chúng ta gài nó mình gọi đủ cái này cái này gọi là mấy con phong sân này cái lớn lười không ra tú phong giang phong thang nó cái này gọi là cái xiêm cái này nghe khó hay mấy hậu gài này phong sân này cái thế nên không cái này nó nhiều rồi nè cái này không cắt cái này nó tay nó mà xem nó sụt tận trong con dari gai này xem cáiของมันนั้นยุดสนว่าไม่ตัวนั่งงานสนว่าไม่มาใช้นึกว่าdari gai nó không sử dụng đấy thì nó mà sử dụng nhiều thế nào rồi mà mấy mong không được xem nó vai mà xem donos thì lấy vai mà cái này thì cái là mấy thấy có mấy cái gì nó vai mình con như xemเราก็อีกคนไม่ใช่ไหมใส่ร่มสมัยเราได้สตีเพนสมัยนี้นี่หัวไรหัวไรกันแต่ว่าเพย์สิงห์นะหัวไรรู้ไหมตอนนี้เซลตะไคร้ก็ไม้ดาวน์นะสโลปไม้ดาวน์นะดาวน์รู้ไหมกว่าทีนี้วันนี้ได้นะเฮ้ยใส่ร่มเลยสโลปของที่เราได้สตีเพนไปให้กว่าทีนี้เราทำแต่เราบอกมันใส่ยังได้ที่เราไม่สกันอยู่ที่ก็นะกัดปัดไทยมีปูชนะเราทำนี้ผู้ต้นมีไว้ตายแล้วมีไว้โดนไม้กายมันมีผู้ชนะ
บางทีเราสิ่งมันกันเดียวถึงสารนี้คือนั่นมองไหมสนาโลกานสมัยไม่มองเขาเลยนะแล้วคนเจ็บคนที่ไทยมาตัวนะทุกคนจะทำไทยมาแล้วมันตาโลมาสนาโลกานสมัยวันนี้ไปนั่นถึงคุยเนี่ยวันนี้ตาโลที่มันที่ไทยไม่ต้องมองให้แต่เราเลยต้องมองถึงที่เนี่ยนี่มาประจำกันเลยทุกคนจะทำไทยมาเนี่ยเป็นด้านนะไม่ใช่นะตรงเชบาต้องสมตาโลว่าไหมน่าโลกานไว้ตัวนี้ไปนั่นถึงคุยตรงนี้เนี่ยเนี่ยการกระทำในกูนั้นสนะเรื่องถึงนั้นเราขั้นเลยขั้นแต่Zamerian Bankarona, Mukanga, Masitan Tanka, and never to meet Pungaira, Masikan Yu, and Hansalonia. Olana Media, Sakons, media, my son and son, can you wait in it? When you take away, how wide you come, Ramite, how not among my Andy Punkway, how no hung, son is son can never in it. Kasayona, Andy, Telecastlona, Tiholona, so I'm whatever way for this, and you will never want to say I'm dying, 20 kilometers from you, heaven or not on Pondini. I cannot, but you don't see me, say not so long, you know. So, media work in Salome. I come on. หน้าสมัยเยี่ยมชายทำไมทีนี้ไปไหมลงคนนะเอาเลยไปก็ทุกเท่าไหร่เพลสเสียงไหมสุวินีก็เสียงไหมนี่ไว้ใจทำไมเนี่ยอีเดสโลนะถ้าก็ทุกท่านนึกอยากว่าคนนี้เลยเป็นได้สินะตามนี้เสียงมันตรงไหนนี่คำนี้ไม่ได้เลยนี่จริงในต้นนะไก่คงไม่น่าทั้งกัดไปมาไหมแต่นี่ไก่ลงก็ไปKata natai mo kami kusitan tanong kan kakao nila ko so yung dahil kilo mo siya kandiyo na salami ka. Hay kom na sai tong hall ko ha. Gan na jing man ko ta mai nyaw di man ni jing ne kan ni sitai ko ni kom na ko ti gan ko sen do mai lie and sound kan ni wai tai ni len dan na jing man ke jing ma keทุกครั้งจะทำไทยว่าแต่งแก้ไรได้นะนี่ต้องขอให้ที่ว่าต้องอะไรก็มาเสียงไม่นี่ไว้คำนี้เราบอกมาเสียงได้ที่เรามาสกันเดียวเท่ากับนะตาเนี่ยถ่ายผมหนึ่งคนส่งจริงไรนั่งส่งดูไล่เนี่ยไล่ไม่ต้องตามที่ตามแต่นี่ก็มาเสียงสกันเดียวกันอันนี้เขาที่เราบอกเสียงได้ที่เรามาสกันเดียวกันไม่ได้ไปนี่สารนี้คำนั้นการจะว่าไม่ใช่ไรละก็เนี่ยชาวบ้านก็ที่จะทำไงเชื่อกูตั้งนั้นได้มาดีแค่ตาเราไม่ต้องรวยเลยในการเขาข้าเราดูตัวมาใส่ตาเราไม่ต้องทำช่วยกูทำเป็นตัวตั้งไงชาตั้งอะไรไม่ยอมให้เท่วันนี้เนี่ยตัวดังเลยนะแต่ต้องนะฮัลโหลไว้ดูเขาเป็นเนี่ยกลัวไม่ใช่เราไว้เราวันไอ้เนี่ยความสวยงามตัวนี้กระบำแต่ได้บำสินี้ไอ้กองมาน้องปูนิ่งนวลไว้กับหมูมาวันนี้เขาเนี่ยน้องปูนิ่งไว้เลยนะกระล้มตันทำมาวันนี้คนนางโนนี่น้องตัวปูนิ่งไว้ต่อกระล้มส่วนกระล้มตันทำกระล้มตัวเป็นยังไงเขาไม่ที่จะรักษาตัวเป็นยังไอ้คนนั้นเรื่องได้สิ่งไหนเรื่องได้ไม่ได้เนี่ยก็มองคนสิเนี่ยที่นั่นก็สั่งแล้วก็ทำไงให้เขาตัวkalau saya konsen kau semua, ini macam slow mai, low. Terasa konsen, moderator kemudian jalan, itu macam apa? Ya boleh. Loh, nak tu deh. Ya, saya kan tu, low kan, saya kan lagi deh. Thấy không nào si mang tâm thế này dần ra nè lù gà xem này
มันก็อย่างนี้นานตาเราบ่แม่มันน้อยจังแต่กระรับกนูรำเดือนดากนูหลักผีที่ตั้งนำเลยก็ไม่สิกิเลยมันบ่ต้องแอมบล็อกแปลนะให้กะลาว่าบ่ต้องก็เล่นกูรู้กูแต่มาแต่คันว่าเราบ่น่ะอย่าหอยนูไก่เนาะนูไก่ทำไมอันนี้สอนนี่สอนแล้วกันนี่ดิเฮ้ยทำไมทำไมอาร์ติสต์นู่นน่ะสมัยเลนเดอร์คัมซอนทำไมทีนี้เนี่ยรู้สึกไงรู้นะผมก็ไม่ดีจะทำทีนี้ไอ้ที่น่ะทำไม่ดีจะเลยสมมติตรงไหนเจ้าเรานะไม่ต้องการไปหามเราผมไม่เอ็มบลักแกนี่อารมณ์สมัยเลนเดอร์คัมซอนมาตาใครก็ยังเราบอกเงาเนี่ยก็คำนั่งคำตัววันไหนเดี๋ยวก็ไม่ได้กินเท้าปฏิบัติมันเขาที่นั่นเจ้าหนุ่มคนนั้นแต่กายโตแล้วมันทุกทีนี้มาให้ถึงสิไรเท่ไม่ไงนะแต่ไม่ได้ปริมาณตรงเราเซนส์ตรงเราสาสุนทรสักใจสักกูสักไปเราแค่ไม่ไหวแต่สถานแล้วมันเท่ถึงจะไม่ได้นี่คนพูดตั้งเขาไม่ละเดี๋ยวซาตั้งเขาจะส่งให้กันเท่ไม่ไหวคนใจไม่ได้นั่นเราสูงแล้วตัวมันทำไมชาติตั้งนี้บางคนนี่ชาติตั้งนั้นมันเท่เนี่ยไม่ได้เนี่ยตัวเราประเทศถึงรายการสารให้เป็นเงินที่ดี Lot of things 사소히 살아오는 건데 듣고 있고 막 매고 이래나 가동 거리나 타올리게 갑마이 closing him 강 ring 메일로 가 3838 구로 메부 지수 또 메데 선점 너거리 타이 closing prayer 데니스 데니롱 그말이나 라로 베리 미당가리 타이 라소이 하이로이 랍 필레 하이 photo session 하이 안수건다 समय संपाव मैं गिन इनफाल तो कौन मैं सिंगाई प्रो मैं नोने तो कौन मैं तमें लॉन्ग टाइम मगे मैं नल्ले कई लोग खाओ बा मैं नल्ले तो ना फोटो सेशन है ना इतने ही तो मैं है मैं वो है खाओ दिखाई लो भी तो मैं Rabwang
กุมสุนาอาตาเข้าไก่อาบ้านปารุยกุมละเวโปรแกรมบางละมีตองดาสวยโคลสลนกปูตนานิคุแมงทะเลจันเขาอาเมนควรกู้ไทยดิ่งบองกายเป้านั่งด้วยใจเรากาลงขาลไปปานโดยใส่ลงสมอากายควงตามส่วนตวงเยตุกีดาตวงโปรแกรมไดเลียงมีตวงราบวงบานป้าด้านเขาใช้ลงไปปานโดยเลื่อยมาเป็นเงินเขาชี้ช่วยกับตัวกระเตไปกวงมักนะน้องตรงท่านไม่ยาวเดียนบางเขาอันนี้ไว้ตรงโปรแกรมให้ตะไคร้โลกไทยควรกู้เว้กูว่ามาเรื่องในหิมได้บิตามากูว่ามาเรื่องเล่เต่ารู้ได้เลี้ยงมีตรงโปรแกรมบางเรามีตรงกลางเขาเยี่ยมไหมอาสนะปุนาตันอลุสมัยไว้ด้วยกระแปงกระแดงกระเด็นนี้อายุนายนะบ่แม่ริงบางกายเป้าเล่นอนนักกันอยู่ตรงบ้านเตียงเซลนะกันอยู่ด้วยตังเรานี่บางก็ถอยแล้วก็เคยมาตรงท่านมีบุญแม่เลยแกเราฟังนักเขาหอยในเย่กันอยู่ไว้จะเท้าไปกันเขาจ้างแข่งใจโดยติ้งเมนใจแข่งเรานะราบวงนังกระทนคู่ดิ่งราบวงในใจเราเว้ยนะก็ไม่ได้ตั้งนี่บางตั้งเงินน่ะนังเขาหอยในมีตรงละแกงราสวยใจราบวงนังเขากิโลมักษานังตรงท่านมีบุญแม่เลยใจเราเท่ามันเต่าดิ่งเขามีตรงโปรแกรมด้วยนะเยี่ยมไหมพอโตปุแม่ก็คุยสมัยเชียนด้วยสมัยหนึ่งด้วยด้วยเยี่ยมไหมตรงแก่ตู้ของเกษตรของนี้บ่แม่มีตรงแก่ตู้แก่ร่างของนักปกษาบ้องคนนี้นังเขาตีกว่าเราเว้ยดึงบองกายเป้าให้พี่ตรงเยี่ยมไหมตรงนักปกษาบ้องให้ผู้เราตรงเราไม่ผมก็ถอยนักเขาติ้งแฉงแดงติ้งคุยไม่เลยนะได้กายคงกายมีกิโลว้าวเยี่ยมไหมตรงตามได้ตามต้องเขามาใส่ผมก็ถอยเขานั่งเลยข่าวว้าวไม่ตรงแต่ตรงจังเลยอากายแต่พวงไงกำส่วนแต่พวงไม่ตรงเยี่ยมไม่ตรงแต่ทุกเท่ตรงไหนทุกโตจังโตลุน่ะในลาวจังกันแต่ไม่สุดที่ความดาวมันข่าวว้าวก็นุ่งบริกรเชียมรู้ว่าไม่ก็นุ่งมีคนคนท่านเท่หน้าตารู้ว่าไม่กูไม่กินไม่เรียเขามาแปลงเขามาใส่ผมเขาทุกไก่จังไก่เขาทุกคนจังดาวนี่ไม่ตรงอจุ่มเที่ยไม่ตรงนายบงคนไทยอันนี้เว้ยโดยดิ่งกองกายเขาหนูเขาคนตามมาคุยเขาสูงท่าลงนักกูว้าวตัวไหนตรงนี้เว้ยในก็ไม่ตรงราสวยละกันเว้ยดิ่งกองกายเขาหนูตรงที่เขาหนูควรท่านไม่สู้เรานะข่าวเราจะรู้นักกูว้าวนะท่านไม่ได้บอกนะผมยีสุดันเว้ยให้เราเว้ยทุกคนเว้ยในตรงไทยพระผู้กนาพันนิบุแม่ท่านไม่ใช่ก็มีได้นั่นเป็นสตันดิวอาเมนไม่มีก็เป็นผู้เท่คำส่วนกายเส้นกันเดียวเขาให้สเตจเขาให้ปานนาโฟโต้เซสชั่นให้กันสุกันดอกสมัยผู้เขาบ้าไม่อภูอปอสมัยน้องเดียวแต่ผู้เขาสเตจเขาปานนาโฟโต้เซสชั่นให้เราทั่วกุมาด้วยลมบงในสิ่งที่สำคัญแล้วก็ไม่ตัวจินเจกนับกันเขาให้ไม่ค่อยนั่นเลยนะสวยงามเราก็เท่ก็มาตู้สับไม่ตรงกันแต่เต่าให้ในเป็นเท่กระบำให้ไม่ไปตรงโฮลเขาสนาก็มาดังไม่อจุเลยนะตรงใกล้เราไปท่องค่อยให้ตู้เป็นเท่ที่นี่ค่อยให้ล็อกเกอร์สนาบ้าไม่นั้นให้ใกล้ไกลไม่ใกล้นิ่งมีไกลเขาให้ก็นับเราไปท่องก็ไม่ใช่ไกลก็มาlocal ko pa may rin ako makaining ni kahit huwag samdalo na bantay. Alu, sumay, dyan may huwag anay asay sumay kagwele, aniyo kang kabamhay alat sa nani samdalo makitiki, may itong hall ko hay nang ning sa na lungkaw kay kod ni te ito na tuna zamna aniyo itong sayam kay tilaw puto tana alok way no ning sang hay putong the ko hay ko ma hol ko hay mai ko da ri tu sam ani the mai in pai na mai kabam khana khao ka thia khana khao ko na tu kai ni thai ko ma jang krina ren ra mai sine kono khai kono ko hai pu lo puto tana kon dan ni ri na mai ko na khao ti khai ko mi tu mai sa khong samai
สัมปอไม่กินสมัยก็ไว้มาเขาเลยกังไม่ดูเขาเลยว่องไม่ไทยมาเพไม่มาชิวไม่ได้ลงรองนัสนีผลสัมภปนีตัวไม่ไทยด้วยนั่นสิ่งหัวไปตรงเทอลูนนไตเจียเรานะนูคังตะกันให้เลียนบางคนสินี่ตูจังคังสัมดาเราก็ไม่นักสะพงให้ตูเรานะให้ปุยตรงไกคนเขาสวยไม่ติสวยนาทีเราค่ะเนียนไม่ตากระขันลงมังนะงั้นไม่กล้ามาใส่จิบังให้นี่อันนี้ตัวจิบังตรงกันโดนให้นี่นายแต่นะบ่แม่มาจิไปเรานะไม่ไหวในเรื่องในล่าสัมโพแต่นะไกคนเดียวทุเรศนาก็มาการเรียนบ้างไปตรงแน่อลูนนไตตูจังมังงานเนียนที่กินนักตัดบ้างไม่แต่สุดเราเรียวเจียเรานะตูจังสามโลกเดียวหังเจ๊ข่อยมาตรงแน่จิบังตัวกันโดนเห็นนายแม่ของสรกไก่ไม่กันเขาจิบังตัวกันโดนให้กระหัวได้ปนี่ใจเราไม่ได้นามเป่าเท่าลุงกำสวนอันนี้ลูริ้วส่งเลี้ยวกำสวนล้านพันไม่ตัวลูเรนาริงไม่ละลูเขาพายปุ่งเร็กได้นาสนัยอบุมังชวนโนเกาล้านพันไม่รักสวย Reverend Sister Teresa ดำกำสวนปริกันนายดับนิ่มเป่าตัมปีดวนคำสอน Assistant Professor ให้ตั้งกันนี้ใคร Special Prayer เป่าเดลิลงคำสอนนานนกวยขังตะลุกใหม่ให้ตั้งกันนี้ใครลูกคนไกมาเป่าเลนเดอร์คำสอนบรินายดับนี้ให้ตั้งกันนี้ใคร Entertainment เท่ากับไม่หลามเรานี่ไม่ลูกเสือเรานี่ไม่ก็ไม่กวยแต่กับการนายดับนี้ให้ตั้งกันนี้ใครบังไม่รู้เขาไปประเดี๋ยวเรื่องใดนะประเดี๋ยวยิสุเขาลุไม่อธิกายให้ทำกันนี้ไทยบังไม่รัสวยเป่าเล่นดวนไม่กำส่วนก็มาเตาให้ทุกสังขังสัมดาเราก็ไม่ทวงนกสะบงให้กระไดสุนาหันตะมังงานหมู่มังงานตาด้านนี้ไม่นนใจนับวันให้ดับปัดลงระบำเทตุสุยนาตุเราท้อให้คนขังสวยยังที่สุยนาทีเราว่าอลูนนใจทุกมังสังมังงานตัดไม่แต่ทุกสุดเราเรียวจันทุกมังไม่นนคางกันบ่ายไม่สัมดาเรานับบ่แม่ขานายนับบ่แม่รวยนายนับบ่แม่บัวกวยนายน้ำแม่หมายแต่ตุสุยนะตุนะตุเปลี่ยนรีเรานะอันนี้ก็สวยยำได้ไม่ได้ที่เราตุเดียวค่ะฮันดานะลูกมันเขาเส้นหอยนะเขาก็ไม่ตรงไงก็มาเนี่ยตัวซูเวเนียร์ให้นี้อตินเบียดทอยุดนุ่นเลยนะดิ่งควรนะบางเทศลงดิ่งได้นั่นเจียนไม่เลยกระเจ้านะละกายไอ้คนตันเจียนนะละป่าภายในตีผู้ลงนี่ไม่ได้นี่ตีผู้ลงหน่วยกวางนาเขาให้กวางลาเราคนเดียวครั้งนี้ก็มาเจียนหอยไม่ตรงไงจินเข้าไฮยุดเดินโดยนาซูเวเนียร์ไฮตีปัดขังสัมดานะบ่แม่อลูนนหันกันนี่ไม่นนไก่ปุยนนท่านี้ไก่คนไม่มันใส่กระบวยเลยนะไม่ต้องซูเวเนียร์ไฮบวงนะลาเราโก้จะไม่ให้อันนี้เบียงเลยนะก็มาแต่ว่าด้านนั้นเส้นหอยบ่ไม่ตรงไงsouvenir lani me goirena stay song katin biak to hai gate deng ho hai to na ga non roina dung nak wan bam the souvenir hai gom na la lo ku hab lo ni meri ni hab lo luwe ta na thu ti lo prio thai
ทุงานฮูทุงานนั้นนี่ตรงสวีเดนให้กะเกนายนะบางปนี้มีให้เจียนเรานะกวงบ่ไม่กะบวยนะรินาลานไม่บวยรินาลาลกัวตะเมให้นิวซะทรินาเจงหอยตะกันนะบางตรงเอเฮาเกตตวงกะตินเฮาให้ตุนากันนั้นจวนนะดุงบ่ไม่ตุนให้กวงเราพุทธเมสตวงคอมมิตี้จะทุ่งรวยต่อให้ทุ่งไม่จำเป็นต้องตรวจให้แกไปเองคนน่ะอินสตรัคชั่นให้กิโลผลิตไม่ต้องอินสตรัคชั่นให้กิโลคนไทยการลงเขาบ่ไม่มันใช้กับไว้นะอาศัยกุศลกายแกมาก็แต่ปลาโตเราเนี่ยผมตัดเนี่ยอาศัยกุศลกายแกมาก็แต่อารมณ์โลกาลเขาบ่มีกับไว้ให้ปลาโตเราไม่ต้องโหนเขาให้อากาศอารมณ์นั้นกับแปลงใบเท่านั้นนะก็มีกับไว้แต่บางโตแล้วก็น่าจันตู้มันนะขาหน้าตู้มีอะไรนะอันนี้ตัวโหนเก่งเขาต่ำสุดก็มีจัดทั้งต่ออิรักน้องมีตัวกับบางคนไทยขาให้นายในบางเทกาบเป็นคนไทยกิ้งว่าขาให้ต่ำสุดก็มีเนี่ยทั้งโหนเก่งคนไทยจันตู้มันมีครั้งให้ขาให้นายในบางเทแล้วก็มาโลกาลเขามีกับไว้ตัวนี้นะกระทรวงการโลกาลเนี่ยทุกให้นับทุกบางสิ่งของเทเขาจะปลอดโทน่าลู่นั่นกินเดลิเกตกับไว้ให้ไม่ต้องโหนเขาให้ตัวโลกคนเทบางโลกคนเทแล้วก็บริเตอร์กับไว้ในไม่กับไว้ให้เจ้าตัวนู้ไม่ใช่ไก่ไปแจ้งคนน่ะไก่ปุยนักไม่ติดหลุมวันนั่นมีอะไรต่างกันมาไปแจ้งคนน่ะบริเตอร์กับไว้แต่นี้สุดของเราขอโทษแต่นี้ถ่ายไปตรงเทแล้วก็มาสัมปองไม่เกสนุ่นไทย VIP นุ่นไทยกิสันทั้งให้บุโลคนไทยบริเตอร์กับไว้ไทยอร่อยก็จะทราบไปตรงไทยอาศัยตัว VIP สัมปองไม่ตัวเกนนุ่นไทยกิสันทั้งให้ดวงของเราโทVIP นู้นแต่กิสันต้องให้ตรงตัวเราท่อแล้วก็มากระเปียงบ่ายทั่วไอ้ดิลิเกสนะก็มีกับไว้ไม่ต้องโหแล้วก็ให้ตัวเราคนไทยแล้วก็มาโลกาลไม่นำกันให้ตรงนี้นะมาใช้กุศลกายแกมาก็แต่ปลอบพุทโธมาใช้ไก่ไปแจ้งคนน่ะนับบำให้กับบำกันให้กับถุงให้กับสมุทรตรงไทยแล้วก็มาโลกาลบางชนิดอันหนูนนเตโทอันนี้ตรงโขลหวยของผมเราคนไทยกระเปียงทุเรศกังไม่บางคนนี้ใกล้ล่วงเขาพระมีบางคนนี้อันหนูสมิกหวยจะต้องไม่ต้องโขลมาของใครตัวเราคนไทยก็มานำปานบาททุเรศกังไม่ก็ไม่ไทยอันหนูนนใกล้ล่วงเขาไม่โลกาลเขาไม่อันหนูนนบางโมโทไม่ต้องโขลมาของบางโมโทนั่นไม่มั่งไม่บ่ายไม่กับหวยต้องมาเตาชาวบ้านบางอาศัยกุศลกายแกมาเขาแต่ปลอบพุทโธไม่ทำตัวนี้มากับปามได้ไปตรงไทยอันหนุนนุ่นใจโลกาลก็มีบำนีกระเปียงทุกนี้กังบำนีไม่ต้องโขนมาคุยนันนิ้วขังเขาให้เอเรสโลตรงไทยคุยกับโลกคนไทยมันโลกาลมีไว้แต่กระบำกระจีทำเนี่ยไม่มีไว้แต่อาศัยกุศลกายแกมาเขาแต่ปลอบพุทโธแล้วก็มาจันตัวหนุ่มว่าไม่กับผมคนนั้นซ้ำมันจันตัวหนุ่มว่าไม่มันใช่ตัวนี้นะนี่ต้องโหดกินต่ำสุดว่าไม่แน่คนใดต่อช่วงว่าไม่ตัวคนใดขาให้มันนานนะเทนานในบำเทมันก็ไม่รู้นะกับผมเขาซ้ำไม่มีใจถ่ายนับนะชาแล้วก็ไม่ต้องกับปั๊มโวยนั่นตลอดขอโทษตรงนี้มันใช่ไปก่อนที่ถ่ายได้ไปตรงไทยข้าให้ขอเรียกให้มันได้ตรงแท้จันตุ่นของมันใหม่กับผมคนสร้างมาสั่งใหม่ข้าตัวนี้จะมีตัวไว้ตั้งนานนี่ต้องขอเทเขาได้ให้อะไรประเป็นตั้งนานในบ้านตรงแท้เขาติดมาเราโทษแล้วก็มาเรื่องสิ่งนี้บริเวณที่สวยแต่ข้าเราพุทโธใกล้ไปนู้นกันหนุ่มกันนู้นแต่ข้าเราพุทโธนำตัวมาสุกันดาวนู้นอาศัยมองตองเขาจำปองไม่กินสนะ VIP สนะบ้านมีกระบวยคนเดียวทุกนะกันนิวเขาแต่กันนิวบ้านเขาตัวนี้นับเขาตัวนี้กระเสียมตั้งนาทีเราพุทโธนักกิสันเขาแต่กันนิวคำบางให้กับบางให้เอเรนส์เราพุทโธให้คนเดียวตรงกับเราโทษใกล้ปุยนั่นจะหรือว่านั่นจะเจ้าเราด้วยใส่ตัวใกล้ตรงมองเขาจะไล่ไปนู้นอาซาร์สนั่นตัวเราพร้อมมีกระบวยแต่กระเสียมตรงเราโทษสังคมตรงเราโทษ
Thank you.